อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตอภิสัมโพชติอภิสัมเมติอภิสัมโพชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิรารติวิวัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตอภิสัมโพชติอภิสัมเมติอภิสัมโพชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตาตถาคตอภิสัมโพชติอภิสัมเมติอภิสัมโพชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติธัมโวจะภควาอาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขสมาโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขสมาโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขสมาโควิสุทธิยาอาปกาเตมนุเสสุเยชนาปารคามิโนอัฏฐายังอิตราปัชชาติระเมวานุทาวาติเยจะโกสัมมาทาคาเตดาเมธัมมานุวัตติโนเตชนาปารเมสันติมัจจุเตยังสุทุรังกันหังธัมมาวิปหายสุขังภาเวทปันทิโตโอกะอโนกามาคัมมวิเวเกยาตทุรมัมตราตราพิรติเมเจยหิตตวะอาเมอกินจโนปาริโยทัปยะอัตตานังจิตตะกะเลเสหิปันทิโตเยสังสัมโพธิยังเคสุสัมมาจิตตังสุภาวิตังอาทานปฏินิสสาเคอนุปาทาย
เยระตากีนาสวาชุติมันโตเตโรเกปรินิพุตตาติอวิชชาปัจจยาสังขาราสักขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสรายตนังสรายตนะปัจจยาภัสโสภัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนะสุปายาสาสัมภวะติเอวเมตัสสะเกวราสตุกขันธาสสมุทัยโยโหติอวิชชายตเววะเสสวิราคานิโรธาสักขารานิโรโทสักขารานิโรธาวิญญาณนิโรธวิญญาณนิโรธานามโรปานิโรธนามาโรปานิโรธาสรายตนะนิโรธสรายตนะนิโรธาภาสานิโรธภาสานิโรธาเวทนามนิโรธเวทนานิโรธาตัณหานิโรธนิโรธาอุปาทานนิโรธอุปาทานนิโรธาภวะนิโรธภวะโรธาชาตินิโรธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสานิโรธอันติเอวเมตัสสะเกวราสทุกขขันธาสนิโรธโหติยะถาเวปาตุภวันติธรรมะอาตาปิโนชายโตพระมนะสะอาทาสกังขาวะปยาติสัพพายโตปัจจานาติสเหตุธรรมังยะถาเวปาตุภวันติธรรมะอาตาปิโนชายโตพระมนะสะอาทาสกังขาวะปยันติสัพพายโตขยัมปัจจยานางอเวทิยถาเวปาตุภวะติธรรมอาตาปิโนชายโตพระมนาสวิทุปยังเตถติมาลเสนังสุโรวะโอภาสยมันตริขันติอติตังนานวาขเมยยนาปฏิกังเกอนาคตังยัตติตัมปะหินันตังอาปันตันจะอนาคตังปัจจุบันนันจะโยธรรมังกัตถะกัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังเวทมโนปรุหะเยอะเชวะเกจมาตาปังโกชัญญามรณังสุเวนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเอวังวิหาริมาตาปิกอโหรัตตมตันทิตังตังเวเตกราโตติสันโตอาจิกเตมุนิติอเนกชาติสังสารังสันทาเว
สังอเนปปิสังขหาการังคเวสันโตทุกขชาติปุณปุนังขหาการกาทิโสสิปุณเคหังนากาหาสิสัพพะเตภาสุกาภคาขหากุตังวิสังขตังวิสังขารกตังจิตตังตัณหานังขายามัจฉาติอันนี้ไม่ค่อยได้สวดเดี๋ยวล่มอีก49หน้า49บุรพารัสมิงพระพุทธคุณาบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยาวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภัมภวันตุเมพระคันตัวสุราคันตัวอาคันเนรัสมิงพระพุทธคุณามอาคันเนพระสมิงพระธรรมเมตังอาคันเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุทักษิณลสมิงพระพุทธคุณังทักษิณลสมิงพระธรรมเมตังทักษิณลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุหรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุปัจฉิมลสมิงพระพุทธคุณังปัจฉิมลสมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุพายัพลสมิงพระพุทธคุณังพายัพลสมิงพระธรรมเมตังพายัพลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุ
ตัวสุราคันตัวอุดรราสมิงพระพุทธคุณังอุดรราสมิงพระธรรมเมตังอุดรราสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยาวิวานชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัมชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอีสานราสมิงพระพุทธคุณังอีสานราสมิงพระธรรมเมตังอีสานราสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอากาศลาสมิงพระพุทธคุณังอากาศลาสมิงพระธรรมเมตังอากาศลาสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุปัทวีราสมิงพระพุทธคุณังปัทวีราสมิงพระธรรมเมตังปัทวีราสมิงภาสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัมชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศเศรษฐีจงเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสัสสานิพุทธชาระปริเกเตราคันตุสุราคันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศเศรษฐีจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสัสสานิธรรมชาปริเขเตราคันตุสุราคันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาระปริเกเตราคันตุสุราคันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศเศรษฐีจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตารา
ราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิสัมขะชาระวริเกตวิตาสารตาอิทังเทวมนุสานังยังนามาสันติโคตมังวิจาจารณสัมปันนะมหันตังวิตาสารตาวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันธามโคตมันเตนะโมเมสาภะพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวิโรเมทังกโรมหายโสสารนังกโรโรกหิโตทิปังกโรชุตินทโรโกทันโยชนะปาโมโคมังคโรปุริสาสุมโนสุมโนทีโรเรวโตรติวาตโตโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทธัสสิจานุตตโมปัทุโมโลกปัจโชโตนารโตวารสารถิปัทุมุตตโรสัตตสาโรสุเมโทอาปติปุคโลสุชาโตสัพพะโลกัสโคปิยทัสสีนาราสโพอัฏฐทัสสีการุณิโกธัมมทัสสีตโมนุโตสิทธัตโถอสโมเกติโสจวัฏตังวโรปุสโสจพระโทพุทโธวิปัสสีจานุปโมสิกิสัพพหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกกุสันสัทธวะโหโกนาคมโนรณาจโหกาสโปสิริสัมปันโนโคตโมสกยปุงคโวนัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมะคารังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคารังนาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวระเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคารังยังเกณฑ์รัตนังโลเกเวชติวิวิทังพุทธรัตนังพุทธสมังนาทิตัสสมาโสธิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวชติวิวิทังพุทธรัตนังธรรมสมังนาทิตัสสมาโสธิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกเวชติวิวิทังพุทธรัตนังสังฆสมังนาทิตัสสมาโสธิภวันตุเตสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานะพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสสะเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวราปริราหุปัสสะมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสัพเพพ
ยาวุปัสสะเมนตุเตสักกะตวาสังขารตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายะสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรกาวุปัสสะเมนตุเตโพชังโคสติสังขาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยามปิติปัสสัตติโพชังคาจตถาปเรสมาธุเปกขโพชังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาภาหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสสมิงสมัยเยนาโทโมคัลลานันจะกาสปังคิลาเนทุกิเตทิสวะโพชังเคสัตตเทสยิเตจตาอภินันทิตวารโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปิลิโตจุนทาเทเรนตันเยวะพนาเปตวานาสาธารังสัมโมทิตวาจาภาธาตัมหาวุฒาสิทานาโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปะหินาเตจะอาภาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวะปัตตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทายันโทนิมิตตังอวมังคารันตโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปาคาโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันโทนิมิตตังอวมังคารันจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปาคาโหตุสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตตังอวมังคารันจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปาคาโหตุสุปินังอาการตังสังขานุภาเวนะวินาสเมนตุเปิดไปหน้า84มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมาติเตโชชัยสิทธิมเหทิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการาสสะพันตรายนิวารณสมาทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวะติงสมหาปุริสระคณานุภาเวนะสิตยานุภยัญชนะนุภาเวนะอาตุตรัสสะตมะคาลานุภาเวนะฉัพพันนรังสี
ยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะสัสสะปารมาทปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโรกุตรธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกมัคคานุภาเวนะอัตถสมาปฏิยานุภาเวนะจารวิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณาติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปะเรตานุภาเวนะรัตนาตยัสสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาวินาสันตุสัพพสังกาปาตุยหังสเมชันตุทีขายุตาตุยหังโหตุสัตวาสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะภาวตวันภูมิกังกามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตนาคาตยาขวุตานังปาปะคานิวารณาปฏิตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุวัตเวมนาคาตยาขวุตานังปาปะคานิวารณาปฏิตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสัอุปัฏฐเวนะคาตยาขวุตานังปาปะคานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏฐเวจ้าเอธรรมจักรเลยเอวเมสุตังเอกะสัมยังภะคะวาภารานาสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิกาทาเยตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขอัตตาปาปชิเตนะนะเสวิตาปายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกา
นุโยโคหิโนคัมโมปตัวจนิโกอนาริโยอนาถาสันนิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถาสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโหอันเตอนุปคามมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปสัมมายาวิมญายสัมโพธายานิอานาญสังวาตติกตมาจัสสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปสัมมายาวิมญายสัมโพธายานิพานายสังวาตติยเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสัยทิฏฐัสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปสัมมายาภิญญายสัมโพธายานิพานายสังวาตติทังโคปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจะชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานาสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนาปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปานาภิกขเวทุสมุทัยโยอริยสัจจังญายะตัณหาปุโนภวิกานะทิราคะสหคตาตาตตราพินันทินิสัยยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปานาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคะนิโรธจักโคปนิทิสัพโคโพติละโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคสัยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมาสัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทาทุกขังอริยสัจจาปริญญายันติเมภิกขเว
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชะอุทปาทิอาโลอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจะปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจะปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิธัมทุกขานิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรอริสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตามันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง
ทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนานาสุวิสุทธะอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสพรามเกสสมณพรามนิยาปัจฉายสเทวมนุสายาอนุตตรสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุปาริยสัจเจสุเออันติปริวัตังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิยทัหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสพรามเกสมณพรามนิยาปัจฉายสเทวมนุสายานุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจปนเมธาสนะอุทปาทิอโกปาเมวิโมติยมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติธรรมจะภควาอัตตมนะปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนเวยการณาสมิงพันยมาเนอายาสมโตโกทัญญาสวิชังวิตมลังธรรมจักขุอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตธรรมจักเกภูมาเทวาสัตถมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยาอิสิปตเนมิกทาเยอุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยะสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติภูมานังเกวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตถมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุสเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานารติเทวาสัทธมนุสเวสุงนิมานารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารณิมิตวาสวัตติเทวาสัทธมนุสเวสุปารณิมิตวาสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปาริสัชชาเทวาสัทธมนุสเวสุพรหมปาริสัชชานังเทวานังสัทธัง
สุตวะพระมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวะมหาพระมเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัทธังสุตวะปาริตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปาริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวะอัปปมานาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวะอาภัสสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวะปาริตาสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปาริตาสุภานังเทวานังสัทธังสุตวะอัปปมานะสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปปมานะสุภานังเทวานังสัทธังสุตวะสุภกินาคาเทวาสัทธมนุสาเวสุสุภกินาคานังเทวานังสัทธังสุตวะเวหาภลาเทวาสัทธมนุสาเวสุเวหาภลานังเทวานังสัทธังสุตวะอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวะตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัตตาปานังเทวานังสัทธังสุตวะสุทัสสะเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสะนังเทวานังสัทธังสุตวะสุทัสสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวะอากานิทกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาอาราณสิยังอิสิปตะเนมิคาทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยัมสามเณนะพระมเนนวาเทเวนวามาเตนะวารามุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมเตนะยาวะพระมโลกัสสะโทอาภุอาจิอายัญจะทัสสะหัสสิโลกธาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปะตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทันโยอัญญาสิวัตโพโกทันโยติติทัง
อายาสมะโตโกทัญญาสะอัญญาโกทัญโยตเววนามังอาโหสิติพักเข้าห้องน้ำสัก10 นาทีใครปิดไฟ สวดจนหน้ามืด ก็ในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นการภาวนาในรูปแบบของเนสาชิกังคะนะ หนึ่งในข้อวัดนะฮะข้อที่13นะของการทุดงควัตของพระภิกษุนะฮะแล้วก็ผู้ถือศีลถือว่าเป็นการฝึกตนนะฮะอยู่ในอริยบท3แค่นั้นนะครับก็คือยืนเดินนั่งนะฮะห้ามนอนนะครับแต่ว่าท่านใดก็คือเราจะไม่บังคับนะฮะเราได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะฮะโดยการปฏิบัติอย่างของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าท่านนั้นนะยึดมั่นในเรื่องของการเป็นชิกมาตลอดชีวิตนะฮะเรียกว่าหลังจะไม่ถึงพื้นแม้กระทั่งเวลานอนนะฮะจนกระทั่งการปฏิบัติภาวนาอย่างอุกฤษของท่านนั้นถือได้ว่าทำให้ท่านนั้นเป็นเรียกว่าเป็นโรคกระดูกทับเส้นนะฮะซึ่งมีความทรมานมากแต่ว่าหลวงพ่อเกษมนั้นท่านก็จะใช้ในเรื่องของกรรมฐานนั้นในการรักษาจิตเอาไว้นะฮะเพราะนั้นก็คือเป็นการแยกกายแยกจิตนะจนกระทั่งอาการอาพาธของท่านนั้นนะถึงขั้นวิกฤตนะฮะแม้กระทั่งลูกศิษย์ลูกหาคนใกล้ชิดนั้นก็พยายามนิมนต์หลวงพ่อเกษมท่านเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่หลวงพ่อเกษมท่านก็ปฏิเสธทั้งหมดทั้งมวลจนกระทั่งนั้นความไปถึงพระเนตรพระการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลรัชกาลที่9นะฮะดังนั้นพระองค์ท่านจึงนะเสด็จพระราชดำเนินนะฮะมาเยี่ยมหลวงพ่อเกษมและขอนิมนต์นะฮะขอนิมนต์ให้หลวงพ่อเกษมนั้นทำการรักษาในเรื่องของกระดูกทับเส้นและขอให้ท่านนั้นได้พักผ่อนตามที่แพทย์นั้นได้สั่งหลวงพ่อเกษมเห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวนั้นมาเสด็จมาถึงที่นะฮะก็บอกว่าก็รับปากมหาบพิตรในเรื่องของการรักษาโรคกระดูกทับเส้นจนกระทั่งหลวงพ่อเกษมนั้นเมื่อรักษาเสร็จปุ๊บท่านก็เลยยอมที่จะนอนนะฮะนอนแต่การนอนของหลวงพ่อเกษมนั้นก็ท่านก็นอนไปภาวนาไปเช่นกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าสุดวิสัยนะฮะดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปในเรื่องของการภาวนาในส่วนตรงนี้ที่ยกตัวอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายเหนือนะที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วก็อุกฤษในส่วนของการปฏิบัติเนสาชิกังเนสาชิกังคะนะครับก็คือการยืนเดินนั่งแค่นั้นเลยนะฮะหลังแตะนะฮะหลังจะไม่แตะพนักพิงถ้าจะนั่งหลับก็นั่งในท่าถ้าจะหลับก็คือนั่งในท่าหลับนะฮะในท่าเลยนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้บังคับกันนะฮะนั่นถึงว่าถ้าท่านเมื่อยในลักษณะของการแล้วเนี่ยท่านสามารถเปลี่ยนเป็นอริยบทในการยืนนิ่งๆยืนนี่ยากที่สุดนะฮะไม่ใช่ว่านั่งยากนะเดินยากยืนนิ่งๆเนี่ยยากสุดเพราะว่าท่านต้องเลี้ยงในส่วนของตัวสตินะครับแล้วก็ถ้าแค่หลับตาบางคนไม่อยู่น้ำในหูไม่เท่ากันก็อาจจะเซไปได้นะฮะแล้วก็ในส่วนนั้นถ้าสมมุติว่าอยากจะเปลี่ยนอริยบทก็เปลี่ยนเป็นการเดินนะก็เป็นการเดินจงกรมนะครับยืนเดินนั่งนอนขออภัยนอนไม่มีนะฮะในการเดินจงกรมนั้นนะครับถ้าเป็นเราท่านนะครับอย่างพระที่เคร่งปฏิบัติท่านก็จะประมาณ29หากไม่มีพื้นที่ก็ประมาณสัก19นะครับแล้วก็กว่านะแต่ถ้ามีพื้นที่ก็ประมาณ29นะครับนะแล้วก็การเดินนั้นก็คือจิตให้อยู่ภายในตัวคำว่าจิตให้อยู่ภายในตัวนั้นหมายถึงว่าปกติแล้วเราจะคิดออกข้างนอกเนาะแต่เวลาเราเดินจงกรมเนี่ยจิตมันจะอยู่ในเรื่องของการเดินนะฮะพอจะเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยมือเราก็ต้องประสานกันจิตก็จะอยู่ที่มือนะฮะหัวเราก็ต้องตั้งตรงจมูกก็ต้องหายใจจิตก็จะไปอยู่ตรงนั้นฮะมันจะเดินภายในตัวนะฮะก็จะเลี้ยงอยู่แค่ตรงนั้นนะฮะก็คือวิธีการนะครับ
ก็เป็นคร่าวๆนะตรงนี้สำหรับสถานีนะฮะวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินรวมไปถึงช่อง YouTube ของวัดฝายหินก็ทำการถ่ายทอดตลอดคืนนะฮะในเรื่องของการปฏิบัติในสัจฉิกังของวัดฝายหินนะตรงนี้ก็ขอโมทนาสาธุกับทุกท่านครับกล่าวคำก่อนทำสมาธิและเดินจงกรมณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐานที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว ขอขานิกสมาธิ อุปจารสมาธิ และวิปัสสนาญาณจงมาเกิดมีในสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้3 หนและ7 หน100 หนและ1,000 หนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดท่านใดจะนั่งสมาธิจะเดินจงกรมก็ตามอัธยาศัย
คัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาภทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจักขาเมตรุวนาคาเนเคหวัดภูมิให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโม
งธรรมโมโลกันตังกินาเตสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปัสสัมปันติตายโกสัมภูปันโตปัสสมโนภูตยังคณิวารันโนอาการมันจุสัมมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปปมันตโนรัญโยวิจยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวังคามิปุตตะโตวันตุตยานสโยยันตสังวันเนติกุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมปโลกานุกรรมปันโกวันตสังสารกัมมโนสัมปกรรมทัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวินโทสัมปเทวะคารตตโมสัมภาสวัตริกินโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรานาสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะอิตังกโรพยามาปภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตันโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวัตสโยจเนวัสสะตสหัสสานิตตวาโนเกวินายโกโลกาโลกตโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทัญโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัสสะตสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจ
ตุโสสัมปปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมังคโลนามสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังปิโยทัสสะสหัสสะโลกธาตุโยภรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณตะกุณเนหิสัมปสันตหิเตสะโกกโรตุโนมหาสันติงอารโรกยัญจะสุขังสัตตาอาสิติรัตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวโตนามสัมพุทโธสัมปโลกุตตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโมปิโตนามสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสังกเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสามพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามสัมพุทโธโลกเจตโธนราสะโพหันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนปิปุณโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตถาสิติรัตโนเปโทนารโทสัมปกามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังภรเตปภานาวุติวันสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติทุกขโตสัตเตโสปิสุทธิงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปทุโมตตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสิภรันติทวาตัสโยชเนวัสสัตตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเต
โตปิปาเลตุโนสัตตาอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามัสสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตาสัพพะกติการังติปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสารตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวัสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนโสติปุถโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติระโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวาสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสติสัพพะคุณโนเปโตสัพพะโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัพพังโสติงกโรตุโนอสิติรัตโนเพโทอันตตาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอัฏฐาสินายโกตัสสะปากติการังติภรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติงกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเสวะสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามาสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเพโทปิโสโรกาคณายโกอนุปโมอัสสทิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนอารกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนปุโตโลกาคณายโกจะนำผู้จังวิโรเทนโตนิพพาเป็นโตสัทเทวเกนาวุติวัสสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสอุตตรันโตปะหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรัตโนเพโทวิปัสสิโลกนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสนังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตติหัตถโมเพโท
สิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสสมันตายโยชนะตะเยโสปิอัตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสพุนามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเพโทกกุสันโทมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคัมมนาสามพุทโธติงสหัสสมุขโตติงสวาสัสหัสสานิอายุตามเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราละเยมหิตะเลจะชนะตังตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโปนามาสัมพุทโธธรรมราชาปปังกโรวิสติหัตถโมเปโตวิสัสสหัสสอายุโกอนุปโมสมะสโมเทวสันทาอนุตตรกโรตุโนมหาสันติงกกยัญจะจยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเปโทโอตโมสักยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิปากายวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรปยาติตาสัพพโลกสุขาปทาสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมายามเหสโยทุเรติวินัยติสวาสัมปัตตาตังกเนเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยาติโกสังสารสากราโลเกตาเรติจินโคจโรกิเลสชาลวิทังสิวิสุทโธพุทธเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโร
ตุโนศีลาธิคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะพะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินัยโยอนุตตรอนาสวะปริสุทธโธนิราตาโสภวาภเวนิพพานโคจรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอักโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัตติโยภัตติโลจตากินัยโยอนุตตรโลกาสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกถังสุตวายโสเอกขมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจะปัญญาสเถรานิสหายกาปัตวานะปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนาตุระวันนิโนขีนาสวาวสีปุตาเตกโรตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนโยนะติกัสสะปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตรสสังโฆเถระสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสัทธาโสติงกโรตุโนกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปัญนินางปัญญายสาลิปุตตัสสะกลังนาคติโสละสิงสาลิปุตโตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวะโกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังคุลิกมันเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตวิงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรตุติโยอาคสาวะโกอิทธิมันตานังโสอาโคสัทธาโสติงกโรตุโนมหากัสสปะเถโรปิโอตัสสะกนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวะโกอรัญญวาสาภิระโตปังสุโกรัตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติอนาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเย
อาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโคจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธปมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเสโตภะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนอุจจากุริกานังอาโคปติสุตมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตยัตถาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขมาปิโตมหาคินาสวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานาปัสสานโนพุทธัสสะสะเนภคุจาระหะตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนโกลาปัสสะทัชนะโกกาลุทาเยมหิติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเกณังเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเถโรสิหนาทานโมตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนตังเกตปาติตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกกัจจาโนภวนิสเนโหเทโรโสติงกโรตุโนละกุณตปัตติโยเทโรมายุสรานโมตโมทัปิโตอาคาฐานัมหิสัทธาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทากินายโยอนุตตโรสุโพธิโพตธรรมโนเตโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวะโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนยาเยนังอุตตโมเทโรกังคาเรวัตนามโกสมาธิยานากุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตโมปะหิตันโตสัทธาเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอัคโคติวันนิโตเทโรโสติงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเทโรสิวลิอิสิวิสุตนโสรโตปัญจยาติมิสัทธาโสติงกโรตุโนสัทธาทิโมตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจะปะหุโรเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนราหุโรพุทธพุทโตปิเกขากามานโมตโมทายาโทสัพพธรรมเมตุมหาสันติงกโรตุโนสันตายาปาปจิตวานารัตถปาโลปรังกมีเอ
เอตตาเกติโตเยวัตตาโสติงกโรตุโนคุณทธาโนมหาเถโรสลากังปตมังคโตตติโตเยวัฏานามิตถาโตถิงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมอาโคติตุตวันนิโตวาอิโสอะระหะเสโทสัทธาโสถิงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาตานัมอิตาปิโตอุปเสโนวังคันตะปุตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาโอทัพปิโตอังคาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนปิลินทวาจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทัพปิโตอาคาธานามิโสทยาโลกยังตถาตุโนภาหิโยทารุกิริโยขิปปาปิญญานโมตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสะปัตเถโรจิตตกถินโมตโมมิจาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปัสสัมปิตาปัตตานังอาการตานัมพิตาปิโตโกติโตอะระหะเสโตสัทธาโสถิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาานโมตโมภากุโรอะระหะชาโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติปุตตวันนิโตโสปิโตนามโสเถโรสัทธาโสถิงกโรตุโนมหากัปปินาเถโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุตโลโอวาทธาเนสัทธาโสถิงกโรตุโนภิกขุโนวาทตานาโคนันทโกเวสุโตปาเลตุโนตัทธาเถโรโสถิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุโคตัตวารโรอาคัตถาเนติโตอาหุนันตัตเถโรวสิปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคัตถานัมอิทาปิโตสาคโตนามโสเถโรโสถิงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตโพตสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเถโรปิมโนมยาปินิมิโตทัพปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมหิทัพปิโตราโทเถโรมหาโสถิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรัตรานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุโรปสุตมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเตมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสโวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศีลสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุ
โนสัพพเวพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนปุถทปูชายนิรโตจินปัตติปรายโนสัทธัมมสวโนเทโลสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจจิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพธปัสสันนมานะโสสุปาหุปัญจลีกโตนาสววติปุตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยจุสมาหิโตสัตโตยายีวันเนวาสิสัทธาโสติงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรเอกันโตนะรามเรธาเรนโตอันติมันเทหังสัทธาโสติงกโรตุโนวิมโรวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยกาเขมมโนปัตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังจานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระคังปัตโตโสทยาโรขยังตถาตุโนปาติโมกัมมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสติงกโรตุโนตันหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกราจิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานะปุปโยคังสมารปิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพินโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมสาคโรวันตสังสารคัมมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพติโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนปุตตาปัสสะทะสัมปันโนปะปะเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนมารัญจโยมหาเทโรรามเนยโยมหิตติโกนิพพานนินนจิตโสสัทธาโสติงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญ
ยัญจะเวติวัตโตอนาสโวเวรัตเถโรระหัปปัตโตจตาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกลตโรยติปุปปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจทินโนปัญจชโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเทลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญจุปันนานิอภัยนิการตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตวาสัมพุทธปฏิมากุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปะปะปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตตเรโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตตธรรมระเตนะโสธรรมาระปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโรกัมมโนเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเถโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสลขีระวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสติงกโรตุโนโพธสาสนมาระโตสมิติภาวนาระโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตชิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมาระปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปัตติปรายโนมิชาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสังกิโยโจรธรรมโน
สัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรคยังตถาตุโนปัญหาปยากรเนเจโกเมตตาจานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาจาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเตโรปะโหตุโตเมตตายายิตโมคาติสัทธาโสทิงกโรตุโนโยจะบุพเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนวิปัสสนาทุราเยปิเถราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสถิงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังติปุณีนางโคตมีจินมาตุชาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคันธาเขมาเทริติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะโมตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสทิงกโรตุโนวินัยทารีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามพิสัทธาโสทิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนางนันทาเถรีตินาเมสาอาคาธาเนติตาอุจธาโสทิงกโรตุโนอาราธเวริยานังอาคาโสนาเถรีตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนติปจักขุกานังอาคาภปุลาอิติวิสุตาวิสุตตนยนาสาปิสัทธาโสทิงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทโสทิงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวะภิกขุนีนางอาคาโสทิงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสทิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนังอาคากิสาปิโคตเมทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอโรยัญจะสุขังสัตตาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะอุปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรธาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัสสะโกจัมเปยมุจลินโตจกา
พะโลปุจกิจสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโตจักุงกุวิโลปลาลโกจิตรนาโกมหาเวโรจัพยาปุตโตจวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิโตมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโพรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาชรัตถาวาสลัตถาวาปัปปะเตยานทิจารากโรตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันติกาเปตาอุสุสัตติจโรมัตตามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยังกนิวารณากโรนตุโนมหาโสติงอารโรคยัญจยังสัทธาเยยังขาสัตตหัสสะกุมาคาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนสัพเพติสรณายักขามหิสักขาจุตินทรากโรนตุโนมหาโสติงอารโรคยัญจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรัตตาสัทธาโสติงกโรนตุโนสาตาธิราติสหัสสายักขานิราธิวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสติงกโรตุโนเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสติงกโรตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิโรวาสติโสยาเขหิปริวารโรสัทธาโสติงกโรตุโนปุริมันจติสังราชาทัตรัตโถปัสสาติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัตติโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาโสราชาสหโพเตอิสัทธาโสติงกโรตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัตติโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิรุณโหสหโพเตอิสัทธาโสติงกโรตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปาโคปัสสาสติอาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพตาปิตาสปหาวอินทนามามหาพลาวิโรปาโคสปุตเตอิสัทธาโสติงกโรตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยักขานันจะอธิป
ติมหาราชายสัตติโสปุตตาปิตาสหโวอินทนามามหาปลากุเวโรสหปุตเตหิสทาโสทิงกโรตุโนปุริมังติสังตตรัตโตทาคิเนนวิรุณหโกปัจจิเมนวิโรปักโขปุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัตถนามานาอัตถังสุตตาโสทิงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคงวันจันิกาสามายาปุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสหจันทโนกามเสโทจะกินลุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมตมานาสัทธาโสทิงโนกรณตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสตราจาปิเมรุปาตสิตาพลายามุนาตตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนาคราเจมหาภเลขเหตวาจินเกเตวะปะขันติงตุนเพบาลาเตพุทธสรณาสัพเพโสติงกรณตุสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวายโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพัตตาสัทธาโสทิงกโรตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสทิงกโรตุโนปันนาสโยชนายเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสทิงกโรตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังสีสัทธาโสทิงกโรตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสทิงกโรณตุโนนาคาตานิปุรักขตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศโทสัทธาโสทิงกโรณตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริทธกาจโรชาจะอุมมาโปมปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนจตาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวันเตสิโนตเสเตทัสสะกายาสัทธาโสทิงกโรณตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุมาคิตาปโทสิกาเทวาเทวามโนปโทสิกาอัฏฐาปิหารโยเทวาเทวาโลหิวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสัทธาโสทิงกโรณตุโนสงกากรัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทว
วิจักขณาสัทธามันตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัจจุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมทมานาจินทานาตถาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตสัสเววสมันตโตเทวาทโยปานคนาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเสธาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัทธกาทโยยักขคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสติงปาสุงกโรตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตามหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสติงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสติงเสกาเสกปุตุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยานชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสันตหิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุปกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุตตชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตสุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชาณสันติโนเสกปุถุชนาเสกาทาสันติงกโรนตุโนสัมปติยานหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรนตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสติงภาสุงกโรนตุโนสุทัสสานามพระมาโนปิรูปาชานโพธิโนอภุนากัมปนากาเมสันติงภาสุงกโรนตุโนพระมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพระมาโนสุทัสสีนามสัทธาโสติงกโรนตุโนอากานิฐาจะพระมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินนภวนิสเลหาสัทธาโสติงกโรนตุโนปัตมาโรปะพระมาโนสัพพโรปะวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพตาโสติงกโรนตุโนตุติยาโรปะพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโนตติยาโรปะพระมาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพ
สัทธาโสทิงกโรนตุโนจตุธารูปพรหมาโนเหตาชานวิราชิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสทิงกโรนตุโนเวเทเหปรโภยานเนจัมปุยิเปปุรุมภิกขเทวยัคขปิสาเจหิตันติงวิชาคราทโยอากาสัทธาจะพระมาโนชรัตถาจันตริกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสทิงกโรนตุโนมาระเสนวิกาตัสสตินาสตุปชายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมาตุโนนานาคุณวิจิตัสสะรูปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโรจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมาตุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสะตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโชปะเลนะมหตาสัพพมังคลมาตุโนรูปกายสัทธิสัสสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมาตุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสะเนพุตตัสสะมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสัพพมังคลมาตุโนตุราติสิสหัสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสะสนัสสะปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปะปะปะวะเหนะสัพพมังคลมาตุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสะตาทิโนปะหินะสัพพปะปัสสะสีราติขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนัสสัพพมังคลมาตุโนปาตาเลภูตลากาเสเทวยัคขปิสาจกาวิชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนัสสัพพมังคลมาตุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยสุนัยวาวิเชยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติสุทิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังลเพอายุกามโมลเพยายมปุนตกามโมลเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปัสสะปยังตัสสะโนปิปัสสะปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะตามาติตานิจติขมายุมหาโสติงอารทยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเศ
นะโรวิจเยเวริโนสัพเพนะสัจเจหายภิกขุยะเตสัพพทาปะเตปิติงวิปัสสิงนาวะคาหติโรเกหินาภิกขุยะเตสวัสสุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามปันหการะกัสสะทโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพสันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปะปะติสุขติสัตตาเทวันทานเนนะกะเรวานิจโมปาตัสสันติยาปาลกาเทวราชาโนเตจสิริวิวันตนาปัตตปยาปาติสัญญาตาอุปปาตาจันตะเลกะจาอินหาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุติตาตาภูมปาตาวินาสันติเตชะสุปาตสันติยาทุกขปัฏฐานจเนทุกขพยาปัฏฐานจเนพยาโสกปัฏฐานจเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุการจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลัมปัตตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธาวิสัพพโสภวตุสัพพังพลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสตาโสทิภวันตุเต อนุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการชนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลาย
ย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤษยานุภาพแห่งพระคาถาอุปาทสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปาทสันติศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จากริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้
วันแรม1 ค่ำเดือน 9วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่29 สิงหาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านสาธุชนผู้ฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยเครือข่ายสาธุชนสามารถติดตามรับฟังรายการนี้และรายการธรรมะสาระที่ดีๆจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศได้โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยแอปพลิเคชันนี้รวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาไว้ในที่เดียวกันมากถึง50 สถานี50 สถานีมีธรรมะให้เราได้ศึกษาเรียนรู้สดับรับฟังกันตลอด24 ชั่วโมงและที่สำคัญประการหนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะพกพาโทรศัพท์มือถือเปิดฟังไปได้ทั่วโลกไม่ว่าท่านจะอยู่ณมุมใดของโลกก็ตามถ้าโทรศัพท์ของท่านมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตฟังได้ทุกพื้นที่ของโลกสะดวกมากท่านผู้ฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาที่รวมกันอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวกันนี้มีมากถึง50 สถานีแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับรายการในวันนี้ขอเริ่มต้นข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญกฐินสร้างเจดีย์ปีนี้มีเจดีย์ให้ญาติโยมร่วมทำบุญสร้างกันถึง3 เจดีย์นะญาติโยม 1. มหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามวัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจะเปิดโอกาสให้ญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีในปีนี้ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่7-8 พฤศจิกายนใครที่จะร่วมบุญกฐินวัดศรีอุดมวงศ์เพื่อสมทบทุนสร้างเจดีย์ศรีสงครามก็สามารถร่วมบุญได้ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่หมายเลขโทรศัพท์อีกวัดหนึ่งคือวัดป่าหม่อมเจ้าสมาคมกิตติยากรอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิกฐินปีนี้ของวัดป่าหม่อมเจ้าสมาคมกิตติยากรจะให้ญาติโยมร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างเจดีย์รักขิตจิตโตชื่อเจดีย์นะฮะรักขิตจิตโตเป็นเจดีย์ที่จะบรรจุพระบรมอัฐิขององค์บูรพมหากษัตริย์ใครที่จะร่วมสร้างปีนี้เป็นเจดีย์ที่2ที่วัดป่าหม่อมเจ้าสมาคมกิตติยากรอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิก็สามารถที่จะร่วมบุญกันได้นะโยมนะอีกแห่งหนึ่งเป็นการสร้าง
อุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยาเหมือนกับการสร้างเจดีย์ยังไงอย่างนั้นเลยญาติโยมเพราะว่าอุโบสถหลังนี้เน้นรูปทรงเจดีย์พุทธคยาจำลองแบบมาจากประเทศอินเดียเหมือนมากอาตมาไปเห็นมาแล้วใครจะร่วมบุญกฐินปีนี้ในการสร้างอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยานะงานนี้ญาติโยมสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่วัดหนองกายตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่งานจะจัดในวันที่14พฤศจิกายน14พฤศจิกายนนะบุญกฐินวัดหนองกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ญาติโยมท่านใดจะสอบถามรายละเอียดกฐินบุญกฐินวัดหนองกายนะโทรศัพท์ไปที่ถึง6และโทรศัพท์มือถือส่วนวัดฝายหินวัดบ้านปลาคูนวัดสามชุกวัดป่าจริยธรรมวัดปากทางเจริญที่ดอยหล่อเหล่านี้เดี๋ยวจะนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบในโอกาสต่อไปนะโยมนะเอาละท่านสาธุชนวันนี้ทางรายการนั้นมีคลิปเสียงจากงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการหรือการประชุมเชิงปฏิบัติการในโครงการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาโดยการออกโฉนดที่ดินให้วัดจัดขึ้นโดยวัดร่มโพธิธรรมบ้านหลัก160บนหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลยโดยมีคณะวิทยากรจากภาคีเครือข่ายพุทธช่วยพุทธแห่งประเทศไทยมาบรรยายถวายความรู้แด่คณะสงฆ์จังหวัดเลยทั้งจังหวัดเมื่อวันที่23 สิงหาคมที่ผ่านมาอาตมาภาพได้เดินทางไปร่วมถ่ายทอดสดกิจกรรมทั้ง2 วันแล้วก็บันทึกเทปเหล่านั้นไว้วันนี้จะให้ท่านทั้งหลายที่พลาดโอกาสในการรับชมรับฟังในวันนั้นเนี่ยก็จะได้มาสดับรับฟังในประเด็นที่สำคัญและเป็นเนื้อหาที่บุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับพื้นที่อำเภอหนองหินก็จะนำมาปรารภแล้วก็เปิดให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะเมื่อจบในการเปิดคลิปเสียงในเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นการบรรยายถวายความรู้แด่พระสงฆ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการตั้งแต่ระดับเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลที่มาประชุมร่วมกันในวันนั้นให้พวกเราได้สดับรับฟังกันไปยาวๆตลอดเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและตรงกันซึ่งอาจจะ
มองไม่เห็นตัวหนังสือมองไม่เห็นภาพในขณะที่บรรยายและพูดออกอากาศทางวิทยุแต่ก็ขอบอกกับสาธุชนว่าถ้าใครสนใจที่จะเข้าไปดูคลิปในการถ่ายทอดสดก็สามารถเปิดเข้าไปดูในช่อง YouTube ของอาตมาได้เลยชื่อช่อง YouTube นะ DDTV CFM 8875เป็นอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะเป็นอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ทุกตัวแล้วติดกันทั้งหมดไม่มีวรรคชื่อช่อง DDTV CFM 8875เมื่อเข้าในช่องได้แล้วให้แตะไปที่ชื่อช่องที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วช่องทั้งหมดจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแถบสถานะด้านล่างจะขึ้นมาปรากฏให้เห็นจะมีตัวหนังสือบอกว่าหน้าแรกวิดีโอแล้วก็อะไรต่อมีอะไรจนกระทั่งมาถึงตัวหนังสือที่เขียนว่าไลฟ์สดให้เราแตะเข้าไปที่คำว่าไลฟ์สดแล้วคลิปวิดีโอที่ได้ทำการถ่ายทอดสดในงานวันนั้นเนี่ยจะขึ้นมาปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นเป็นชื่อป้ายของโครงการชัดเจนเลยโครงการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาโดยการออกโฉนดที่ดินให้วัดนะทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปชมคลิปวิดีโอได้เลยมีทั้งหมดน่าจะประมาณ5คลิปนะฮะ5คลิปนี่สามารถที่จะเข้าไปดูได้แต่ถ้าใครฟังทางวิทยุก็จะมองไม่เห็นภาพนะก็ต้องไปเปิดทาง YouTube เอาและในเบื้องต้นวันนี้เนี่ยจะนำเสียงการกล่าวเปิดงานของท่านวันชาติวรรณพงษ์นายวันชาติวรรณพงษ์นายอำเภอหนองหินมากล่าวนะมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานในวันแรกคือเช้าของวันที่22สิงหาคมนะเดี๋ยวเราลองมาฟังท่านนายอำเภอหนองหินซึ่งท่านเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของวัดร่มโพธิธรรมอยู่ด้วยและท่านจะปรารภและพูดถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรโดยเฉพาะท่านได้กล่าวถึงวัดร่มโพธิธรรมด้วยกล่าวในทางที่เป็นไปในทางอย่างไรนั้นลองติดตามรับฟังกันดูฟังกันเสร็จเดี๋ยวจะมาสรุปเล็กน้อยแล้วก็จะให้เข้าสู่เนื้อหาการบรรยายถวายความรู้แด่พระสงฆ์ตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยโยมแต่ว่าอาจจะไม่จบในวันนี้นะเพราะเวลาของรายการมีจำกัดก็จะต่อยอดไปในวันพรุ่งนี้ต่อกันไปและผู้บรรยายถวายความรู้นั้นเป็นเพียงคนเดียวเลยในวันแรกมีคนเดียวเท่านั้นก็คือว่าที่ร้อยตรีด็อกเตอร์จุลสรรทันอินอาจอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดขอนแก่นอุดรธานีชัยภูมิเป็นต้นท่านเป็นอยู่หลายจังหวัดทางภาคอีสานและโดยเฉพาะมาเป็นอยู่ที่ขอนแก่นได้ทำการดำเนินเดินเรื่องออกโฉนดที่ดินถวายวัดไว้ตั้งได้100 กว่าวัดในจังหวัดขอนแก่นญาติโยมเชื่อไหมคนแบบเนี้ยข้าราชการแบบเนี้ยทำไมจึงมองไม่เห็นกันทำไมจึงไม่ประกาศรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆให้กับเขานี่แหละที่อยากจะบอกกับทุกท่านเขาทำงานจริงๆโยมแล้วการไปร่วมกิจกรรมกันในครั้งนี้เนี่ยอาตมาภาพในฐานะเป็นหนึ่งในภาคีเครือข่ายพุทธ
ช่วยพุทธแห่งประเทศไทยอยู่ด้วย ก็เลยนำข้อมูลเหล่านี้มาถ่ายทอดให้พวกเรากัน เราจะได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่เราได้ยินจากสื่อแมลงวันในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะ เมื่อเรามาได้ยินได้ฟังกับเจ้าของเรื่องคือวัดร่มโพธิธรรมโดยตรงเนี่ยเราจะมีความรู้สึกแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันดีกว่าเบื้องต้นนี้จะนำการกล่าวเปิดงานของท่านนายอำเภอหนองหินนายวันชาติวรรณพงศ์ซึ่งเป็นนายอำเภอหนองหินในปัจจุบันนี้แหละท่านมาเป็นประธานในงานเดี๋ยวไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้นะบัดนี้ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนายวันชาติวรรณพงศ์นายอำเภอหนองหินได้ขึ้นไปกล่าวทักทายเกี่ยวกับความเป็นมาของโครงการหรืออะไรอย่างนี้ในส่วนของทางราชการนะครับขอกราบเรียนเชิญกับท่านกับนมัสการพระครูปริยัติยาธรรองเจ้าคณะจังหวัดเลย พระคุณเจ้าพระสงฆ์ผู้เจริญทุกรูปพระสมุทัศพงศ์อนันโยเจ้าวาดวัดร่มโพธิธรรมแห่งนี้นะครับพระเทรานุเถระคณะสงฆ์จากจังหวัดเลยคณะสงฆ์จากอำเภอหนองหินในพื้นที่แห่งนี้นะครับและผู้เข้าร่วมประชุมซึ่งวันนี้ก็เป็นฝ่ายปกครองฝ่ายบ้านฝ่ายเมืองนะครับผู้แทนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเลยนะครับผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาร่วมฟังสนทนาธรรมสนทนาในเรื่องข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินในการออกโฉนดในพื้นที่วัดซึ่งเป็นปัญหากันอยู่ในขณะนี้นะครับผมนายวันชาติวรรณพามในอำเภอหนองหินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางวัดนะครับได้เชิญผมได้มาพูดคุยกับคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมืองข้อกฎหมายเกี่ยวกับฝ่ายคฤหัสถ์กับข้อกฎหมายของฝ่ายทางธรรมะนะฝ่ายทางวัดนะครับซึ่งวันนี้นั้นเป็นการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาในการออกโฉนดที่ดินให้วัดพระพุทธศาสนาเป็นสถาบันสำคัญที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับวัดก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นศูนย์กลางในการสร้างคุณธรรมและความสามัคคีให้แก่ชุมชนดังนั้นการดูแลรักษาที่ดินของวัดให้มีความมั่นคงและมีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งการดำเนินโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้วัดมีโฉนดที่ดินหรือมีหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อคุ้มครองและรักษาเขตพื้นที่กรณีสงฆ์ของวัดให้ปลอดภัยจากการบุกรุกหรือข้อพิพาททางกฎหมายตลอดจนสร้างความมั่นคงให้แก่วัดในการดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนอกจากนี้การให้ความรู้แก่คณะสงฆ์และผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับขั้นตอนการออกโฉนดที่ดินการจัดเตรียมเอกสารหลักฐานตลอดจนกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างถูกต้องรวดเร็วและลดปัญหาอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งที่ผมกล่าวมาทั้งสิ้นนั้นนะครับปัญหานี้ก็ผมในฐานะนายอำเภอเจ้าของพื้นที่นี้นะครับปัญหานี้เกิดที่วัดร่มโพธิธรรมอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วผมก็เป็นคณะกรรมการคนหนึ่งซึ่งต้องมาบังคับใช้กฎหมายก็พูดตรงๆนะครับไม่อ้อมค้อมกับวัดนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยจะเรียกนายอำเภอหนองหินไปประชุมทุกวันศุกร์
ของทุกสัปดาห์นะครับ เพื่อให้ผมไปรายงานความคืบหน้าในการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องเรียนตรงๆว่าวัดแห่งนี้นะครับ ได้มีคำพิพากษาศาลฎีกาเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่าบางส่วนอยู่ในพื้นที่วัดนะครับ745 ไร่นะครับ มันก็เป็นปัญหาข้อโต้แย้งถกเถียงกันไม่มีที่สุด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบ้านเมืองอย่างผมนะครับฆราวาสหรือข้าราชการฝ่ายปกครองแล้วก็พระสงฆ์ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่ากฎหมายของเกี่ยวกับคณะสงฆ์เนี่ยทางฝ่ายบ้านเมืองก็รู้ไม่ค่อยดีนะเท่าไหร่นะครับทางคณะสงฆ์บางรูปนะครับบางใจตอนนี้ก็รู้กฎหมายไม่ดีเท่าไหร่อันนี้ผมฟังฝ่ายทางคฤหัสถ์พูดบ้างนะครับดังนั้นเมื่อเราต้องมาตีโจทย์ตีกฎหมายซึ่งตีกันคนละอย่างทำให้เกิดความขัดแย้งกันนะครับยกตัวอย่างเช่นทางฝ่ายพระบอกว่าอันนี้เป็นวัดสิ่งที่อยู่ใกล้เคียงวัดคือที่วัดสิ่งที่มีผู้บริจาคยกให้วัดอยู่ไกลออกไปไม่ติดวัดเป็นธรณีสงฆ์อย่างเงี้ยฮะทางฝ่ายฆราวาสฝ่ายข้าราชการส่วนใหญ่ก็ไม่รู้นะครับบางคนก็ไม่รู้ขนาดผมเป็นนายอำเภอมารับราชการมานานจน24-25 ปีจนได้สายสะพายแล้วผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่เลยนั่นหมายความว่าคนที่รับประกันน้อยผมยิ่งไม่รู้กันใหญ่เลยวันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับที่ทางคณะผู้จัดได้จัดโครงการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาโดยการออกโฉนดที่ดินให้วัดโดยใช้อาคารอเนกประสงค์โรงอาหารวัดล่มโพธิธรรมแห่งนี้นะครับถ้าเป็นฝ่ายบ้านเมืองเขาเรียกว่าหมู่ที่10นะครับที่นี่บ้านหลัก106บ้านหลัก160นะครับอำเภอหนองหินจังหวัดเลยอยู่ในเขตพื้นที่อบต.หนองหินซึ่งก็มีปัญหาอย่างมากขณะนี้เพราะว่าทางอบจ.เขาบอกว่าอบต.หนองหินเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับบิ๊กเต่าก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆจะเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐจะเอาผิดนายกจะผิดอะไรก็ผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวเชื่อมข้อกลางระหว่างราชการส่วนกลางกับราชการส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เพราะฉะนั้นถ้าผมเอากฎหมายมากลางทั้งหมดเนี่ยสังคมเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเป็นนายอำเภออย่าไปใช้กฎหมายทำงานทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสังคมจะเดือดร้อนเช่นที่วัดนี้ก็เป็นเช่นตัวอย่างที่ดีเช่นหนึ่งผมไม่ได้ใช้กฎหมายทั้งหมดครับผมใช้รัฐศาสตร์เข้ามาทำงานร่วมด้วยไม่งั้นอยู่กันไม่ได้เพราะว่าเอากฎหมายมากลางทั้งหมดกฎหมายก็บอกว่าท่านวัดนี้แพ้แล้วคำพิพากษาศาลฎีกาต้องยึดครับผมก็บอกบิ๊กเต่าที่มาบอกว่าถ้าท่านยึดเนี่ยวัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจวัดร่มโพธิธรรมของหนองหินนะไม่มีวัดเนี่ยสังคมหนองหินก็เจริญน้อยขึ้นน้อยลงลดลงนั่นเองนะครับเพราะว่าวัดนี่มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาอำเภอหนองหินการที่ท่านจะยึดผู้ที่อยู่ในวัดทั้งหมดนะครับให้เขาออกทั้งหมดมันก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับหรือว่าเข้ามาเพื่อฟังธรรมเขาต้องการมาศึกษาธรรมะแล้วก็ใช้กฎหมายทั้งหมดที่จะไม่อนุญาตให้พาต่างชาติต่อพาสปอร์ตได้ก็หมายความว่าหลักสิทธิมนุษยชนไม่ได้ถือปฏิบัติเพราะว่าต้องการบังคับใช้กฎหมายโดยไม่ต่อเขาเรียกว่าวีซ่าเนาะต่อวีซ่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาพาต่างชาติต้องออกหมดเลยหมดวีซ่าต้องออกผมก็ว่าถ้าใช้กฎหมายทั้งหมดเนี่ยจะไม่เป็นธรรมกับสังคมเท่าไหร่นะครับคนที่พาต่างชาติที่เขาต้องการศึกษาธรรมะเขาไม่รู้เกี่ยวกับกฎหมายไทยก็สมควรต่อวีซ่าให้เข้าไปนะครับเพราะเขาก็เหมือนนักท่องเที่ยวเขาก็เหมือนมาศึกษาธรรมะในพื้นที่นะครับขั้นต่อมาผมก็ไปนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านก็เห็นด้วยกับผมนะครับเห็นว่าคนหลังๆท่านก็จะเซ็นวีซ่าให้กับพาต่างชาติของวัดนี้นะครับเพราะผมได้ไปพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแล้วก็ได้พูดคุยกับท่านได้อธิบายให้ท่านทราบเพราะว่ามุมมองของสังคมกับวัดนี้มองอีกมุมหนึ่งนะครับแต่ถ้าได้เข้ามาวัดนี้ท่านก็จะเปลี่ยนมุมมองในทัศนคติที่ดีขึ้นกับวัดนี้นะครับอันนี้ผมก็ต้องเรียนทางวัดตรงๆนะครับเพราะว่าผมย้ายมาเป็นนายอำเภอที่นี่ได้
8 เดือนนี้นะครับ ก็มีส่วนได้เสียกับวัดนี้เพราะก็เพิ่งมานะครับ ก็รับรู้ข้อมูลจากภายนอกมานะครับอีกมุมหนึ่งพอเข้ามาที่วัดก็ได้รับรู้อีกมุมหนึ่งซึ่งก็ทำให้ผมสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องก็คือใช้กฎหมายทั้งหมดไม่ได้ต้องใช้รัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดีนะครับวันนี้ทางคณะสงฆ์ได้มาฟังข้อกฎหมายของเกี่ยวกับการออกโฉนดที่ดินที่ผมบอกนะครับว่าความเข้าใจยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่แม้กระทั่งที่ดินแปลงนี้นะครับผมพูดต่อที่ประชุมจังหวัดนะครับเพราะเขาเชิญนายอำเภอไปรายงานที่ประชุมจังหวัดทุกวันศุกร์ผมก็รายงานต่อที่ประชุมไปว่าที่เราเป็นปัญหากันเนี่ย เกี่ยวกับวัดร่มโพธิธรรมเนี่ยจุดแตกหักผมว่าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเลยไปหาสค.1 เมื่อปีพุทธศักราช 2514 เจอก่อนดีไหมที่ทุกวันเนี่ยเราทะเลาะกันเถียงกันเพราะเราหาจุดที่ตั้งวัดไม่เจอครับปรากฏว่าเรื่องซับซ้อนมากของวัดนี้มีที่อาจารย์เฉลิมชัยอยู่ด้วยก็ดีครับมีที่โชคอำนวยอยู่ด้วยก็ดีครับปรากฏว่า 2514 กรมการขนส่งทางบกได้มาสร้างถนนมาริวันเช่นนี้เราก็ได้ซื้อที่ดินด้านหน้าซื้อที่ดินด้านหน้าเขาว่าอย่างนี้เนาะไปเพื่อกองหินกองดินซึ่งเป็นญาติของอาจารย์เฉลิมชัยว่างั้นนะครับใช้กองถนนกองดินกองทรายเพื่อมาทำถนนทีนี้ซื้ออยู่ด้านหน้ากี่ไร่ผมจำไม่ได้แล้วประมาณ10 กว่าไร่เยอะเหมือนกันนะครับเมื่อทำถนนเสร็จ 2514 2517 เสร็จก็เขาก็ไปจากที่นี่ปรากฏว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นนส.3 หรือเป็นสค.1 ผมจำมันก็แม่นเท่าไหร่แต่ปรากฏว่ามันไม่อยู่ในสารระบบของกรมการขนส่งเขาบอกว่ากรมการขนส่งช่วยส่งที่ดินที่ท่านซื้อ 2514 มาให้หน่อยจะได้รู้ว่าวัดอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเป็นที่ดินกรมการขนส่งปรากฏว่าขนส่งก็หาที่ดินของตัวเองไม่เจอนะครับเขาก็หันมาถามเจ้าประการที่ดินจังหวัดเลยบอกว่าท่านช่วยค้นหาหน่อยในที่ดินแปลงนี้อยู่ไหมก็หาไม่เจอเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหาระบุบ่งชี้ตัววัดไม่ได้ชัดเจนจนในที่สุดเมื่อประมาณวันที่15 เดือนที่แล้วนะครับก็มีการให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเลยสาขาภูกระดึงออกมาใช้ความสามารถที่ท่านมีอย่าโยนไปโยนมาเลยผมบอกเนี่ยท่านอย่าโยนไปโยนมาสุดท้ายก็มันก็ไม่เด่นดีท่านนั่นแหละถ้าเจ้างานที่ดินจังหวัดเลยเนี่ยไม่สามารถบอกว่าที่ดินอยู่ตำแหน่งไหนในประเทศไทยคงไม่มีหน่วยงานไหนบอกได้แล้วล่ะเพราะท่านคุมโฉนดทั้งประเทศไว้ท่านคุมหมายทั้งหลายเกี่ยวกับที่ดินทุกประเภทไว้ผมก็พูดอย่างนี้ในที่สุดท้ายแล้วเป็นที่มาของการออกใบรับที่ดินเพื่อออกโฉนดให้กับวัดร่มโพธิธรรมเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมานะครับก็ผมก็มาด้วยตั้งหลายหน่วยก็มาด้วยนะครับทุกคนมาด้วยก็ไปเดินวัดอยู่ผมมาด้วย2 วันนะครับที่เหลือก็ให้เขาเองเพราะฝนมันตกเขาก็บอกผมว่าวัดไป5 วันปรากฏว่าวันศุกร์ที่แล้วผมไปประชุมที่จังหวัดผมก็ถามเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดซึ่งเป็นสุภาพสตรีนะบอกว่าเสร็จหรือยังหลังวัดที่ดินวัดร่มโพธิธรรมได้จะออกโฉนดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมก็ถามเขาบอกว่ามันแปรปรวนคลุมเครือแล้วผมพูดตรงแล้วเขาบอกเนี่ยต้องมาหลังวัดใหม่อีกรอบนึงครับมาหลังวัดของท่านที่ท่านบอกผมว่าเสร็จแล้วนะผมต้องขออนุญาตแล้วก็ตอบผมในที่ประชุมอย่างเงี้ยบอกว่ามันคลุมเครือยังไม่อยู่ได้เดี๋ยวต้องมาหลังวัดที่ดินวัดร่มโพธิธรรมใหม่อีกครั้งหนึ่งว่างั้นนะครับเพราะนั้นก็ยังไม่สำเร็จนะครับเขาบอกตอบผมอย่างนี้ในที่ประชุมเพราะผมก็อยากให้สำเร็จเสียทีเพราะว่ามันจะได้มีจุดที่ชัดเจนว่าวัดอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าการตั้งวัดเนี่ยมันมีกฎหมายของการตั้งวัดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบในการตั้งวัดรู้สึกว่าวัดนี้จะตั้งแต่ปี 2548 แต่วัดเนี่ยอยู่มานาน
ตั้งแต่ไม่มีป่าผมเคยมาดูรูปของวัดนี้ตั้งแต่ที่นี่นะครับประธานสงฆ์นะหรือหลวงพ่อของวัดนี้ท่านได้มาอยู่เป็นองค์แรกตั้งกฎอยู่แล้วมีแต่หินมีแต่ทรายไม่มีพื้นที่สภาพเป็นป่าอย่างนี้เลยนะครับตั้งแต่ปี 2532 แล้วก็เจริญรุ่งเรืองเรื่อยมาใช้คำนี้ดีกว่าผมก็บอกป่าไม้ไปว่าทำไมป่าไม้ไม่มาบอกท่านตั้งแต่ปี 2532 ล่ะว่าตรงนี้อยู่ไม่ได้ตรงนี้เป็นป่าแม้กระทั่งสร้างวัดขึ้นมาใหญ่โตขนาดนี้นะครับจนมีผู้คนศรัทธามาสร้างบ้านมาสร้างอะไรก็ไม่เห็นป่าไม้จะมาเตือนมาบอกมากล่าวมาวันหนึ่งก็มามีปัญหากันแล้วมันก็แก้ยากเพราะว่าท่านไม่มาบอกกล่าวเขาตามหน้าที่ป่าไม้ว่าอันนี้เขตป่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้อันนี้ผมก็พูดตรงๆนะครับเพราะว่ามาจนถึงทุกวันนี้ก็มาฟ้องร้องกันมันก็ยากที่จะแก้เพราะมีคนก็มาเกี่ยวข้องมีบ้านมีช่องมาเกี่ยวข้องอยู่หน้าอันนี้ก็เป็นปัญหาป่าไม้ผมก็พูดตรงๆป่าไม้ไม่อยู่นะท่านไม่ยอมทำหน้าที่ของท่านทั้งท่านก็เห็นอยู่แล้วตั้งแต่ปี 2532 นะครับ แต่ผมก็พูดแบบฆราวาสนะครับว่าพระก็ต้องอยู่คู่กับป่าใช่ไหมที่ต้องเดินธุดงค์ต้องอะไรเนี่ยก็เรียกไม่ได้ที่พระท่านจะต้องธุดงค์ต้องอยู่กับป่าแต่มันก็เลี่ยงมินเมย์มากว่าป่าก็มีกฎหมายของป่าไม้ป่านี่แบ่งออกสงงเลยนะครับป่าวนอุทยานป่าสงวนแห่งชาติป่าสปก.ก็ถือว่าป่านะครับแล้วยังมีป่า24อะไรที่ไม่เข้าอะไรเลยเข้าป่าไม้2484หมดเลยนะครับแม้กระทั่งเป็นบ้านช่องเนี่ยไม่เป็นป่าเป็นตลาดผมก็เคยอยู่เพราะผมเคยอยู่จังหวัดชลบุรีอยู่อำเภอศรีราชามาผมเคยไปยึดที่คืนนะครับรวมกับป่าไม้ปรากฏว่าป่าอยู่ในตลาดเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมขนาดใหญ่และ9 ชั้นแต่เป็นป่าไม้บอกผมว่าอันนี้นะป่านะผมว่าป่าอะไรมันเป็นตลาดแล้วเป็นรีสอร์ทมันเป็นโรงแรมเป็นอย่างไม่เข้าอะไรเป็นป่า2484ครับเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเลยเข้าป่าไม้อยู่ดีนะครับมันหนีไม่พ้นถ้าเป็นกฎหมายบ้านเมืองมันเป็นอย่างนั้นก็เลยเอามาเล่าเพื่อให้ท่านฟังกฎหมายบ้านเมืองเป็นไม่เข้าป่าอะไรเลยเข้าป่าไม้2484เพราะฉะนั้นเพื่อฟ้องกันผู้ที่บุกรุกเนี่ยจะเสียเปรียบทางราชการนิดหนึ่งเพราะไม่เข้าป่าอะไรเขาตีเข้าป่าไม้พรบป่าไม้2484คือเล่นนะครับไม่เข้าป่าอะไรเข้าป่าเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้บุกรุกเราจะเสียเปรียบทางราชการเพราะผมเนี่ยทำหน้าที่ยึดที่หลวงมาเยอะมากเลยนะครับผมแต่เดิมย้ายจากจังหวัดชลบุรีก็มีความรู้ด้านป่าไม้มีความรู้ด้านที่ดินค่อนข้างจะดีครับก็ทำหน้าที่นี้มาโดยตลอดในการรับราชการนะครับในโอกาสนี้นะครับหน่วยงานราชการที่มาร่วมเป็นสักขีพยานว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่จะได้สนทนาความรู้ด้านการออกโฉนดที่ดินหรือกฎหมายที่ดินให้กับคณะสงฆ์จังหวัดเลยได้รับทราบเพื่อในวันข้างหน้าก็อาจจะมีหลายรูปในห้องประชุมแห่งนี้ท่านก็จะได้มีโอกาสเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดนะครับก็จะได้มีความรู้ด้านกฎหมายที่ดินไปพิจารณาในการจัดตั้งวัดหรือทำวัดว่ามันควรเป็นเช่นไรจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับก็ผมมีความยินดีมากนะที่ได้มาร่วมในการขับเคลื่อนโครงการให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านที่ได้มาให้ความสำคัญในการปกป้องและคุ้มครองพระพุทธศาสนาได้ร่วมกันสนทนาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินการโครงการในครั้งนี้จะก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในการดำเนินการด้านเอกสารสิทธิ์ที่ดินของวัดได้อย่างถูกต้องอันจะนำไปสู่การคุ้มครองพระพุทธศาสนาและธรณีสงฆ์ได้อย่างมั่นคงสืบไปนะครับซึ่งในการที่วันนี้นะครับท่านผู้จัดได้มาจัดที่วัดร่มโพธิธรรมมาถูกแล้วนะครับเพราะว่าวัดนี้เป็นเคสที่ต้องตรงกับที่ท่านประชุมในวันนี้นะครับผมขออนุญาตดูที่ป่าไม้ส่งให้ผมนะครับเขาส่งคำสั่งสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่6อุดรธานีเป็นคำสั่งที่379
2569 ลงวันที่ 15 กรกฎาคม 2569 ส่งแผนปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายกับวัดร่มโพธิธรรมในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูค้อภูกระแตอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ โดยอ้างปฏิบัติการฟ้าสางที่หนองหินนะเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเพื่อให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นประสิทธิภาพก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเหมือนคุ้มครองวัดว่ากันนะครับ โดยนะครับมีองค์ประกอบบอกว่า1 2 3 4 5 6 7ก็คือส่งผู้บริการส่วนป้องกันรักษาป่าและผู้ไฟป่าส่งเจ้าพนักงานป่ามาชำนาญงานส่งเจ้าหน้าที่ป้องกันรักษาป่ารย9ภูหอผาขาวเอราวัณมาคุ้มครองวัดว่างั้นแต่มันก็คือมันมายึดที่ของวัดด้านหลังซึ่งเราก็ว่ากันไปเพราะว่าเขาส่งมาผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนนึงแต่ผมมาที่กลางนะครับผมก็ไม่ได้เข้าข้างป่าไม้ซะทีเดียวผมก็ไม่ได้เข้าข้างวัดซะทีเดียวผมมาเนี่ยเพื่อมาบอกกล่าวท่านนะครับว่าสิ่งที่ดำเนินการในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคณะสงฆ์เป็นอย่างยิ่งนะครับก็ต้องในการนี้ก็ขอใช้เวลาในการสนทนาในเรื่องกับท่านเพียงเท่านี้ครับกับนมัสการครับครับผมครับก็ขอบคุณนะครับท่านวันชาติวรรณพรามในอำเภอหนองหินนะครับในลำดับต่อไปเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับก็จะมีการบรรยายสู่บทเรียนเลยนะครับที่จะบรรยายให้ท่านเปิดหนังสือขึ้นมาเลยนะครับเปิดแฟ้มนี่ครับผมครับหนังสือนี่ครับออกมาเลยนะครับผมทุกท่านเลยนะครับสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านพระเถรานุเถระที่เคารพทุกๆรูปครับที่จบไปนั้นเป็นการกล่าวเปิดงานของนายอำเภอหนองหินจังหวัดเลยซึ่งเป็นข้าราชการที่รับผิดชอบพื้นที่ของอำเภอหนองหินท่านก็ได้มาปรารภในที่ประชุมของเจ้าคณะพระสังฆาธิการจังหวัดเลยที่มาร่วมประชุมกันในวันนั้นแล้วท่านก็พูดเป็นกลางๆท่านไม่ได้เข้าข้างใครเล่าสถานการณ์ที่ผ่านมาว่าท่านได้ถูกเรียกตัวเข้าไปประชุมที่จังหวัดบ่อยครั้งแล้วท่านก็นำหลักรัฐศาสตร์ไปเสนอต่อที่ประชุมสอบถามถึงป่าไม้ถึงการทำรังวัดที่วัดร่มโพธิธรรมที่ผ่านมาทางป่าไม้ก็บอกว่ายังคลุมเครือยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้นี่คือสิ่งที่ท่านบอกเล่าในส่วนของวัดร่มโพธิธรรมและท่านก็ยังยอมรับตัวท่านเองด้วยว่าในตัวของท่านหรือส่วนตัวท่านเนี่ยเป็นถึงขนาดนายอำเภอท่านยังไม่รู้กฎหมายคณะสงฆ์เท่าที่ควรเลยแล้วประชาชนคนทั่วไปข้าราชการที่มีฐานะต่ำลงไปเนี่ยเขาจะรู้ได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นข้อที่ทำให้เราฉุกคิดและน่าคิดอยู่ประการหนึ่งเหมือนกันนะฮะแล้วข้อต่อมาท่านบอกว่าท่านได้พูดคุยกับบิ๊กเต่าอาตมาก็ไม่รู้ว่าบิ๊กเต่านี่คืออะไรนะอาตมาไม่ทราบนะโยมใครรู้จักบ้างบิ๊กเต่าเป็นเต่าคลาน4 ขาหรือเปล่าหรือยังไงนายอำเภอบอกว่าท่านได้พูดคุยกับบิ๊กเต่าบอกว่าอย่าบังคับใช้แต่กฎหมายว่าอย่างนั้นควรที่จะดูบริบทและสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นนั่นก็คือชาวต่างประเทศที่เขาเข้ามาศึกษาเรียนรู้ธรรมะแล้วมาช่วยทำให้อำเภอหนองหินเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนี่นายอำเภอว่าอย่างนั้นนะไม่รู้ว่าบิ๊กเต่าอะไรเนี่ยเขาจะฟังหรือเปล่าและอีกประการหนึ่งก็คือหลังจากที่ท่านได้เข้าประชุมหารือได้บอกได้แจ้งอะไรกับใครต่างๆแล้วท่านก็เป็นผู้ประสานงานเพื่อขอให้ทางจังหวัดเลยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเนี่ยให้มีความเข้าใจถึงชาวต่างชาติ
ที่เขาเข้ามาศึกษาเรียนรู้หลักธรรมข้อปฏิบัติธรรมในวัดร่มโพธิธรรมนี้ด้วยเพราะเขาเข้ามาเนี่ยประโยชน์มันก็จะเกิดขึ้นกับตัวอำเภอหนองหินอย่างเห็นได้ชัดเลยท่านว่าอย่างนั้นในฐานะที่ท่านเป็นนายอำเภอเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับอำเภอหนองหินส่วนมากเกิดขึ้นจากใครจากที่ใดท่านรายงานผู้ว่าเกิดขึ้นจากชาวต่างประเทศจำนวนมากมายมหาศาลที่เดินทางมาอยู่ที่วัดร่มโพธิธรรมนี่แหละเพราะว่าท่านเหล่านี้ก็จะไปจับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาดอำเภอหนองหินชาวบ้านที่มีผลผลิตทางการเกษตรการค้าขายอะไรต่างๆก็จะมีสภาพที่คล่องแล้วเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยท่านว่าท่านก็เลยบอกท่านผู้ว่าการที่หน่วยงานที่ไปดำเนินการปิดประกาศแล้วก็ไปกลั่นแกล้งเพื่อที่จะไม่ให้ต่อวีซ่ากับชาวต่างประเทศที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดร่มโพธิธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเลยนายอำเภอท่านเสนอต่อผู้ว่าอย่างนี้โยมนี่ต้องอนุโมทนาบุญกับนายอำเภอเขานะโยมนะที่นายอำเภอเนี่ยทำงานแบบใช้ปัญญานายอำเภอท่านนี้มีปัญญาดีนะคือไม่ใช้อารมณ์แต่ข้าราชการบางพวกนี่เขาใช้อารมณ์ไงกูไม่ชอบมึงทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นกูต้องตัดแข้งตัดขามึงให้หมดอันนี้เขาใช้อารมณ์โยมแต่ไม่ได้ใช้ปัญญาแต่นายอำเภอชื่อว่านายวันชาติวรรณพรามเนี่ยเขาใช้ปัญญาคิดพิจารณาแล้วก็เห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติกิจกรรมในวัดร่มโพธิธรรมดังกล่าวในอำเภอก็รายงานต่อผู้ว่าให้ผ่อนผันออกวีซ่าให้กับคนเหล่านี้ชาวต่างประเทศเหล่านี้เถอะเข้ามาเนี่ยสร้างสิ่งดีๆให้กับจังหวัดเขาไม่ได้มาทำลายอะไรเลยผู้ว่าก็ยินดีแล้วก็เซ็นหนังสืออนุมัติให้ต่อวีซ่าทำวีซ่าอะไรให้ตามปกตินะฮะแล้วจากนั้นท่านก็ช่วยเหลือกับทางวัดอีกหลายต่อหลายประการแต่ไม่ได้ช่วยโดยตรงนะช่วยพูดช่วยเจรจาช่วยต่อรองทำความเข้าใจนี่เขาเรียกว่าข้าราชการที่มีปัญญาเขาจะทำงานลักษณะเช่นนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับท่านนายอำเภอวันชาติวรรณพรามท่านนี้ด้วยชีวิตท่านก็จะมีแต่ความเจริญนั่นแหละไม่ต้องเดาหรอกนะพูดไปตรงๆเลยว่าเจริญลูกเดียวคนแบบนี้ไม่มีตกต่ำแต่ถ้าใครใช้อารมณ์มาทำลายความเจริญรุ่งเรืองของวัดวาอารามหรือใช้วิธีการแบบใดยังไงก็ตามเถอะมันจะไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอีกต่อไปแล้วโยมเพราะกรรมเนี่ยมันหนักอาตมานี่พูดหลักกรรมนะโยมไม่ได้ไปแช่งเขานะแต่เมื่อเขากระทำแบบนี้แล้วกรรมก็ต้องส่งผลถึงเขาแน่นอนหลีกไม่พ้นพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสยืนยันไว้เลยว่าทำกรรมเช่นใดก็ได้รับผลนั้นแล้วเรียบร้อยจบแล้วมันเป็นอโหสิกรรมคือกรรมสำเร็จอโหสินี่คือกรรมสำเร็จแล้วนะแต่จะส่งผลหรือไม่ส่งผลเมื่อไรอย่างไรนั้นมันก็ไปว่ากันที่เหตุและปัจจัยข้างหน้าต่อนี่คือศาสนาพุทธโยมเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ศาสนาแห่งอารมณ์ถ้าคนเรามนุษย์เรานะทำอะไรใช้แต่อารมณ์ใช้แต่อารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการของมนุษย์นะโยมส่วนจะเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่โยมก็ไปตีความเอาเด้ออาตมาจะไม่ตีก็ตีความไปแล้วเดี๋ยวจะถูกตีก็ให้โยมตีกันเองที่บ้านนั่นแหละตีความเอานะต้องชื่นชมนะโยมนายอำเภอท่านนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่มีปัญญามีน้ำจิตน้ำใจงดงามจริงๆฟังคำท่านแล้วเนี่ยมองออกเลยว่าเป็นคนเช่นไรอาตมาภาพไปโอกาสหน้าจะต้องไปเยี่ยมท่านสักหน่อยแล้วท่านนายอำเภอท่านนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะนี่ก็เป็นเหตุการณ์เริ่มต้นของการจัดกิจ
กรรมโครงการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาโดยการออกโฉนดที่ดินให้วัดของวัดร่มโพธิธรรมที่อาราธนาคณะสงฆ์จังหวัดเลยทั้งจังหวัดทั้งฝ่ายธรรมยุทธ์ฝ่ายมหานิกายมาร่วมประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการที่วัดร่มโพธิธรรมวันแรก22 สิงหาคมพระพุทธศักราช2569ที่ผ่านมาหมาดๆไม่กี่วันเองโยมอาตมาเนี่ยเป็นคนไปถ่ายทอดสดงานนี้ทั้งงานเลยนะแล้วก็เทปบันทึกมาเปิดให้พวกเราได้ฟังยังมีอีกนะเมื่อสักครู่นี้เสียงที่ต่อจากท่านนายอำเภอนั่นแหละคือพยากรณ์หลักเดี๋ยวจะมาบรรยายในที่ประชุมเรื่องที่ดินวัดว่าจะถูกต้องอย่างไรจะทำยังไงเดี๋ยวมาฟังกันในโอกาสต่อไปวันนี้เวลามาสู่ช่วงท้ายแล้วท่านผู้ฟังก็ขอให้พวกเรานะอย่าตระหนกตกตื่นขอให้ตั้งสติมีสมาธิภาวนากันไว้โยมปัญญามันจะเกิดนะเมื่อเกิดปัญญาแล้วแก้ปัญหาได้แน่นอนขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรหมดเวลาท่านผู้ฟังขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรมสีส่งไข่ปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายไปเกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เอาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธรรมสารถิสัทธาเตวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตะมังแปลได้ใจความว่าการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแล้วนึมาแถมแล้วเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงวัดมาถึงในห้องตุเจ้ามาถึงในบ้านมาถึงบนเรือนมาถึงที่นอนมาถึงในเรือนมาถึงในสุดในมุ้งมาถึงเตาไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงพี่น้องที่ดูวิทยุน้อยข้อบัญญัติของสัพพุริสะเพิ่นบอกไว้สัตบุรุษอยากจะเป็นสัตบุรุษมีการทานเป็นแม่หญิงก็เป็นสัตบุรุษได้สตรีได้เนื่องเฮือตานข้อที่สองบรรพชาถือบวชเป็นอุบายเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนี้ตุลุงก็ทำมาแล้วบวชเมื่ออายุ15 ปีมาเดี๋ยวนี้ย่างเขา72แล้วบ่เคยศึกษาลาเพศเป็นอุบายเว้นจากการเบียดเบียนกันอยู่วัดมาได้เบียดเบียนไผไปบิณฑบาตเมื่อเป็นเนนมาแล้วก็บ่เบียดเบียนไผใส่ก็ฮับเอาเหียไผบ่ใส่ก็แล้วไปเหียบ่ไปขอของคนนั้นคนนี้เอามาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวสุดแล้วแต่ไผจะฮื้อเอามาตานก็ฮับของเปิ้นเหียคนฮื้อก็บ่เดือดร้อนเพราะเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนบ่ได้ไปขอของเปิ้นบ่ได้ไปบุกทุบตีไผอันนี้ฮ้องว่าบรรพชาถือบวชเป็นอุบายเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันศรัทธาก็บ่ไปเบียดเบียนไผ
ใครมาก็มาบ่มาก็บ่มาทุดแล้วแต่ใจไผใจมันบ่ไปบังคับบัญชาไผเป็นคนมหาหน้าสักเตื้อตายไปเอาศพมาไว้วัดก็บอกว่าอย่างกันอันนี้ห้องว่าบรรพชาถือบวชเขาเป็นผู้เจ้าแล้วเว้นจากอุบายเบียดเบียนซึ่งกันและกันบ่เบียดเบียนไผหนึ่งทานสองบรรพชาจำไว้เนอะบุญจะถามว่าสัพพุริสธรรมมีกี่อย่างมีตอบว่ามีสามอย่างหนึ่งทานสองบรรพชาถือบวชสามมาตาปิตุอุปถานะมาตาปิตุอุปถานะแปลว่าปฏิบัติมารดาบิดาให้เป็นสุขปฏิบัติมารดาบิดาให้เป็นสุขมาตาปิตุอุปถานะอุปถานมาตาปิตุอุปถานะหรือมาตาปิตุอุปถานปฏิบัติบิดามารดาให้เป็นสุขเพราะว่าสัพพุริสะนี้จะต้องเมื่อพ่อเมื่อแม่มีความสุขอันนี้ตุลุงก็ปฏิบัติมาแล้วเมื่อมีชีวิตพ่อแม่ได้สบายกับตุลุงเพราะว่าลูกอยู่วัดดึงบอกไปหายไปขาดที่ไหนอยู่กับพระเจ้าพ่อแม่ก็สบายใจมีความสุขกับลูกยิ่งได้บวชได้เรียนเทศน้ำเทศธรรมได้ตอนเมื่อหนุ่มๆพ่อนี่จะไปโตยกุฏิกุตังตุลุงไปเทศที่ไหนก็ไปโตยไปเทศแม่แตกก็ไปโตยไปเทศเจดีย์แม่ครัวก็ไปโตยไปเทศตั้งสันปะตองก็ไปโตยเพราะว่ามีความสุขที่หันลูกได้เทศทำให้คนอื่นฟังคนอื่นฟังแล้วก็ซึ้งใจม่วนใจเพราะฉะนั้นไผ่ยังบ่มีให้เป็นสัตบุรุษก็คือปฏิบัติธรรมสามอย่างนี้เรียกว่าสัตบุรุษหรือว่าสัพพุริสบัญญัติสัพพุริสธรรมสัพพุริสธรรมคือธรรมที่เป็นสัตบุรุษให้เป็นคนเป็นสัตบุรุษบอกถึงขนาดบัณฑิตนักปราชญ์ด้วยนะมอกสัตบุรุษเนี่ยก็ตั้มอยู่ในธรรมสามอย่างถ้าตุลุงถามว่าสัพพุริสธรรมมีกี่อย่างคือตอบว่ามีสามอย่างหนึ่งทานสองบรรพชาสามมาตาปิตุอุปถานะแปลว่าปฏิบัติมารดาบิดาให้เป็นสุขตุลุงได้นำเอากรรมนี้มาเสนอเพื่อท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อเราจะได้เป็นสัตบุรุษมีคนเคารพมีคนนับถือมีพ่อก็สบายใจมีแม่ก็สบายใจตัวอยู่วัดสถานสบายใจตัวอยู่บ้านตัวเจ้าก็สบายใจตัวเพราะมีธรรมสามอย่างทานบรรพชาหรือบวชมาตาปิตุอุปถานะสามอย่างจำไว้เนอะแล้วต่อไปนี้จะได้เอากรรมโบราณมาเสนอเพื่อพี่น้องทั้งหลายได้รับทราบอันใดดีเราจะได้นำไปปฏิบัติอันใดบ่ดีเราก็ละเว้นเมื่อ2-3 วันก่อนได้นำเอากรรมเสนอว่าอย่าไปติดกระแสอย่าไปแผ่หูตวานอย่าไปลวนผสมอย่าไปถมสมุติอย่าไปขุดธรณีได้อธิบายกูอย่างแล้วติดกระแสก็ติดคุณงามความดีของเปิ้นจะได้ระเบิดเปิ้นได้แผ่ตวานคือแผ่ประตูเพื่อมันกว้างขวางออกไปแผ่อำนาจวาสนาของตัวในทางที่บทถูกบทต้องเป็นต้นว่าเป็นแก่บ้านหมาเฮาเขาใส่หมาตัวนี้แก่บ้านก็เฮาอันนี้เป็นต้นแผ่ตวานทวารก็คือประตูรานผนมคือของเปิ้นของตัวบุเอามาผสมประสานเป็นของตัวมด
ถมสมุทรคือถมสระน้ำเก่าแก่เอามาแปลงหอแปลงเรือนหรือถมคุณงามความดีของคนอื่นพ่อแม่เลี้ยงมาทับถมบุญคุณของพ่อของแม่หมดขุดคอธรณีขุดธรณีคือขุดวัดห้างขุดธาตุห้างขุดบกหัวใจพระเจ้าอันนี้ขุดธรณีหมายถึงขุดค้นเอาทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่มาขายกินเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ไปบังคับให้เพิ่นเอาโฉนดเอาที่ดินไปขายหรือไปจุพ่อจุแม่หมู่นี้เรียกว่าขุดธรณีอันสุดท้ายเรียกว่าคุยสมณะขุดธรณีและคุยสมณะหมายความว่าอย่างใดสมณะนี่ก็คือนักบวชเป็นพระฤาษีจีพรามก็เรียกว่าสมณะนักบวชเป็นแม่ชีบวชเป็นภิกษุณีก็นักบวชเป็นเณรก็นักบวชเป็นพระเจ้าก็นักบวชแล้วอยู่บดายไปหาเรื่องใส่นักบวชคุยสมณะหมู่นี้เพิ่นว่าจะไปเนี้ยเพิ่นอยู่วัดถ้าว่าสมณะนั้นประพฤติตัวบ่ถูกต้องเพื่อหวังผลประโยชน์ของส่วนรวมผลประโยชน์ของวัดอันนี้นี่ตัวนุ่งผ้าเหลืองแท้ใจบ่เป็นผ้าเหลืองไล่ออกวัดได้พวกนี้เพราะว่าคนเอาพระเจ้าไปขายเอาเงินวัดไปเล่นหวยเอาเงินวัดไปซื้อรถมาใจเป็นส่วนตัวอันนี้บัจใจสมณะเพราะว่าเอาผ้าเหลืองมาตุ้มมาห่มมาได้แต่ว่าถ้าเปิ้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไล่เปิ้นคุยเปิ้นดังที่เราเคยได้ยินเปิ้นปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าไปไล่เปิ้นออกจากป่าแล้วไปเอาโฉนดมาที่นั้นมาเป็นของตัวไล่เปิ้นแล้วเอาที่มาเป็นของตัวอันนี้ห้องได้เต็มปากว่าคุยสมณะแต่ถ้ามณะคุยทุเจ้าคุยเจ้าบ้านก่อนนี้อันนี้เดือดร้อนแน่ต้องไล่อยู่ไปได้ถ้าอยู่ก็คุยวัดโกวาคุยเงินคุยทองดูเพื่อหาประโยชน์ส่วนตัวบัดทำประโยชน์ส่วนรวมบัดทำวัดทำวาเงื้อเจริญรุ่งเรืองขึ้นนับวันจะถอยลงไปถึงวันศรัทธาก็บ่ค่อยชอบหนีไปตามที่อื่นหนีไปปฏิบัติธรรมอยู่ศาสนาอื่นอันนี้คุยได้ตุลุงกล้าพูดเต็มปากว่าคุยได้เพราะมันบ่ทำประโยชน์บ่สูดโง่โกห้องอย่างสักอย่างบ่ทำประโยชน์อะไรอย่างสักอย่างบ่เมตตาพาล้มไผ่สักอย่างอันนี้ก็ควรคุยได้อันอยู่ดีๆเพิ่นจะทำความดีทำให้วัดให้วาเจริญรุ่งเรืองอันนี้ไปคุยเพิ่นอันเนี้ยบ่ดีทำอยู่เฉยๆนั่นเถอะบอกควรจะทำอันนี้ห้องว่าคุยสมณะกระแสแผ่ตวานรานผนมถมสมุทรขุดธรณีคุยสมณะอันนี้ได้นำไปเสนอแล้วเนอะวันหน้าเปลี่ยนทำไมแล้วตุลุงจะถามใครได้ก็ตอบตุลุงมาสิ่งที่ควรทำมีกี่อย่าง1จุดกระแสแผ่ตวาน2วานผนม3ถมสมุทรเป็น4ขุดธรณีเป็น5คุยสมณะเป็น6สิ่งที่ควรทำมีกี่อย่างคือตอบว่ามี6อย่าง1จุดกระแส2แผ่ตวาน3วานผนม4ถมสมุทร5ขุดธรณี6คุยสมณะเคยได้ยินไผ่เอามาว่าพ่องกองลองคิดใจไผ่เถอะตั้งแต่คนที่ฟังทุลุงวันนี้นะเกิดมานี่เคยได้ยินพ่องกองถ้าเคยได้ยินก็แล้วไปถ้าบ่เคยได้ยินก็แสดงว่า
เป็นโจกของคนฟังที่ตุลุงนำมาเสนอบุญรักษากุศลสัพพิติโยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวนตาลาโยสุขีทีคายุโกภวะอะวิวาทนะสีริสนิจังพุทธาปจายิโนจตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังทุกวันฉันมีความสุขหัวใจไม่อยากจะคิดอะไรมีหัวใจเหมือนฟองว่างเปล่าไม่โกรธไม่แค้นไม่เกลียดใครให้ใจมองเศร้าใครว่าอย่างไรช่างเขาตัวของเรารู้ตัวเราดีท่องไปเที่ยวไปให้หมดสิ้นวันชาติหนึ่งชีวิตแสนสั้นขอใช้มันให้ช้ำชีวีมืดค่ำง่วงเหงาสู้กายเข้าถ้าพอมีที่ถ้าหากเจ้าของเขามีต้องขอโทษที่มิได้ตั้งใจจะเป็นชีวิตเสเพลแต่จิตใจไม่เคยเกเรหลอกลวงทำร้ายใจใครแต่เรื่องความรักใครรอต้องขอเสียใจฉันมอบถวายวัดไปพร้อมกับหญิงชายคู่นั้นนานแล้วนี่คือฉันเองที่อยู่ที่มีเรือนร่างอาจเลอโลกีฉันก็มีหัวใจผ่องแผ้วเลิกไฟเพ้อฝันถึงวิมานชิมพลีเมืองแก้วหลับได้คืนพอแล้วไม่เป็นนกแก้วในกรงของใครนี่คือฉันเองที่อยู่ที่มีเรือนร่างอาจเลอโลกีฉันก็มีหัวใจผ่องแผ้วเลิกไฟเพ้อฝันถึงวิมานชิมพลีเมืองแก้วหลับได้คืนพอแล้วไม่เป็นนกแก้วในกรงของใครบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แว่นตาธรรมดาทั่วไปนะทุกคนแต่นี่คือแว่นตา AI อัจฉริยะปรับโฟกัสอัตโนมัตินวัตกรรมสุดล้ำที่ทีมวิจัยระดับท็อปจากอิสราเอลร่วมมือ ฉันฝันเพื่อเธอสุขสันต์พบวันสดใส
ปัดเลือกยุงรินมีให้บินตอมตายแม้ลมหายใจฉันยังกรองให้เธอแหวกเมฆใหญ่น้อยที่ลอยขวางหน้าหอบเธอขึ้นฟ้าเป็นดาวเลิศเลอฝากส่องเรืองรุ่งเหนือดาวกรุงลอยเกลอฉันนอนละเมอเธอด้วยความดีใจยินดีที่เห็นเธอเป็นสุขรื่นเริงสนุกเพลิดเพลินชีวิตใหม่ฝากดินฝากฟ้าขอจงปกป้องโพยภัยให้ดาวน้อยสุขใสใช้ไลอยู่ชั่วนิรันดร์จากใจดวงนี้ที่มีแต่ให้ยากเย็นเพียงไหนทุ่มเทฝ่าฟันสิ่งหนึ่งค่าน้อยขอคืนเป็นรางวัลขอช่อไม้จันทร์วันฉันนอนกองฟอนรื่นเริงสนุกเพลิดเพลินชีวิตใหม่ฝากดินฝากฟ้าขอจงปกป้องโพยภัยให้ดาวน้อยสุขใสใช้ไลอยู่ชั่วนิรันดร์จากใจดวงนี้ที่มีแต่ให้ยากเย็นเพียงไหนทุ่มเทฝ่าฟันสิ่งหนึ่งค่าน้อยขอคืนเป็นรางวัลขอช่อไม้จันทร์วันฉันนอนกองฟอนคนนี้นั้นมีแต่ให้เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่อยากได้อะไรให้ทันทีให้เจ้ามากอย่างนี้ไม่ดีอีกหรือแม่คุณพี่คนนี้นั้นมีแต่ชะนายเห็นพี่เป็นหุ่นเจ้าได้กำไรรู้ไม่ใครขาดทุนดอกเบี้ยความรักสิ้นสูญต้นทุนรักก็ไม่เห็นทำเหมือนพี่ไม่มีหัวใจใครนะใครที่ทำให้เป็นให้เจ้าหมดแล้วพี่ไม่แคล้วต้องลำเค็นหรือเป็นกรรมของเราคอยเฝ้าราวีพี่
วันนี้พี่ก็ยังให้เจ้าวันไหนเจ้าจะให้พี่ให้ความจริงใจให้ความรักพี่บ้างสิให้เจ้ามากอย่างนี้ให้พี่ไม่ได้เชียวหรือจัดการปัญหาสิวควบคุมความมันแบบที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำด้วยยูซ r รินเจลทูโฟมลองเลยหยุดจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตไปเถอะทุกเดือนคุณก็แค่โยนเงินทิ้งไปลองใช้สิ่งนี้แทนประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตได้อย่างน้อยคืนนั้นมีเธอศพอิงอกฉันพอสอพนคำรำพันเสกสรรเอ่ยคำปลอบใจจวบจนฟ้าสางสว่างไปแววเสียงสำเนียงนกไพรกล่อมให้นวลน้องนิทรามีรักเคียงใจหรือไทยสุขสันต์ชวนชี้ให้ชมดวงจันทร์คืนนั้นสุขล้ำอุราแจ่มจันทร์นั้นงามอารามตาข้าชมพิรมน้องข้าพันสุดานั้นตักแกนมองคืนนี้คืนนั้นผิดกันไปข้าเปล่าเปลี่ยวใจใครพาน้องข้าจากจรโกรธแค้นเคืองใครใหญ่ตัดร้อนเคยรักเคยวอนรำพันหรือใจเจ้านั้นเป็นคืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใสคนรักกันเพียงดวงใจเคยหมายมั่นไว้ยั่งยืนข้าคอยขวัญตาทุกค่ำคืนข้านอนฝันยังซื่นทุกวันคืนควรคร่ำคอยหาคืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใสคนรักกันเพียงดวงใจเคยหมายไว้ยั่งยืนข้าคอยขวัญตาทุกค่ำคืนข้านอนฝันยังซื่นทุกวันคืนควรคร่ำคอยหา ค
ยกระดับเช้าดีด้วยเนสกาแฟโกลด์คัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพดื่มด่ำกับเนสกาแฟโกลด์นี่คือผลิตภัณฑ์ย้อมผมสมุนไพรที่สามารถใช้ย้อมคิ้วได้ด้วยและผลิตภัณฑ์นี้มาในขวดขนาดใหญ่ดังนั้นแม้ว่าคุณจะมีผมงอกมากขวดเดียวก็สามารถใช้ได้นานหลายปี
ระทวยระทึกหรือไทยไรเพื่อนใจนึกอยากเป็นเดือนมีดาวล้อมเกลื่อนรอบกายมองดูตัวเราแสนว่างเปล่าเดียวดายน่าอายควยเขินป่านนี้เขานอนชิดเดือนวันชวนเชิญแต่เราส่วนเกินเขาคงเหมือนให้คอยมนต์อันใดมัดใจเราให้ห่วงหาใจก็รู้ดีว่านี่แหละนาปมด้อยคนมีภรรยาเขาหรือจะมาได้บ่อยเราก็เฝ้าแต่คอยดวงใจละห้อยคอยหาดูนเดียวดายเขาคงจะนายไม่มาหรือว่าทำเมินเมื่อยามนิทราของภรรยาคุณเพลินปล่อยให้ส่วนเกินขอมอนเพลินแทนคุณ Dentiste Fresh Breath Spray. I always carry it with me and I can't go anywhere without it.
สมใจหลบไปเพื่อเช็ดน้ำตาอย่าบอกให้รู้ถึงความดีใจรู้ไว้ว่ายังมีอีกคนที่ยังรักเธอยังทนเสียวฟันกันอยู่หรอครับ ผมแนะนำเซนโซไดน์ช่วยลดเสียวอยากลืมคนที่เคยทำให้เราเจ็บปวดร้าวระทมทุกข์ราวหลอกลวงดวงใจเราดุจดังคนไม่มีค่ากล่อมกลืนน้ำตาช้ำระทมรู้ว่าช้ำแต่ก็ทนกล่อมกลืนสุดฝืนจำต้องกลืนน้ำตาสู้ทนทำใจไม่อยากให้ใครได้รู้ว่าสุดท้ายเธอมานี้ฉันไปจบลงกันทีด้วยเธอมีรักคนใหม่จะยอมช้ำใจเศร้าตรอมตรอม อยากลืมคนที่เคยทำให้เราเจ็บปวดร้าวระทมทุกข์ราวหลอกลวงดวงใจเราดุจดังคนไม่มีค่ากล่อมกลืนน้ำตาช้ำระทมรู้ว่าช้ำแต่ก็ทนกล่อมกลืนฝืนสุดฝืนจำต้องกลืนน้ำตาสู้ทนทำใจไม่อยากให้ใครได้รู้ว่าสุดท้ายเธอมานี้ฉันไปจบลงกันทีด้วยเธอมีรักคนใหม่จะยอมช้ำใจเศร้าตรอมตรอม ซ่อนรักรักซ่อนซ่อนรักสลักใจรักซ่อนถึงในเหตุไฉนเธอจะรู้ ไม่กล้าเอ่ยปากให้นึกกระดากอดสู้อับอายน้องปองเคียงคู่เกียรติรู้เกินสักทีด้วยชนถึงทนอายเนียมแต่เนียมใจถึงไกลเหมือนไกลสุดปองไม้เกินสักทีอยากเอื้อมโลกฟ้าสุดฟ้าบุญญาไม่มีซ่อนรักไว้ในสวงพี่กว่าชีวีมาลายหากพี่รู้โฉมตูมีคู่ราจะหลีกทางการดาไม่ปรารถนาเคียงกายกลัวรักซ้อนเก็บรักซ่อนสุดเสียดายบุญไม่เคียงกายอกกระต่ายจึงเหงาซ่อนรัก
ซ้อนนอนสมเศร้าดุดไฟเผาพลานสวงหากที่รู้ชมตรูมีผู้ราอย่าหลีกทางการดาไม่ปรารถนาเคียงกายทั่วรักซ้อนเก็บรักซ่อนสุดเสียดายบุญไม่เคียงกายอกกระต่ายจึงเหงาซ่อนรักซ่อนหยอกย้อนสนิทในรักเจ้าซ่อนใจเก็บซ่อนไว้ไม่แบ่งเบาจูบเจ้าเพียงลมกอดรักเชยชมแต่เงาซ่อนรักซ่อนนอนสมเศร้าดูดไฟเผาพลานสวง พักหน่อยดีกว่า งานทั้งหมดเนี่ยพี่ขอก่อน5 โมงนะพี่ผมถึงแล้วนะครับ พี่อยู่ไหนว่าจะหักใจไม่คิดเยื่อใยไปถึงแล้วไปไม่ขอแค่หนึ่งเลิกคิดถึงอีกต่อไปแต่ความหลังเมื่อครั้งรักกันใหม่ๆหวนคิดคราใดหักใจไม่ได้อกเอ่ยกลับห่วงไม่หายน้องไปหนใดเล่านาลับเลยไม่เคยหันหน้ากลับคืนมาหาพี่บ้างเลยสุขชะไหนหมดใจฉันได้น้องเอ่ยมิรู้เจ้าเลยเยื่อใยมิเคยนำพาคุณงามความดีเจ้ามีพี่ซึ้งตรึงใจถึงเจ้าพลั้งพลาดไปใช่ลืมน้ำใจแก้วตาอันลิ้นกับฟันนั้นกระทบกันได้นะพี่พลั้งไปแล้วแก้วตาโปรดอย่าเคืองจงคิดอภัยเจ้าอยู่ไกลไกลหนใดจะไปสอหารับขวัญช่วยซับน้ำตาปลอบการดาหายของคุณใจกลับเถิดนะกลับมาสัญญากันใหม่เข็นพี่ไปใหญ่อภัยแล้วดวงชีวาเจ้าอยู่ไกลไกลหนใดจะไปสอหารับขวัญช่วยซับน้ำตาปลอบการดาหายของคุณใจกลับเถิดนะกลับมาสัญญากันใหม่แค้นพี่ไปใหญ่อภัยแล้วดวงชีวาไปทำสิ่งที่รักได้ทุกวันเพราะแอฟดูแลตัวเองด้วยแบรนด์ดังนกแท้ที่มีนานะและสิงค์เอาความขมขื่นไป
บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้นรสชาติบาดแผลขมขื่นแม่คงช่วยกลืนให้ไกลแสนไกลเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่คงให้มันไหลลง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 ลับไปโอ้แม่คงที่โค้งคดไกลเปรียบยังมีเท่าน้ำใจคดเขี้ยวเชี่ยวไหลกว่าลำโค้งเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่คงให้มันไหลลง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 ลับไปโอ้แม่คงที่โค้งคดไกลเปรียบยังมีเท่าน้ำใจคดเขี้ยวเชี่ยวไหลกว่าลำโค้งจุกเสียดแน่นท้องนี่เลยแก๊ส10 1 เม็ดให้ 2 คุณประโยชน์แก๊ส10ขับลมช่วยย่อยอาหาร นี่หรือคนซื่อที่ฉันแสนรักคนดีที่เคยรู้จักคนรักที่เคยบูชากลับมาแปรเปลี่ยนไปได้หลายหน้าโธ่เอ๋ยโอ้อนิจจาสมคำเขาว่าดังทานน้ำไหลหน้าฉันก็ยังคงใช้หน้าเดิมไม่มีส่วนใดไหนเพิ่มแต่งเติมให้เป็นหน้าใหม่แต่เธอกลับจำหน้าฉันไม่ได้สบตาแกล้งทำเฉยไปเหมือนมองเสาไฟอยู่ริมทางเดินเธอที่มีที่ไปทำฉันที่หลงไว้ใจจึงช้ำจนยับและเยินเหลือทนมองความห่างเหินช้ำใจกับการมาเกินเยื่อใยเหมือนไม่เคยมีกราบหมอนสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันอย่าให้หลับฝันเห็นหน้าคนหัวใจสิ้นปราณีให้ฉันฝันว่านอนกอดพี่ยังดีแต่อย่าให้สักแม้นาทีฝันเห็นหน้าดีใจพี่อย่างเธอ ฝันเห็นหน้าคนหัวใจสิ้นปราณีให้ฉันฝันว่านอนกอดพี่ยังดีแต่อย่าให้สักแค่นาทีฝันเห็นหน้าดีใจพี่อย่างเธอ
ยาสีฟันหลอดเนี้ยใช้แค่นิดนึงก็พอคุ้มปะวะ ไม่นะ ถ้าคุ้มจริงต้องเห็นผลจริงสิ เบื้องหลังภาพนี้มีลายเส้นว่าจะมอบรักมอบชีวาจะรักษาสัจจะที่ให้จะมอบใจรักแรกรักเดียวรักเดียวจริงใจสาบานไว้ให้จะรักไม่รู้เสื่อมคลายภาพนี้ให้ไว้แทนตัวยามห่างภาพรอยยิ้มไม่จืดจางเฝ้าเพ่งพิษไม่คิดแนงนายแอบยิงทิ้งมอนทอดถอนใจคอยไปเดียวดายคิดเกรงเจ้านายกลับกลายใจเป็นอื่นไปคร่ำครวญอาวรณ์ซบหมอนสมสารหากภาพนี้มีวิญญาณจะรู้ฉันรักเธออย่างไรเฝ้าคอยรู้ว่าเธออยู่ห่างไกลทุกวันส่งใจไปฝันไม่สายภาพรักภาพนี้ทุกวันอยู่ไกลเฝ้าชมชิดแนบดวงใจอยู่แห่งไหนไม่เคยได้ห่างเฝ้าเชยชมชิดคุณคิดถึงไม่มีวันจางคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าดวงใจ วันอยู่ไกลเฝ้าชมชิดแนบดวงใจอยู่แห่งไหนไม่เคยได้ห่างเฝ้าเชยชมชิดคุณคิดถึงไม่มีวันจางคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าดวงใจไม่ได้จูลี่ทำได้แค่อร่อยง่ายนักหรือกับการให้ฉันลืมเธอมันง่ายเสมอสำหรับคนใจหินข้ามป่าต่างกันราวฟ้าดินรักเกิดจากใจกับรักที่มาจากใจใช่สินะ
ก็เราใช่เนื้อคู่กันจึงต้องมีอันทำให้พันแปรไปแล้วจะต้องสร้างตัวให้เสียเหนื่อยใหญ่ถ้ารู้เธอเนื้อคู่ใครจะเปลี่ยนใจเลิกไม่ไปมายังฉันยังไม่ตายยังหายใจสบายและยิ้มได้เต็มหน้าทนไขลานหัวใจอยู่ทุกเวลาเพื่ออยู่เป็นทุกตาให้สมน้ำหน้าอีกนานเธอปล่อยฉันเก็บความสงสารคืนไปแต่ถ้าจะให้ฝากไว้ก่อนความสงสารไว้วันหนึ่งโชคดีเธอได้แต่งงานช่วยสอนเตือนบุตรหลานอย่าทรมานร้านหัวใจคนยังฉันยังไม่ตายยังหายใจสบายและยิ้มได้เต็มหน้าทนไขลานหัวใจอยู่ทุกเวลาอยู่เป็นทุกตาให้สมน้ำหน้าอีกนานเธอปล่อยฉันเก็บความสงสารคืนไปแต่ถ้าจะให้ฝากไว้ก่อนความสงสารไว้วันหนึ่งโชคดีเธอได้แต่งงานช่วยสอนเตือนบุตรหลานอย่าทรมานพรานหัวใจคนกาแฟทุกแก้วคือโลกใบใหม่ให้ค้นหา Espresso what else เห็นพวงรีดรักที่วางบนหลุมฝังเจ้าใหญ่เล่าเจ้ามาด่วนนี้จากไปชั่วกัน100 วัน10,000 ปีเจ้าจากไปชาตินี้ไม่มีวันที่จะกลับได้แสงเดือนเลื่อนลับและเห็นดวงเทียนและทูปหัวใจเย็นวูบอารมณ์หวั่นไหวกอดเนินที่ฝังน้ำตาหลั่งไหลสุดระทมมองไม่หรือไทยแทบขาดร้องดึกดื่นก่อนคืนเรไรรำร้องน้ำตาอาบน้องเปียกหมอนหลับตาครั้งไรยังให้อาวรณ์เห็นรีดอนุสรณ์บนหลุมฝังนั้นขออธิษฐานให้ดวงวิญญาณของเจ้าจงลอยไปเข้าสู่สวงสวรรค์ชาติหน้ามีจริงแล้วคอยเจอกันสุขจนชั่วนิรันดร์พบกันทุกชาติ
ญของเจ้าจงลอยไปเข้าสู่สวงสวรรค์ชาติหน้ามีจริงแล้วคอยเจอกันสุขจนชั่วนิรันดร์พบกันทุกชาติดื่มแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานาเอสซิงค์ใช้ชีวิตทำสิ่งที่รักได้ทุกวันอย่าโศกไปเลยอย่าเศร้าไปเลยเมื่อเคยรักกันความรักต้องแปรเปลี่ยนผ่านเหมือนความฝันที่แปรเปลี่ยนไปร่วมคู่ครองกันไม่เนิ่นนานวันต้องพลันช้ำใจถึงรักมากแค่แค่ไหนอย่าฝันฝ่ายยังยืนจีรังเกิดจากกรรมเวรสุดแต่กฎเกณฑ์ลิขิตชะตาเป็นคู่สู่สมสร้างมาสูงสุดฟ้าต่ำจนหญ้าบางเมื่อรักมันจริงผ่านสิ่งดวงใจหากใครคิดชังรักแค่จับจูงมุ่งหวังถึงจนก็ยังหวังความรื่นรมเด็ดดอกรักร่วมต้นคนละกิ่งไม่รักจริงจึงจืดจางเหมือนมางผู้ชมแรกรักกันไม่เคยไว้วันท่านคำติชมเบื่อรักเหลือคมอ้างดินฟ้าห่างไกลตัดขาดไมตรีสุดสิ้นกันที่เถิดความรักผมเมื่อคิดมีคู่สู่สมขอเด็ดดมดอกรักร่วมใจจับกิ่งเดียวกันเก็บดอกเดียวกันมันในหรือไทยถึงทุกสุขแท้แค่ไหนขอฝากใจแก่คนรักจริงเด็ดดอกรักร่วมต้นคนละกิ่งไม่รักจริงจึงจืดจางเหมือนมางผู้ชมแรกรักกันมิเคยไว้วันพลันคำติชมเบื่อรักคมอ้างดินฟ้าห่างไกลตัดขาดไมตรีสุดสิ้นกันที่เถิดความรักผมเมื่อคิดมีคู่สู่สมขอเด็ดดมดอกรักร่วมใจจับกิ่งเดียวกันเก็บดอกเดียวกันนั้นในหรือไทยถึงทุกสุขแท้แค่ไหนขอฝากใจแก่คนรักจริง ชีวิตคมคืนน่าชื่นอก
สิ้นใจหรือไทยอ่อนแอคนเราไม่มีแน่แท้เอาแน่อะไรใจคนย่อมวนเวียนไปจนตายรักเปรียบกังหันลมย่อมมีเปลี่ยนแปลงด้วยแรงความชื่นชมหากมัวหลงพะวงต่อคำนิยมชมชื่นมีปรวนแปรชีวิตสวัสดนั้นพลาดผิดไปเพราะไม่ไตรตรองชีวิตก็ต้องเหมือนคนสิ้นใจหรือไทยอ่อนแอคนเราไม่มีแน่แท้เอาแน่อะไรใจคนย่อมวนเวียนไปจนตาย
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่นแต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมองค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้างแต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมงอนใจสุดเหงาลมโชยมาหนาวสั่นยังคิดถึงคืนยามแสนชื่นไม่หายอยากจะหารักได้แทนนั้นได้สุขนั้นลอยไปเลือนลางลับตามองดวงดาวริบหรี่ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมาใจยังปรารถนารอเธอมาเป็นดาวหัวใจเมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่นแต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมองค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้างแต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมงอนใจสุดเหงาลมโชยมาหนาวสั่นยังคิดถึงคืนยามแสนชื่นไม่หายอยากจะหา
มองดวงดาวริบหรี่ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมาใจยังปรารถนารอเธอมาเป็นดาวหัวใจแสนชื่นหายอยากจะหารักได้แทนนั้นได้สุขนั้นลอยไปเลือนลางลับตามองดวงดาวริบหรี่ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมาฝรั่งเห็นแล้วตาค้างใครจะคิดว่าเทคโนโลยีของไทยล้ำสมัยขนาดนี้คนรวยในกรุงเทพไม่มีใครติดตั้งโคมไฟคืนนั้นมีเธอศพยิงอกฉันพอซ้อนคำรำพันเสกสรรเอ่ยคำปลอบใจจวบจนฟ้าสางสว่างไปแววเสียงสำเนียงนกไพรกล่อมให้นวลน้องนิทรามีรักเคียงใจหรือไทยสุขสันต์ชวนชี้ให้ชมดวงจันทร์คืนนั้นสุขล้ำอุราแจ่มจันทร์นั้นงามอารามตาข้าชมพิรมน้องข้าขวัญสุดานนตักแทนมองคืนนี้คืนนั้นกันไปข้าเปล่าเปลี่ยวใจใครพาน้องข้าจากจรโกรธแค้นเคืองใครใหญ่ตัดร้อนเคยรักเคยวอนรำพันหรือใจเจ้านั้นเป็นอื่นคืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใสคนรักกันเพียงดวงใจเคยหมายมั่นไว้ยั่งยืนข้าคอยขวัญตาทุกค่ำคืนข้านอนฝันยังซื่นทุกวันคืนโครวญคร่ำคอยหาคืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใสคนรักกันเพียงดวงใจเคยหมายมั่นไว้ยั่งยืนข้าคอยขวัญตาทุกค่ำคืนข้านอนฝันยังซื่นทุกวันคืนโครวญคร่ำคอยหา ค
ลื่นเหตุจูบหินบางครั้งมันบ้าบินกระแทกหินดังคลื่นทะเลไม่เคยหลับไหลใครตอบได้ไหมฉะไหนจึงตื่นบางครั้งยังซื่อทะเลมันตื่นอยู่รำไปทะเลหัวใจของเราแฝงเอารักแอบเข้าไว้ดูสิเป็นไปได้ตื่นใจเหมือนดังทะเลควรยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝันปลุกฉันรันจวนใจรักจึงเร่รวนเคยจะหลับเหมือนกับทะเลทะเลหัวใจของเราแฝงเอารักแอบเข้าไว้ดูสิเป็นไปได้ตื่นใจเหมือนดังทะเลควรยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝันปลุกฉันรันจวนใจรักจึงเร่รวนมิเคยจะหลับเหมือนกับทะเล
ทรงฟาราเธอชมว่าทันสมัยเคยเรียกฉันว่าฟาราฟอเซตเมืองไทยเสกสรรถ้อยคำไว้ให้ยังจำได้ไหมคนดีเธอเคยเปรียบฉันงามเหมือนจันทร์ช่างสรรมาอ้างเมื่อสนใจทุกอย่างก็เลยเปลี่ยนทางนายนี้เธอลืมฉันได้ลืมสิ้นเยื่อใยไมตรีเมื่อเห็นทีวีทุกทีนางฟ้าชาลีปวดใจเปิดทีวีครั้งใดหัวใจยิ่งแป้วโทษเอ่ยเขาลืมเราแล้วเหมือนแก้วที่ไร้แววใสเมื่อเธอดูหนังทีวีเรื่องนี้วันใดอยากรู้เธอคิดหรือไม่เคยทำใครให้ช้ำอุราเธอไปจากฉันเธอทิ้งฉันไปฝันรักใหม่ทิ้งฉันนอนร้องไห้เศร้าใจปวดใจหนักหนาเมื่อยามฉันส่องกระจกเพื่อดูหน้าตาได้เห็นทรงผมทุกรายยิ่งช้ำอุราทุกที กินดูไบช็อกโกแลตแบบใหม่ที่ฉันชอบมากหอมกลิ่นพิทาชิโอมากอร่อยซ่าแล้วก็สดชื่นแถมเขายังเป็นซีโร่ชูการ์ด้วยฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสองรักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอแสนไกลไกลถึงปลายลาสุดขอบฟ้าแสนไกล
ทิ้งทุยได้ไม่อะไรเสียเลยเมื่อก่อนยามเย็นสองเราเดินเล่นริมทุ่งกลิ่นโคลนที่เคยจะรุมเจ้าลืมแล้วหรือเจ้าไปอยู่หนไหนหนใดเล่าเอ่ยไม่คิดถึงทุยเลยทิ้งทุยสูบโซนกเอี้ยงจ๋าก่อนเอี้ยงเคยเลี้ยงทุยเล่าเดี๋ยวนี้เอี้ยงไปกินข้าวปล่อยให้ทุยหัวโตเจ้าบินไปอยู่คงไพรหรือในตู้โชว์ทุยได้แค่ท่องนโมเอี้ยงจงกลับคืน เพราะเวลาหวังว่าคุณคงเห็นใจให้อายุยืนหมื่นปีให้ราศีงามแจ่มใสให้คนรักทั่วไปให้โพยภัยพินาศพลันลาก่อนสำหรับวันนี้ขอลาทีทั้งที่ตื่นตันจนกว่าจะถึงวันนั้นหวังเจอกันวันนั้นให้อายุยืนหมื่นปีให้ราศีงามแจ่มใสให้คนรักทั่วไปให้โพยภัยพินาศพลันลาก่อนสำหรับวันนี้ขอลาทีทั้งที่ตื่นตันจนกว่าจะถึงวันนั้นหวังเจอกันวันนั้น
ชวนให้คิดอนิจจังทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรังย่อมผุพังตามกาลเวลาจะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกาอย่าได้หวังดังปรารถนาองค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชราแก่อาคราวแต่สมปัญญาทั่วภารามีถมไปเก็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีพ้นใครๆสัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจเกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้นใครหลงคิดหลงปิดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงให้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญสุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมาติดอัตตาว่าใจแจ้งกมลแม้นใครปลงได้คงสุขล้นชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวาแต่กุศลผลกรรมทำมาย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุนส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณได้ก่อทำมา1,300 กว่าปีแม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อยพร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอยสลับก้อนหินใหญ่น้อยร้อยเรียงหน้าอัศจรรย์พระธาตุสีทองแงนมองฝูงพึ่งทำรังช่างมีมนต์ขลังพลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้นกล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกคนฉันสัมผัสถึงสายสัมพันธ์
คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอยโลกเขตติดต่อปากทางลำพูนเดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูนยินดีต้อนรับนักบุญมาร่วมสร้างทานบารมีตีสามตีสี่เปิดสถานีฟังตุลุงยองนักเทศเสียงทองชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าธานีตัวจริงเสียงจริงวัดดอยน้อยแม่ตาเทวีต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างบุญวัดดอยน้อยอยู่กลางยอดดอยโรยต่ออำเภอดอยละออกเขตติดต่อป่าสางลำพูนเดินทางปลอดภัยจากเชียงใหม่หรือสายลำพูนยินดีต้อนรับนักบุญมาร่วมสร้างทานบารมีตีสามตีสี่เปิดสถานีฟังตุลุงยองนักเทศเสียงทองชื่อเสียงดังก้องทั่วฟ้าธานีตัวจริงเสียงจริงวัดดอยน้อยแม่จามเทวีต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างบุญวันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ยังกลับดังได้ วันนี้ดังพรุ่งนี้ดับกลับเปลี่ยนไปโปรดจำไว้ทุกชีวิตอนิจจังตื่นเจ้าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกโศกโรคภัยหายไปหมดสิ้นก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแนบใจไหวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์
พระมหาเถรานุเถระตันเจ้าคณะพระคาธิการพระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์กุวัดวาอารามพร้อมถึงสำนักที่พักสงฆ์ตัวก็ขอความเจริญในธรรมเจริญปอนมายังบรรดาปออกแม่ออกศรัทธาตันสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีทั้งหลายบ่ว่าจะเป็นปอลงแม่ลงปอลุงแม่ป่าตั้งปีป่าหน้าเอาอาศรัทธาตินจ้องวัดเท่าแก่หนุ่มกำใจยิงต่างหลายตื่นจื้นขึ้นมาแล้วก็มาเปิดเคิงหักวิทยุก็ดีโทรศัพท์ก็ดีก็มาฟังรายการสัพเพเหระปากินากะขอนลุงไก่แจกรายการเสียงธรรมแสงทองรายการเสียงธรรมแสงทองนี่ก็รับผิดชอบบริหารเวลาดำเนินรายการโดยต้นตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากระผมตุลุงนันชัยวัดนาคเสโนแห่งวัดพระธาตุดอยน้อยตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาพบมาปะกันในยามค่ำคืนในขณะที่เปิ้นรับเปิ้นนอนกันศรัทธาญาติโยมพักผ่อนสายตาพักผ่อนกายยาเกมบ่าเกมแหงไว้ต่อสู้ในการงานต่อไปในวันรุ่งขึ้นนะแต่ขณะเดียวกันคนเฒ่าสวอย่างเฮาเนี่ยมันตื่นมาก็ด้วยไข่ลวกไอ้น่ะตื่นมาแล้วก็นอนบัดลับก็มาฟังรายการตุลุงนี่แก่งอมแก่เงาไปประคับประคองปิ้นกูปิ้นกีมกันไปมันแจ้งเนาะเพราะวันรายการตุลุงนี่ปิ้นรายการแหลกจะมาโตปิ้นมาสดๆนะบอกเวลาใดบอกวันที่ใดฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเนาะตื่นจื้นขึ้นมาแล้วทำจิตใจผ่องแผ้วสดใสนะล้างหน้าล้างตาหลวงปู่บนบ่ฮือล้างหน้าโดยแสงล้างใจเนี่ยโดย โดยน้ำ หลวงปู่ครูบาดอยฉะนั้นตื่นจื้นขึ้นมาแล้วศรัทธาทำจิตใจแช่มชื่นเบิกบานปราศจากมลมลทินต่างๆทำจิตใจเขาใสจะสะอาดพอโลกมองโลกในแง่ดีอู่ลูกอู่หลานโดยปิยวาจาอู่มนต์จาหวานอยู่กันอย่ามีความสุขครอบครัวอบอุ่นเด้อก่อนที่จะได้เอ่ยพระตังคืนบุญสถานีวิทยุแต่ละคืนเนาะที่เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาถ้าบ่มีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ฟังสักน้อยตุลุงจะอู่ดีปานได้ก็ตามมาถึงมีที่พดที่ผิวเนาะตึกห้องสี่เหลี่ยมห้องส่งตุลุงเนี่ยนี่อันนี้เป็นขางไปแล้วเนาะตุลุงก็เต็ดสัญญาณปฏิวัติปากตั้งเจริญปากตั้งเจริญเป็นโหจ่ายไปที่ไหนพองก็อีกกันนะขอบคุณสถานีวิทยุในเครือข่ายที่เปิดหับสัญญาณรายการธรรมภาคภาษายองทรงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงดังต่อไปนี่เด้อก็เดียวกันเนาะคุณเฒ่าก็ยังไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระเตอลูกโอ้ไข่ล่ำไปแล้วนี่ไอ้อัมไซเมอร์ไอ้กะก่อนที่จะไปมาขี่ติดพันว่าไปต่างหน้าติดๆจะแล้วไม่ได้สวดมนต์เนี่ยเมย ก่อนที่จะพระตังสถานีแต่ละคืนนั้นตุลุงจะน้ำไหว้พระเกินเอาไหว้พระก่อนเดี๋ยวจะลืมนะหมอพร้อมแล้วก็กราบ1กราบ2กราบ3อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสตัมมัสสาลาธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวติตาโปวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคาเนอัตถปุริสาปุคลาเอสัมปังกวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตักขินายโยอัญจาลิกาลนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติจะยันโตโปติยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจัยยสุจัยยมังคะเลอปัลลาจิตตปันลังเกสีเสปทาวิปุคะเลอภิเสเกสัพปะพุทธานังกัมปันโตปโมทัตติสุนักตังสุมังกลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุยิถังพระมจาลิสุปะทะขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทะขินาปะทะขินานิกาตวนะละพันตัตเถปะทะขิเนสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตัลลายโยสุขีติงกายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสันนิจังวุตตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลัง
เอาแล้วน้อศรัทธาญาติโยมต่างหลายตุลุงก็ปิ้นเก้าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตีเล็บร้อยก็ขอกุณพระติตาไหลรัตนะผ่านแผ่วพระเกี่ยวเจ้าตั้งสามประการเนาะจงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองรักษาวัดวาอารามควงแก้วตั้งสามมารักษาดูแลครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าเนาะเปิ่นมาอยู่กับวัดกับวามาเผยแผ่สัจธรรมคำสอนติดน้ำติดธรรมปันศีลปันปอนให้กับศรัทธานาบุญมาปิ้นหน่อเน้อนาบุญศรัทธาได้มาทำบุญสักการะปูชากราบไหว้ตานโกเข่าโกน้ำกาทำบุญวันเกิดกาทำบุญญาติกาวงศากาอีนะก็ไปต่างวัดต่างว่าอยู่ปิ้นไข่สายไปมัดติ้นมัดมือผูกคอไม้คอมือมีการมีงานตั้งบ้านตั้งจองก็ไปนิมนต์พระสงฆ์องค์เนรเนาะไปจำเริญพระพุทธมนต์กาสื่อโพราจาตากายะสงฆ์ขออนุขอกันไปวัดบ้านหงเฮนสัมพันธ์สามัคคีกันเนาะพอหลงไม่หลงเขาก็ขอมีสุขภาพเนาะพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงก็เป็นลมโพลมใสของลูกของหลานกันต่อไปตุลุงก็ขอเป็นกำลังอกกำลังใจอีปออีแม่ที่เดินเหินไปในตั้งใดบ้าใดก็เอาวิทยุเนี่ยเน้อปิ้นกู่ปิ้นกีมกันไปปอบ้านแม่บ้านก็ดีจะขับรถขับลาออกคุ้มออกโคไปกาดไปลีไปที่ไหนก็ตามมีสติก่อนสตาร์ทรถมันหนักมันหลายไปดีมาดีทั้งขาไปทั้งขากลับเน้อ เอาละตอนนี้ไปก็จะได้พระตังคืนบุญสถานีวิทยุแต่ละคืนเน้อขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมของวัดไฟหินเน้อตำบลสุเตปอำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจองค์ขลงในเมืองก็ฟังตั้งแต่เพ่งลูกกุงบักเก่ามาแล้วนะขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางตั้งอยู่ที่วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวาสำนักวิปัสสนา FM 88.50 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางขอบคุณตุปีจำเริญโชติธรรมเนิดตุปีเลินไปกดลิงก์ย่านไปพี่น้องฝางไม่อายใส่การฟังกันหมากโป่งหลงหลายเด้อขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนาตั้งอยู่ที่บ้านหงงัวตำนำบ่อโลงอำเภอสันปัดตองเนื้อ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์โดยคุณรุจิสมบัติเงาคำนะขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองซักตำบลขวงเปาอำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิตเนอร์โซนไต่สายแต่ก็ฟังตั้งแต่เพลงบักเก่าโบราณมาแล้วนะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่มวัดบุผารามเนอ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนอขอบคุณท่านปลัดอุทัยตึงสองอุทัยโดยขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนลเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่บ้านโจงตำบลทุ่งกวาวห่างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนตั้งอยู่ที่บ้านดุงดำอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์และขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อศึกษาและพัฒนาอาชีพเรดิโอเน็ตเวิร์ก FM 103.20 เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองจังหวัดลำปางแล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุ
วัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีและก็ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเนอะอันนี้เป็นรายชื่อรายนามเนาะของสถานีวิทยุคลื่นบุญแต่ละคืนตีเปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจงดงามนำเอาสถานรายการของครูบาอาจารย์นะไปออกสถานีวิทยุของเปิ้นแผ่พายกระจายเสียงอยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ลงเนอะทุกอิริยาบถทั้งสี่วันนี้ก็จะคุ้นฟังหน่อยไปหน่อยหนึ่ง หน่อยเพราะนะตุ๊ก็เปิ้นไปนอนวัดกันนะกะว่าวันศีลมันได้เต้นได้ปีเคินเด้อลูกนอนวัดนอนว่ากันเนาะก็มีเท่าใดก็ฟังเท่าอันนั้นเนาะสัตยาโยมก็ฟังกันไปแก่งอมแก่เงาไปได้ฟังนำฟังทำไปวันนี้เฮามาพบมาปะกันกอดตะลงกับวันเสาร์เนอะวันเสาร์ที่เสาร์เก่าวันนี้แล้วนี่ของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช2569นี่วันนี้นี่เป็นวันเสาร์เนอะสถาวันหยุดราชการเมื่อมาปะกันแล้วศรัทธาญาติโยมต่างหลายตัวลุงก็จะนำเสนอธรรมบรรยายเนอะอันนี้ได้รับความเมตตาอันยิ่งใหญ่ในหลวงปู่เนอะตัวอุ้ยเฮาหลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมวัดแม่โป่งดอยสะเก็ดล่ะหลวงปู่เปิ้นมีตัวอุ้ยเปิ้นมีอายุ90ปลายแล้วเด้อหิมร้อยแล้วหลวงปู่ถึง120เด้อ เอาถึง120เลยนี่เป็นมอบไม้ถวายธรรมลายอันนี้นำเสนอในท้องเรื่องนั่นเป็นอีกเก้ไปแล้วนะพระธรรมเทศนาปืนเมืองเลิงบ่วงแห่งมารเจิก30ขิ้นไหวบ่ไม้นี่เทศบรรยายเป็นแบบปฏิภาณธรรมทินพระใจสุมาแล้วปฏิภาณสำนวนโวหารนะสำเนียงปืนเมืองเทศได้ทุกงานทุกงานนะบ่วงมารเจิก30 มัดไว้คอกำหนึ่งมัดผูกศอกกำหนึ่งซุบตีนหนึ่งภรรยาหาเถหักเข่าของสมบัติหักลูกหักเมย์พี่จะได้ลองฟังบ่เลยพ่ออาจารย์พ่อหลานอ้ายแโป่งมาละฐานธรรมกันเหรออันโตอันละฐานธรรมไทยป้อมจ้างนะพรหมมาจะโลกเอาหมาเรือเนาะต่างนาโมเลยจะต่างนาโมกันนะลงเนอต่างนาโม3แจ้นไม่จะฮือลองฟังก่อนเนอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายาติณโอกาสบัดนี้ตนตัวแห่งตัวลุงก็จักได้นำธรรมะอันเป็นหลักสัจธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระจินวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจี้แจงแสดงธรรมแก่บรรดาประออกไม่ออกศรัทธาตันสาธุชนต่างหลายหายผ่อนคลายในความเป็นอยู่ของชีวิตบางสิ่งบางอย่างในหมู่มนุษย์เฮานี่นะศรัทธาญาติโยมมนุษย์เป็นปุถุชนคนเฮานี่ยังมืดมิดติดหยุดในสิ่งต่างๆนะคือยังห่างไกลจากสัจธรรมจึงติมไปโดยความวิตกกังวลอะไรอาวรณ์บางครั้งบางตอนรับนอนบ่หลับนี่นอนบ่หลับเพราะว่าใจมันไปผูกพันกับวัตถุสิ่งของเช่นนี่
จะไปทำบุญจะไปวัดไปวาไปอาบน้ำฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมใส่บาตรหยาดโปกก็ไปบ้านใดอย่าไปบ้านใดก็เพราะว่ามันมีบ่วงแห่งมาร มันมีบ่วงมาบ่วงมารทัดทานไว้เนี่ยโลดเลยบ้านใดสร้างคุณงามความดีห่วงนักกังวลหนักก็ปิ้นตุกหนักหู้จักปุงหู้จักปล่อยก็จะค่อยบรรเทาไปเองนี่สถาตามปกติปุถุชนคนเฮาเนี่ยเมื่อยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวได้มันก็เป็นธรรมดามีจิตใจก็จะต้องคิดมีชีวิตก็จะต้องห่วงแต่ห่วงนักเพราะว่าห่วงนักยึดนักมันก็หมดอิสรภาพเด้อตึงหาบตึงกอนเนี่ยนะตึงหาบตึงกอนจนได้ถึงแก่เฒ่าชราไปแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจึงได้ตรัสไว้ว่าในการดำเนินชีวิตนี่นะโดยใจสติปัญญาสติก็เหมือนห้ามรถยนต์ว่าเบรกนี่บนวงเล็บว่าเบรกปัญญาหู้ดีหู้เสียเหตุแล้วก็ผลอย่าไปหักโลภโกรธหลงจนเกินพอดีนี่คือมีมัชฌิมาปอปานกลางเนอะนะปอปานกลางมีปัญญาเป็นสัญญาณไฟนี่สัญญาณไฟตัวนะมีสัญญาณนี่นะเหมือนกับเฮาใจลดใจลาใจไฟฟ้าเนี่ยนะสดาใจไฟฟ้ามีทั้งคุณมีทั้งโทษอาจถึงตายนะไฟมีคุณอันนั้นแต่ว่ามีโทษมหันต์จำเป็นที่จะต้องใจเครื่องเต็ดตัดเนาะที่เรียกว่าเซฟทีคัดนี่ฉันได้สติความนึกคิดจึงเป็นสิ่งสำคัญการยืนเดินนั่งนอนจะปราศจากสติบ่ได้ดังตีตันได้กล่าวไว้ว่าสติมาปัญญาเกิดถ้าว่าสติตะเลิดจะเกิดปัญหาอวิชชาเข้ามาแทนตีก็เพราะว่าเหตุนี้คนที่มีสติปัญญาสมาธิสามารถดำรงชีวิตโดยปกติสุขกว่าคนที่ขาดคุณธรรมคือสติปัญญาขาดความดำริติตรองพลั้งเผลอหักห้ามอารมณ์บ่ได้นะก็เลยเข้าทำนองที่ว่าวัดก็บ่เข้าเนี่ยวัดก็เข้าเราก็กินเนี่ยเอาไอ้คุณเมาไอ้อื้อหน่อยเนาะเด้งมือเด้งวันนี่นะเหมือนอะลุงมีคนหนึ่งว่าตุลุงอู้คิดแล้วเหมือนขนาดเลยสุมาเลยมันเจอมันมีอยู่ใช่ว่าเลยวัดหาก่อเข้าเราหาก่อกินศีลแล้วก็ถือบุญแล้วก็หาบบาปเขาก็แบก เอาอย่างนี้อันนี้นะเปิ้นว่าวัดก่อเข้าเราก่อกินศีลก่อถือบุญก่อหาบบาปก่อแบกเอาบาปปินทุนเอาบุญปินกำให้วะนะผลสุดท้ายความดีก็สูญหมดวะถ้าเปรียบเหมือนน้ำมันขุ่นก็มีมันใสก็มีมันตกตะกอนก็มีทำบุญแต่ละทีมัคคณายกหรือว่าปออาจารย์บนนั้นอ่ายเขาเนี่ยนะเปิ้นก็จะต้องเอาน้ำสุ่มปล่อยไม่ยอตานสูมาโคตานขอโทษที่ได้ลงเกินนะยังกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกึดพอก็น่าขำบอกว่านะกายตัวเลวังจีตัวเลมโนตัวเลสังจีจะโทษผู้จานอะไรเหรอเขียวว่าวนะผู้จานเขียวว่าววันนั้นเจ็บเขียวรู้เจ้าว่านิมนต์รู้เจ้าสีตุนเนอะเอามาโตก็มาถอนเขียวผู้จานเลยถึงไหนตันว่า
ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่ใจเป็นผู้บัญชาการกายเป็นผู้รับใจนี่ใจเนี่ยสั่งดูถ้าใจสั่งมานะวันนี้เราจะไปตอนใดบ่มันปรึกษากับกายดูไปบ่วันนี้เราไปวัดอันนี้คือไปตามดีละเราไปเสพบาตรไปทางวัดป่ะไปฟังน้ำฟังธรรมอันนี้ก็ไปละกายก็ตัวแบบนี้ใจน้ำไปละใจเป็นประธานหรอกก็เดี๋ยวมาคืนแล้วก็วันนี้เราไปบ่จะตั้งก็มีใจนี่ยืดดีบ่ไปป่นธนาคารบ่ ไปจีไปป่นไปรักบ่อันนี้ไปตามบัดนี้แล้วอากุศลแล้วไอ้น่ะฉะนั้นมโนบุพังมโนเสถามโนมายาใจเป็นประธานนี่นะเนาะ ใจเป็นผู้บัญชาการกายเป็นผู้รับใจใจจึงเป็นตัวจักสำคัญในตัวคุณเราเลยนะใจเนี่ยถ้าจิตใจเฮาใสก็เหมือนว่าเป็นจิตนำใสใจดีนะถ้าใจขุ่นเนี่ยเพราะว่าใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาปบุญเฮาก็ต้องหาบาปเฮาก็ต้องละวันโกนเฮาบ่ละวันพระเฮาบ่เว้นทำบุญวันละนิดจิตแจ่มใสมันติดตามด้วยมาได้เป็นตัวจักสำคัญใจเฮานี่นะศรัทธาในตัวคุณเฮานี่นะใจกึดดีก็เป็นต่างสุขก็มีสุขถ้าใจกึดหายกึดพิษก็เป็นตุกแถมแล้วนะกายก็เลยพลอยรับผลกรรมไปตุยนะแล้วแต่จะมากหรือน้อยศรัทธาตันสาธุชนตันผู้ฟังต่างหลายคุณเฮานี่ที่คุณเฮานี่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดในห่วงวัฏสงสารอยู่เนี่ยก็เพราะว่ามีกิเลสกรรมวิบากนะกรรมวิบากสังเป็นเปรียบเสมือนบ่วงหรือว่าเจือกมัดผูกไว้นะเจือกมัดผูกไว้ตามบุญข้างได้ก็ปนมมือว่านิพพานังละมังสุขขังเนี่ยแต่ว่าไปบ่ได้สักเตือไปนิพพานนี่นะบางตันก็เข้าใจว่าตายแล้วจึงจะไปนิพพานได้เนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่นะความจริงนิพพานนี่มันบอกไกลตัวของเฮานี่แหละนะอยู่ไกลๆตัวเฮานี่แหละนิพพานแปลว่าดับหรือว่าเย็นดับทุกหมดอ่ะนิพพานดับหรือว่าเย็นนะสมาเหรียญเสียไหมดับหรือว่าเย็นยังมีลมหายใจอยู่นะแปลว่านิพพานแปลว่าดับหรือเย็นยังมีลมหายใจอยู่ย่อมตายด้วยนะดับของกิเลสของทุกข์ได้หมดนะคือโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิความอิจฉาริษยานี่มารพกนี่ห้ามไว้บ่เหือไปนิพพานนี่นะอันตัณหาสามเหงานี่มันห้ามไว้ดูมันบ่เหือไปนิพพานเปิดว่าเมื่อดับใดบังคับใดก็จะเยือกเย็นเบิกบานสำราญใจด้วยเฮาดับสามตัณหาสามนี่นะอุปทานความยึดมั่นถือมาว่าตัวมันตัวสำคัญมีสามจำปกนะมีหยังปะล่ำหนึ่งปุตตังคีเวเนี่ยปุตตังอันจะเคมีนะ อันมันปุ๋ยบนนี่หนึ่งปุตตังคีเวความหักลูกเหมือนเจอผูกคอนะความหักลูกเหมือนเจอผูกคอสองภรรยาหัตเถความหักเมเหมือนปอถูกศอกเหมือนปอผูกศอกนะสามท่านนางปาเทความหักเข่าของสมบัติเหมือนปอกซุปตีนศรัทธาญาโยมทั้งหลายเจอกสามสิ่นในน้ำจะว่าเจอกปัดเจอกขาวใส่ให้ใส่หน้ามัดควายมันใจเจอกสามสิ่นนี้เป็นว่ามาฝันขินก็คือฝันขินมันปิ้นเจิกกิ่งเกิกนะอยู่ในวัฏสงสารศรัทธาเจอสิ่งที่หนึ่งหักลูกหักหลานเจอสิ่งที่สองหักภรรยาสามีกาเจ
เจอสินที่สามหักสมบัติสวดทรัพย์สมบัติทั้งตีหู้อยู่ว่าสิ่งเหล่านี้นะมันเป็นของสมมุติขึ้นมาวะนะเอาตายแล้วก็ดึงเอาไปโดยบ้านซักอย่างเปิดจึงกล่าวไหว้ว่ากิเลสที่มีมนต์ขลังนะกิเลสที่มีมนต์ขลังว่าเปิดว่าสมบัติพระสถานต่างตั้งหลายเลยนะบ้านจองหอเฮินคุ้มโหหอเฮินไห้นาปาตั้งนาปันไตนาปันเนอโซนนอกโซนในฝากไว้กับเจ้าตีนี่นะก่อนเป็นของเฮาสักอย่างนะโซนบัลลำไยโซนบ้าโมงโซนอย่างต่างๆก็น้ำเถอะนะถ้าเฮาตายก็ตกเป็นของลูกของหลานไปนะเอาตัวแปมได้สักอย่างนะเฮือนแปลงเสียงจะหลายบาทจะหลายสตางค์จะหมื่นหลายแสนก็เอาไปไม่ได้มีคำกลอนอยู่บทหนึ่งเป็นว่าอันสมบัติอันทรัพย์สินถิ่นฐานทางบ้านช่องอีกเกินทองไร่นามหาศาลเคยว่าอะไรเลยเป็นสมบัติของเราได้ชั่วการก็จำต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายเอาไปโดยไม่ได้สักอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงเป็นตอนที่เป็นยังทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะยังไม่ได้ออกโบสถ์ไม่ได้ออกผนวดเลยนะก็ทรงเบื่อหน่ายบ่วงแห่งม่านเนี่ยนะเปิ่นนอนรับเมื่อคำยามคืนเปิ่นก็มาหันนางสันนมทั้งหลายเนี่ยตื่นลูกน้อยหอยคางก็ดีเปิ่นนอนกันกิ่งก็นอนกันบุญโอ้พร้อมกับคุณพร้อมกับกาดเขียวงัดว่ะนะพร้อมกับน้ำต้อยยืยพร้อมกันนะหันหาพออย่างซากซบนะจนก็เลยหน่ายสงสารหนีออกโบสถ์หนีทั้งคืนนะกับนายชั้นไปนะมีมารตาว่าไปกันถึงไหนละเด็กกันเนี่ยเปิ้นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในเปิ้นยังไม่ได้ออกโบสถ์เปิ้นก็เบื่อสิ่งแล้วเนี่ยบ่วงแห่งม่านทั้งหลายแล้วหันเป็นของหน้าเบื่อหน่ายกายแกนนะบ้าหน้าพีลมจมจืนหน่อยศรัทธาญาโยมทั้งหลายความสุขโลกีมีเพียงชั่วขณะมันเป็นอนิจจ์บ่ยังยืนถาวรมีพลัดพรากฝืนมั่วเมาอยู่กับก่อนอยู่ในคุกตารางนี่ตารางดวงใจมดอิสระภาพจึงทรงหาทางสลัดตัดบ่วงแห่งม่านทั้งหลายเนี่ยอันเป็นสุขเทียมนั้นออกไปนะฉะนั้นปุถุชนคนสามัญชนคนธรรมดาตลาบได้เฮาตัดตลาบได้เฮาตัดหักบ่ขาดตัดสวัสดบ่หมดนะเนาะตัดเราไม่ได้เราใจไปในป่านก็เพียงแต่ฝันตะวันนี่เพราะว่าจิตวิญญาณยึดติดผูกพันในสิ่งนั้นอยู่ทุกลมหายใจเกิดหาคุณหักของหักทรัพย์สินสมบัติแม้แต่สัตว์เลี้ยงเป็ดไก่หมูม้าโง่ควายก็บ่ไหวเว้นกังวลเนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็ยามพัดพาจากไปแล้วเนาะ พัดพาจากไปแล้วก็โศกาอาลัยสังกอดตามที่มาอยู่ในสายคานในคุ้มในโหเนาะหมูเฮ็ดเป็ดไก่หมาก็ดีมสังโงควายจังมากเนี่ยเวลามันตายไปเขาก็กึดตึงมันนะแม้แต่หมาเนี่ยมันไก่ซีเท่าแต่กันมันตายไปเขางอมมันหรอกมันเคยมันนอนอยู่นี่นอนอยู่หกไอ้หนีนะแต่นอนไปห้องหายนะก็กึดหอถึงมันก็ได้นะบางคนนี่คิดว่าใดนอนบัลลับดังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าปิยะโตชาเตโสโกชายะเตโสโกแปลความว่าความโศกยอมเกิดแต่คนและก็สิ่งของตีตนหัก
มีบาลีนะมีพระบาลียืนยันออกไปแฮมบทหนึ่งเป็นว่าสัพเพธรรมานาลังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบางคนยึดติดบางคนยึดมันแบกไว้กวนหูจักปวงวางนะแบกไว้ก่อนนักถ้าเอาลุงจากบ่าก็เบาสิ่งทุกอย่างมันจะเบาลง เพราะว่าคุณเฮาเนี่ยโมงมงายป่ามาดจึงขาดสติลืมนึกถึงกรรมพระพุทธเจ้าตอนที่เปิ้นจับปรินิพพานนะเปิ้นได้ตรัสพระดำรัสฝากฝังไว้เป็นครั้งสุดท้ายว่าหันทธานิภิกขเวอามันยามิโววยธรรมมาสังขาราอัปปมาเทถะสัมปะเทถะเนี่ยเป็นแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเฮ้ยเฮาขอเตือนเธอทั้งหลายเป็นข้างสุดท้ายว่าสังขารเนี่ยเป็นของบัดเตียงหมันยอมเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิดนี่ไปประมาทดูสถานเนาะเนี่ยไปประมาทพลาดพลั้งอาจจะลุ่มหายแต่จากไปประมาทในชีวิตอันนี้คือบ่ประมาทในการสร้างคุณงามความดีหาตีเกาะตีกรรมตีปึงหาปลาไทยยัง หาข้าวหอมไว้กินไว้พบหน้าในโรงเด้อก็ได้แก่ธรรมะควรแสวงหาเด้อนะการเป็นคุ้มแห่งทรัพย์ตีปึงทาวรหนึ่งอังคสมอังสมานิธินะทรัพย์ติดโตวิชาความรู้นะอันเป็นสติปัญญาประกอบอาชีพเป็นทรัพย์ตีไผลักขโมยบ่ได้นะสองอนุคามิกนิธิคุ้มทรัพย์ติดโตกดแก่บุญกุศลในหลวงเลิกคุณงามความดีมีศีลประจำโตมีสมาธิใจมั่นคงมีสมาธิจิตใจมั่นคงปัญญาหูแจ้งแห่งสภาวะสังขารทรัพย์คุ้มอันนี้นะปินอันฉายาอิวะอนุปายินีเหมือนเงาติดตามตนตัวเข้าไปทุกแห่งทุกคนจนตายไปสู่โลกหน้านี่ส่วนวาสัพติติโตส่วนวาสัพติได้ตีดีก็ได้แก่ตีให้ตีนาตีดินส่วนวาสัพติตีได้แก่ตีให้ตีนานะทรัพย์เคลื่อนทีที่มีญาติพี่น้องเกี่ยวแหวนเงินทองมีจ้างมาโง่ควายตึกบ้านหอเฮิรนมีรถยนต์ยานพาหนะบ่สามารถที่จะติดตามเข้าไปได้นะต้องละไว้เป็นสาทานหือกับลูกกับหลานพ้นคือความสุขสบายบุญนี่ก็คือผลแห่งความสุขความสบายบาปติดตามไปซ้ำเติมเพิ่มตุกเด้อถ้าเราทำบาปนะบาปติดตามเข้าไปซ้ำเติมเพิ่มตุกดังได้จี้แจงมาก็จะจบเลยนาทีมาจบเจ้าตุลุงแมวแป๊บนึงสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายพึงรีบขวนขวายเด้อขวนขวายหาตีปึงตั้งใจอันยังยืนอันจีรังยังยืนนี่นะเลิกหยุดมันถือมันในวันทุสิ่งของเสมือนเอาตอกสามสินมาผูกมัดติ้นมัดไว้มัดติ้นมัดมือไว้จนบ่ได้ไปจำศีลภาวนาสามสินเนี่ยนะบ่วงแห่งม่านนั่นเองนะเขาก็เริ่มได้ไปเข้าวาสา3 เดือนก็ไม่ได้ไปมี12 ศีล13 ศีลนะก็ยังกึดอยากไปแต่นี่นะก็น่ากึดนะสดาอย่าก็ฝากฟังไว้ธรรมของตุอุ้ยหลวงปู่หลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมดังที่ตุลุงได้แสดงมาก็จะสมควรแก่กาลเวลา
ก็ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้อันมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพตลอดถึงบุญกินบุญทานบุญญาบารมีมาปกป้องคุ้มครองรักษาบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีจุกมีใจแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลาก็ขอสมมุติยุติลงปรุงไว้เพียงเท่าอีเอวังก็เมด้วยปกาละชนีสาธุสาธุสาธุจบลงไปศรัทธาญาติทั้งหลายบ่วงมารเจิกสามสินมัดไหวบ่อไม้เนี่ยของตุอุ้ยหลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมวัดแม่ปงเปิดบ่อไม้ถวายแม่เนาะเอาเนี่ยเนาะเอามาเสนอศรัทธาญาติโยมกดเจ้าวัดเตียเดียวกับหลายเตือ แต่วันเนอหาสาระมันมูลก็จริงเอามาเราสู่จูกันฟังบางทีตุลุงก็เอาของตุปีสมเพชรปัญญาโนวัดป่าไผ่บ่อทองพองของหลวงพ่อมานิถาวโลพองนี่นะอันนี้สงการเข่าวาซาก้าบางทีก็เอาของอาจารย์พระครูอภิวัตนาวิกรมเปิดมาตานกันหลายตีดูแม่กิมหลันด้วยนะแม่กิมหลันก็ตานหลายผูกของปปนันปั้นแม่ฟองอินมาดนะทาดอนชัยปุ่นเนอปอจานเฮานะก็เอามาตาน12ผูกโอ้กองโงนะอันนี้เอามาเลิงเล่าหลังต่างหลายเนี่ยมันเป็นถ้ำดูเป็นถ้ำทำผูกเดียวจบพองกามสังกาบางทีก็อติธรรมคติธรรมที่หันที่นี่ ในหนังสือหรือว่าในอินเทอร์เน็ตก้าเนี่ยเอามานำเสนอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฟังกันไปเป็นคติธรรมปัจจัยกรรมกำแจงกำดามสร้างสักอย่างนะเป็นคำดีล่อนออกจากพระโอษฐ์คือปากของพระพุทธเจ้าเอามาเราสู่จู้กันฟังนะกำเดียวชั่วโมงที่2นี่ตุลุงจะเรานิทานเรื่องยายแก่เปิ้นมีลูกถึงพอใจ7ไม่ยิง7ดูลุงกันมา274เกิดมาก็คุณยายนี่ก็เป็นคุณลำคุณรวยคุณหนึ่งนะลูกเต่าเหล่าล้านถึงยิงใจเนี่ยปีกขาแข็งก็บินออกจากล่างไปออกจากอกปอกแม่ไปสะวาหากินไปกินแขกแต่งงานตีอื่นตีไกลว่ะนะจุดเลิกกับคุณเถ่าไม่ยิงมีคุณเดียวเลิกกับเมย์ว่าก้องหาว่าเขาไปอยู่ที่ไหนเขายิ้มมาหามาเหมือนกันมาทวงว่ะนะมาขาจุเมย์ขายตีขายหนนาปันไต่นาปันเนื้อจุดว่าเสียงมดขายให้ขายหน้าขายสวนเสียงมดเอาเงินเอาปกเอาเงินคำไปปล่อยเมย์ปากมองต้องแห่งนะเมย์ก็ไปเข้าวัดกะ มีไปอยู่ด้วยก็เดือดถ้าฟังแล้วมาเล่าให้มันเดี๋ยวนี้ก็ดูเอาปอนนี่กันนั่งลงนะทำตัวอุ้ยย้ำได้ปันปอนเถอะเนาะเอาปอนนั้นเกินอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปะจันโทปนะละโสยะถานิโจติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาท ตานาสีลิสานิจังวุตตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาแล้วสัทธายาโยม อูไปก็ยอแห่งจ้ะคอแห่งวับกันเดียวตุลุงจะย่างกินน้ำสักกำกันเนอะสัทเนอะก็เดียวจะมาเล่านิทานแล้วก็เล่าอารามพาบดเรื่องปะโลงด้วยโตปะโลงนี่สิทธิ์กับประชาชนเจ้าบ้าน จะอารามพาบดเรื่องปะโลงด้วยเนาะตุลุงยอบย่างกันเนอะเดี๋ยวพักกันชั่วโมงที่2เจริญปอน
ยทุกวี่วันชมรมเชื่อถือเล่าลือลั่นหุ่นงานแต่เงินงกงงงันเสียงซุบซิบกันออกแส่ซ้ำงมงายเงียบเหงาถ้าเราขาดเงินกลัดกลุ่มเหลือเกินดังเกิดกรรมใครมีครึกครื้นทุกคืนคำเจ้าจู่เจ้าโจมฝังใจจำเนื้อนั้นมันนำอำนาจเกินมีเงินเดินซื้อสินค้าได้บางคราวเชื่อไหมแม้ใจที่แกร่งเกินยังถูกน้ำเงินกระหน่ำเสียหยาบเยินโอ้เงินเอ้ยเงินโอ้เงินเอ้ยเงินอำนาจมันเกินจะเอื้อมอาจคนเราเคารพพบกันที่เงินไม่มีเขาเมินดังหมดญาติเงินตรานี่หรือคือกระดาษผู้สร้างขึ้นมาสิอนาถหลงไหลเป็นทาสอำนาจเงินมีเงินเดินซื้อสินค้าได้บางคราวใช่ไหมแม้ใจที่แกร่งเกินยังถูกน้ำเงินกระหน่ำเสียหยาบเยินโอ้เงินเอ้ยเงินโอ้เงินเอ้ยเงินอำนาจมันเกินจะเอื้อมอาจคนเราเคารพพบกันที่เงินไม่มีเขาเมินดังหมดญาติเงินตรานี่หรือคือกระดาษผู้สร้างขึ้นมาสิอนาถหลงไหลเป็นทาสอำนาจเงินตื่นเถิดทุกท่านอย่ามัวหลับไหลตื่นจากนิทราเร็วไวตื่นขึ้นมาได้รับไฟไออุ่นเช้าวันใหม่แล้วเสียงแก้วไก่ขันปลุกคุณเสียงนกร้องกันให้วุ่นเถิดนะคุณอย่ามัวนิทราตื่นเถิดนะท่านตื่นขันเสียทีแสงทองส่องฟ้าทาตีแววเสียงชนีแผดร้องกองมาเสียงมันลำร้องโอดโอยโหยแววแผ่วหาเสียงนั้นเหมือนดังเตือนว่าอยากตื่นขึ้นมาให้ใจแน่แน่เสียงระฆังดังก้องกังวานได้ยินหัวใจสะท้านแววเสียงกังวานหวานวังเวงแวววัดป่านาด
สุขเถิดคุณด้วยบุญที่เคยได้ทำเปิดวิทยุข่าวค่ำเปิดฟังเสียงธรรมน้อมนำสู่ใจระฆังดังก้องกังวานได้ยินหัวใจสะท้านแววเสียงกังวานหวานวังแววป่านาดอนได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วเปิดวิทยุให้แจ้วคืนได้แล้วฟังเสียงธรรมตื่นเถิดนะท่านตื่นกันเถิดนาแสงทองเริ่มจับขอบฟ้าเลือเหลืองนับอาจากผาเย็นยามพบสุขเถิดคุณด้วยบุญที่เคยได้ทำเปิดวิทยุข่าวฟังเสียงธรรมน้อมนำสู่ใจเอาแล้วสาธุญาติโยมทั้งหลายตุลุงก็พักเบรกพักครึ่งนะนั่งมึนไปก็เจ็บหลังเจ็บแอวยกใหญ่ไข่ตีเตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสายจิบน้ำลงคอแล้วก็มาอู่กันต่อในชั่วโมงที่2เนอะขณะนี้ตันตังหลายก็กำลังฟังการสัพเพเหระปะกินนากะขอนลุงไก่แจ้งรายการเสียงธรรมแสงทองดำเนินรายการโดยตุลุงยอง ก็มานางอู่นางจาเนาะในชั่วโมงที่2ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4:04ไม่ใช่บอกโหยเนอะ4 โมงกับ4 นาทีสถานลุกกันมาพองแล้วบอที่4นี่มันก็ตึงแจงดีแจงงามพอแล้วหรอนะเมื่อเจ้านี่มันสบายหน่อยนะละรัศดาเนาะถ้าว่าเฮาลุกมาเจ้าสมองมันปลอดโปร่งดิเฮ้ยสมองมันจะทำงานจ้ะปลอดโปร่งลงสบายอากาศก็ดีมขึ้นก็ไม่ได้เปิดพัดลมก็รู้นะมันก็ป้อหนาวป้อร้อนป้อหมอกกำปอเนี่ยฉะนั้นก็ศรัทธาแจ้งว8ได้หน่อยเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์มแมลงบึ้ดนะ6 โมงถึง2 ทุ่มวันนี้เป็นว่าละโอกาสตุลุงวันนี้จะต้องคืนรายการกับสถานีเลิกลารายการเอาว่าคำนี้ก็ติดศาสนกิจเนอะตั้งแต่6 โมงไปไม่ได้อยู่ไปช่วยการช่วยงานธรรมสัญจรนะตีวัดดอนชื่น
วัดดอนจืนนี่เปิดจะมีธรรมะสัญจรในวันที่เก่าก็คือวันเนี้ยนะหลังจากที่เคลื่อนย้ายจาก22มาถึงวันที่เก่า ว่าเมื่อนั้นมันฝนตกอะไรวันนี้ก็เจิญเนื้อศรัทธาพระอยู่ละแวกไก่เคียงของวัดดอนชื่นตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูมานัสสุทธิกรเจ้าคณะตำบลเปิ้นจะจัดธรรมสัญจรบวรร่วมใจตึงไปในตึงไปนอกเนาะตึงอบตตุยก็เอามาคำยำคืนเขาตั้งแต่8 โมงก็หาเนาะ2 ทุ่มเป็นต้นไปเดี๋ยวเมตตาองค์เทศที่มีฝีปากเอกแห่งจังหวัดลำพูนเด้อท่านพระครูวิโรจน์ชยาพรด็อกเตอร์นะเจ้าคณะประธานอปตตำบลน้ำดิบวัดโบสถ์น้ำดิบเด้อมาแสดงธรรมในค่ำคืนนี้นะศรัทธาญาติโยมต่างหลายตื่นจูนขึ้นมาแล้วฟังธรรมบ่งแห่งม่าน3 สินเจิก3 สินก็จบลงไปตอนนี้ไปตุลุงจะนำเสนออันนี้ก่อนเนอะศรัทธาเนอะนำเสนอพระพุทธศาสนากับกัมปีใบลานนี่สำคัญกันอย่างไรนี่เปิ้นว่าอีนะพระพุทธศาสนากับธรรมชาตินะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันแล้วก็เกี่ยวของเกิดกูลกันมาเสมอเกิดกูลกันมาเสมอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่พระองค์เปิ้นได้ทรงเป็นองค์ศาสดาของพระพุทธศาสนาเพราะว่าจะเป็นตีประสูติตรัสรู้แล้วก็แสดงปฐมเทศนาแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพานก็ทำกลางธรรมชาติทำกลางป่าเขาลำเนาไผ่เนอะคือประสูติณอุทยานลุมพินีวันนะเสด็จออกผนวดบวชณที่ริมฝั่งแม่น้ำอนุมานทีนะแล้วก็ตรัสรู้ก็ที่ใต้ต้นสีมหาโพธิ์ไก่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาแสดงปฐมเทศนาก็ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนอะแล้วเพิ่งก็เสด็จดับขันธปรินิพพานนะอุทยานสารวโนทยานนะอันเนี้ยเพิ่นเกี่ยวข้องกับป่ามาโดยตลอดนะพระพุทธเจ้าของเขาเนี่ยนะแล้วก็นอกจากนะพระพุทธเจ้าแล้วก็พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ก็มีความเกี่ยวข้องกับธรรมชาติเช่นกันนะบ่อยครั้งตีการอธิบายหลักธรรมอันเป็นธรรมนามธรรมอันเป็นนามธรรมออกมาเป็นรูปธรรมพระพุทธองค์มักจะเชื่อมโยงเปรียบเทียบธรรมะกับธรรมชาติรอบตัวเช่นดอกบัวกาตุ่นไม้กาใบหญ้ากาป่าเขาแม่น้ำลำธารอย่างนี้เป็นต้นนะในส่วนของพระสงฆ์ก็มีพระอริยสาวกเป็นต้นนะการดำเนินชีวิตของอันทันเหล่านั้นในเปิ้นตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลจวบจนปัจจุบันมีเปิ้นก็มีการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติโดยตลอดเด้อตีผักตีอาสาไหลใต้ต้นโคนต้นไม้ธรรมนะในธรรมกลางป่ากลางเขาลำเนาไพรเครื่องนุงเครื่องย่องก็อาศัยผ้าปังสุกุลโดยนำมายอมกับใบไม้ทำแล้วนะยอมกับใบไม้พองแก่นใบไม้พองลูกใบไม้ลูกไม้พองแล้วก็รักษาโรคเรารักษาโรคก็ได้จากตุ่นไม้เหมือนกันเนอะตุ่นไม้ใบหญ้าจะหันได้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับธรรมชาตินั้นมีความสำคัญเกื้อกูลกันมาโดยตลอดโดยเสมออาจจะกล่าวว่าเป็นศาสนาคู่กับธรรมชาติก็ว่าได้นี่อินาสราเนาะพระพุทธเจ้าปุตแต่ในอดีตเป็นหูกุลกาดูหูกุลกาอย่างก็แล้วก็หูความสำคัญ
กับธรรมชาติโดยนำสิ่งต่างๆในธรรมชาตินั้นมาปรับปรุงมาปรับใจให้เข้ากับทีความเป็นอยู่เนอะหนึ่งในวิธีการที่นำของตีใดจากธรรมชาตินะมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพระพุทธศาสนาก็คือการสร้างคัมภีร์ไบลานนี่ไบลานนี่ก็สำคัญนะเอามาหารกุลเนาะเปิ้นเขียนแสมหยังใบลานนี่เปิ้นเขียนใส่ใบตาลใบลานนี่เปิ้นจานบ่เรียกว่าจานใบลานน่ะอย่างทำเมืองก็อย่างสมัยก่อนนี่นะโทษแม่แต่ใบจัดตาเนี่ยเดี๋ยวนี้เมียกะละอ่อนเกิดมาปุ๊บเปิ้นจะไปหามื้อจันทร์เปิ้นจะไปทำมื้อทำวันจัดต่างจือด้วยแล้วเปิ้นจะเขียนจัดตาแต่ก่อนตัวลงเป็นตัวใหม่นะแต่ว่าสูตรมนต์ได้พอนะเปิ้นนี่มนต์ไปสืบจัดตาก่อนนี้สืบจัดตาบ้านนอกบ้านนาสืบเดียวนะไปคนเดียวมันโลไหลไปไหน แต่นะไปสืบจัดตาคนเดียวน่ะแล้วเขาก็ไม่ได้เป็น10ว่าถึงหมู่อ่ะนะแล้วก็เก็บกันนี้นะอันนั้น5 บาทอันนั้น2 บาทอันนั้น2โลมันก็ได้หลายเศร้าอยู่มื้อเด้อแล้วก็รับตาว่าไปก็สวดมนต์หน่อยก็นะแล้วเขาก็ว่าอินตะตาเอามันเนี่ยสนามก่อนเนี่ยมันจะเก่าตูนแล้วรู้บ้านนอกบ้านนารู้เจ้าเข็มโลกออกไปตูนเดียวนี้นะไปสืบชาตาก็ไปล้านเนี่ยเพิ่นก็เอามาตัวแล้วอ่านพอในรู้นะไปตัวเมืองเขาก็สะกดได้พองเนาะอันนี้เพิ่นว่าเด็กหญิงอีนั้นเพิ่นเป็นสมัยก่อนเพิ่นเขียนอีนะบานั้นบาไหนอ่ะเปิ้นคุณยะว่าอีว่าบาว่านะเจ้าเตือนในใบลานเนี่ยพอแล้วพอพอยโตถ้าสืบแล้วก็เอาอันไม้มือแล้วไปมัดชัดตาให้แม่กำเนิดแล้วก็มัดอย่างบ่ว่าเลยนะเอามัดเอาความเหมือนแล้วใจเหมือนกันมันจะว่าถึงไหนเบื้องต้นเมื่อข้างพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็สั่งนะเปิ้นมีคำสั่งและคำสอนของพระองค์คือหรือว่าพระธรรมวินัยนั่นเองเนี่ยได้รับการถ่ายทอดหรือว่าการเผยแผ่รวมไปถึงการเราเรียนศึกษาโดยวิธีมุขปาฐะในมุขปาฐะคือหมายความว่าบอกกันปากต่อปากนะบอกกันปากต่อปากจำไว้นะจำปากต่อปากเป็นลักนะและนักเรียนต้องอยู่ในสำนักของครูบาอาจารย์ถึงจะได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเราเรียนแม่หลังพุทธกาลจากลักคำสอนก็ยังคงรักษาในรูปแบบการเห็นโดยสอนมุขปาฐะคือปากต่อปากเช่นเดียวกันต่อมาอีกหลายร้อยปีเนอะเมื่อพระพุทธองค์เสด็จรับขันธปรินิพพานไปแล้วนะการพระศาสนาก็เข้าสู่ในการปรับปรุงนะเปลี่ยนแปลงในหลายด้านนับเป็นโจทย์นะเฮือเราพุทธบริษัทนะต้องคอยแก้ไขตามยุคตามสมัยตามการทำสังคายนาคือเปิ้นก็จะจัดระบบระเบียบพระธรรมวินัยถึงรวมไปถึงกิจการศาสนาและก็คณะสงฆ์คือเรียบร้อยเหมาะสมการสังคายนาในครั้งสำคัญก็เป็นการที่ว่ายอมรับในพุทธบริษัทอยู่4พุทธบริษัทหมู่ใหญ่ถึง4 ครั้ง 5 ครั้งนะโดยสังคายนาครั้งที่1 ถึง 4นะเกิดขึ้นในประเทศอินเดียบุญนะแดนพุทธภูมิบุญนะส่วนสังคายนาครั้งที่5ครั้งสุดท้ายเนี่ยเปิดก็ที่ศรีลังกาเด้อเกิดขึ้นที่ศรีลังกาเมื่อมีองค์พระมหากษัตริย์นะโดยมีพระองค์พระมหากษัตริย์พระเจ้าแผ่นดินนะเป็นประธานเลยแทบทุกครั้งจึงทำให้การสังคายนานี่สำเร็จลุล่วงไปดีตามความเรียบร้อยเสมอมานี่ราว400
ปีพุทธกาลอันนี้วันนี้ก่อนเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนิทานก่อนนะเอานี่เราตึกอีกก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวลงไปจบเดี๋ยวไม้ไว้ก่อนนะนี่หนังสืออาจารย์พระครูอภิวัตรหมอบก็เอาต่อวันไหนเอาละตอนนี้ไปจะเล่านิทานเรื่องคุณเฒ่ากันเนอะเรานิทานเรื่องยังตัวคุณเฒ่ามีลูกหลายเนี่ยคุณเฒ่ายังมีลูกนักเอาโตปจาย7มายิง7รวมเป็น14 274ด้วยเป็นเจ้าใดลองฟังก่อนเนอะแต่เป็นชาดกก็ว่าแม่นเด้อมีแม่ยิงคนหนึ่งนะโอ้เปิ้นมีลูกหลายคนปจายมี7คนแม่ยิงมี7คน274ดูมีเกือบกึ่งโลไปกันเนาะโลไปแล้วก็ผลสุดท้ายก็ได้มาโบสถ์วะนะแม่ยิงแก่คนนี้ไปโบสถ์นะเปิ้นว่าคือพระเทรีองค์นี้นะเป็นฆราวาสฆฤหัสถ์นี่มีลูกอยู่7คนปจาย7คนแม่ยิง7คนรวมเป็น10ไปเมื่อเติบโตเนาะลูกเต่าต่างหลายต่างๆใหญ่หน้ากาบ้านปีกกาค้าแข็งก็ไปแต่งงมแต่งงานมีสามีมีภรรยานะก็คือไปปีนเคยปีนป้ายกันไปหมดนะลูกๆต่างหลายนี่ก็หันว่าแม่เนี่ยอีปอก็ตายไปแล้วก็อีแม่ก็อยู่คนเดียวมาประจบประแจงครับว่ามาโต๊ะมาโลมเอาทรัพย์ไปให้หมดดู ทรัพย์สินสมบัติของแม่ก็จุบเริ่มสังแม่เฒ่านะก็เลยไปขอโบสถ์ในสำนักของพระภิกษุณีนี่เมื่อไปโบสถ์แล้วก็ตั้งอกตั้งใจเจริญธรรมลืมกรรมเก่ากรรมหลังลืมลูกลืมหลานไอ้น่ะบุงวางไอ้เนอะไอ้น่ะเขามาอาศัยต้องเขาเกิดได้ เปิ้นจะอบรมเนี่ยเนาะเวลาเปิ้นเดินจงกรมนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายปรากฏว่าแก่แล้วถ้าว่าจะเดินจงกรมกลับไปกลับมาก็โหเนี่ยไปตำเอาศีรษะโหก็ศีรษะอันเดียวนะกะโอ้ตุเจ้านี่ก่อน โหอย่าไปตำขิงเป็นว่าศีรษะดอกเพิ่นเจ้าว่าโหก็เดียวก็แม่เฒ่าจะเอาศีรษะไปตำถูกกิ่งไม่แห้งไอ้นะแล้วเปิ้นก็เลยถือยึดเอาเก้าไม้เก้าโลงแล้วก็กำเอาเก้าไม้เก้าโลงน่ะเตียวรอบเก้าไม้วะเมื่อมันได้ไปตุนไปทิ่มไปตำซะนะปฏิบัติธรรมอย่างคิงคัดเนอะเวลากลางค่ำกลางคืนก็เดินจงกรมสวดโยโกห้องแล้วก็จึงจับกิ่งไม้เก้าไม้นั้นเป็นกรรมฐานเป็นกรรมฐานอยู่ที่โคนต้นไม้นั่นนะที่นี่พระพุทธเจ้าเปิ้นขายพยานหันกะแม่ชีเฒ่าคนนี้จะได้บรรลุธรรมอยู่ด้วยนะเปิ้นก็เลยเบ่งรัศมีสัพพนรังสีคล้ายๆก็เปิ้นมาอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะแต่ความจริงเปิ้นจะมานะมาแสดงธรรมให้ฟังว่าโอ้ผู้ที่นึกถึงธรรมของเฮานะพระตถาคตแสดงไว้ผู้บำเพ็ญธรรม ผู้บาหันธรรมก็บาหันตัวเฮาไอ้น่ะถึงว่ามีชีวิตอยู่ก็ตามเด้อก็ยังประเสริฐเจ้าคุณที่เปิ้นฮู้ธรรมในวันเดียวไอ้น่ะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเนาะแสดงธรรมกรรมนี้จบลงไปปรากฏว่าเมื่อจบลงไปแล้วพระเทรีเมชีแก่เลยเนาะเทรีแก่คนนี้ก็เลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ยอย่านะศรัทธาเปิ้นก็มีเรื่องขอคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสอนให้ฮู้ว่าการที่ยกทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกถึงหมดก่อนที่ตัวจะตายนั่นนะบัดนี้เลยวะเปิ้นว่าเพราะว่าเพราะว่าลูกทั้งหลายเนี่ยนะเมื่อตกลูกตกโพตกลูกตกเมไปแล้วยอมจะต้องมีจิตใจห่างเหินจากปอจากเมไปนะบอกจากปอจากเมมากนักอาจจะทิ้งปอทิ้งเมได้ง่ายเหมือนกับเรื่องนี้ก็ว่าได้เนอะถ้าไปฟังถอดขิวถอดง่าเด้อเนอะ
กำเดียวเขาไปปรุงให้เขาก็เดียวเวะคนเราจะเวะค้อนไม่เฮ็ดนะ อันนี้เป็นนิทานเอามาเราสู่จู้กันฟังนะลงเนอจะเป็นชาดกก็ว่าได้เอาขอคิดด้วยกันเนาะขอคิดแล้วก็จะได้เล่าเรื่องปอลงให้หน่อยนะ มันเรื่องอย่างปอลงมีหันอย่างหนึ่งบัวยังมี4เหล่าข้าวยังมีหลายพันนี่คนก็ย่อมมีความคิดคนก็ย่อมมีหลากหลายความคิดเหตุนั้นแต่ละชีวิตจึงมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันนี่ฉะนั้นจงอย่าไปยึดมั่นกับใจคุณเพราะมันจะทำให้เฮาใจเฮาปิ้นตุกใด ขอคิดของหลวงพ่อเด้อหลวงพ่อสาธุกิจจานันท์แฮมเรื่องนึงเรื่องบาปเรื่องเรื่องบางเรื่องนี่ก็สมควรที่จะต้องจดจำว่าใจว่าเพราะมันจะเป็นเรื่องดีนะแต่มันเพราะมันเป็นจะเป็นบทเรียนนะบทเรียนสอนชีวิตดีๆจำหือสิ่งนั้นจำหือสิ่งที่ควรจำนะจำที่สิ่งควรจำแล้วก็ลืมสิ่งที่ควรที่จะลืมได้เนาะสถานเนาะก็เดี๋ยวอันนี้มาวามกั้มก่อนอันนี้นี่เป็นเรื่องของนี่นะสถาญาติโยมทั้งหลายระบบว่าผุนน้ำคุณเลยนะปิ้นตุนว่าปอลงอีปิ้นตุนเนาะปอลงบ้านนี่เนี่ยเปิ้นปิ้นแก่บ้านปกครองลูกน้องป่องปายสถาญาติโยมทั้งหลายเฮาเลิกเปิ้นมาแล้วเปิ้นอาสามาปิ้นผุนน้ำในหมู่บ้านเฮาก็ต้องยกยองเปิ้นนะไผที่ปิ้นปอลงก็ดีกำนั้นก็ดีปุตตปิ้นซ่องใส่เยอะเนอะปิ้นตุลงก็ตามเด้อนี่มันมีนี่หมดให้ก็ว่าเนี่ยดีก็มีเนี่ย มันเป็นนิสัยปะนะแต่เปิ้นเสียสละใดซะดาเงินเดือนเงินดาวก็มันจะหนักนะเปิ้นว่าผู้ใหญ่บ้านหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านปอลงนี่มีหยังพองเปิ้นว่าประกาศเสียงตามสายจ่ายเบี้ยยังชีพรับมอบผ้าห่มนี่อบรมสัมมนาดูทอดผ้าป่าทอดผ้าบางสกุลต่อไปขอเชิญพ่อหลวงมาทอดผ้าบางสกุลเนี่ยนะหาทุนให้กลุ่มแม่บ้านนี่มันเข้าหันหมดสถาญาติโยมมีดีพ่อหลวงหันหมดนะกำนันกันในอำเภอยังไกลอยู่พ่อหลวงบ้านเนี่ยนะไก่ชิดเท่าที่สุดนะเหมือนกับตัวหลวงเจ้าวาดนะไก่ชิดพี่น้องเจ้าบ้านที่สุดเนอะนะแล้วเพิ่นก็ยังว่าอบรมสัมมนาทอดผ้าบางสกุลหาทุนให้กลุ่มแม่บ้านจัดงานลอยกระทง มันมีแต่นะตั้งวงดนตรีย้อนยุคดูปลูกต้นไม้วันแม่แห่เต้นวัดสาดูแล้วก็ดาผ่าป่าเขาวัดขับรถส่งตุเจ้ามีทรัพย์ปะนะปอลงนะ ขับรถส่งตุเจ้าไปวัดไปหับตานหันนี่นะอาสาขับรถส่งตุเจ้านอนเฝ้าเงินกฐินน่ะดู แล้วก็ถ่าเปิ้นห้องกินลับเจ้า สุขอยการอย่ากินกับห้องปลงเลยนะเนาะแต่อันนี้วามได้แล้วก็สูงเจ้าบ่าวเขาเฮิรนหอดูรอรับเงินเดินประกาศเตือนภัยพิบัติศรัทธาเขาทั้งหลายเนอะลูกบ้านทั้งหลายระวังพอเนอะเบอร์เดนมันจะเกิดลุ่มพายุใหญ่นะนะเปิ่นจะประกาศเสียงรับสายเตือนแล้วนะรับโทรศัพท์กำนันเนี่ยพอกำนันโทรมาครับปลงประสานงานอำเภอดูแล้วก็คอยเสนอโครงการ เสนอโครงการมอบรางวัลเหอกับละอ่อนดูแล้วก็เซ็นรับรองเหอนักศึกษาไปหันหมดที่ปลงหันหมดนะที่แล้วที่ย่างอยู่ที่ปลงแล้วก็ซ่อมต่อป้าแตกดูเอาไปปูนกันนะแยกโพเมตีกันพอลงไปหามเขากำร้อยน่ะไปเป็นกรรมการหามโพเมเป็นตีกันน่ะดูไประงับอธิกรณ์ต่างๆกันเนี่ยย่างเด้อเวลาเปิ้นพิษกันเปิ้นตีโหกันกำอย่างกันคือแล้วให้เฮิรนปโลเนี่ยดูเป็นถึงอำเภอนะสู้เขาได้เสียงสตางค์นะขึ้นลงขึ้นศาลเฮ้ยนะคือแล้วให้ปโลเนี่ยนะแยกโพแยกเมเปิ้นตีกันสร้างสรรค์ความคิดนี่สร้างสรรค์ความคิดต้องมีจิตอาสาเนอะอย่างเป็นปโลงเนี่ยนะแล้วก็
หาสปอนเซอร์เนี่ยมีการไม่งานก็จัดหาสปอนเซอร์กันเนี่ยเสนอเรื่องหือสจทำเรื่องหือสจไปแล้วนะน่ะปินรอปภเลือกตั้งนี่ยับยั้งคุณที่จะไปจุ่มนุมจะไปกันด้วยน่ะขาดประชุมโดนปรับว่าลงน่ะขาดประชุมโดนปรับ300กันนะมีมัดประมาณมีนัดประจำเดินในประชุมเนี่ยเนาะแล้วก็ทำการงานเนี่ยทำการงานบ้านบอกก็อยู่จุเมตลอด อันนี้นี่เปิ้นจางเขียนได้หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านปหลวงไอ้ดง โอ้ปหลวงคนภูมิใจนะปหลวงเนอะที่เขาได้เสียสละมานี่นะเนาะโอ้บ่ใจบ่ให้บ่ดีนะปิ้นปหลวงบ้านเนี่ยมันมีให้ที่หันโมดศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตีฟันบันแตงบุบโหตีตาก็ต้องไปหาปหลวงน่ะไปตัดสิน ทำเหือนปหลวงบางคนก็ไปไก่เกนะไปไก่เกนะซะนะเห็นเรียกให้ได้ปหลวงสู้เขาไปขึ้นโรงขึ้นศาลนะถึงอำเภอนี่มันได้นะเสียงเงินเสียงทองนะเพื่อจะแนะนำหรอซะนะเนาะมันหมายความว่าตุลุงก็เคยปิ้นปหลวงเข้าใจอันเคยหันปหลวงหน้าเคยปิ้นปหลวงนะมันเข้าหันหมดต่อไปตุลุงก็ขอประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กหน่อยเนาะวันที่19เด้อจบลงไปนาทีของปหลวงเน้อสัทธาญาติโยมทั้งหลายก็มาเล่าสู่จู้กันฟังไปคุณเฮามีนาทีเหมือนกันหมดนะนาทีตุหลงก็ดีนาทีปหลวงก็ดีกำนันปแขวนนาทีนายกนาทีอบตสทต่างๆมีหน้าที่เหมือนกันหมดเลยธรรมะก็คือหน้าที่เปิ้นเอาอัน ปูนเขา8ด้วย ตุลุงไวครูบาสีไววัดน้องเงยก็พอปูน8กุลเนาะกับปิ้นทำหยังอะมา บางทีคุณเฮามันบ่ายหยดเหมือนกันนะซะเนาะบ่าเครื่องแต่งกายเราพอเพิ่นแต่งกับภูมิฐานได้นะอย่างคุณเฮาธรรมดาเนี่ยไปตารถมันดีมันใจอันฟังรถนะโชเฟอร์มันจะฟังการใส่ชุดอปพลกาชบกาชุดอันตำรวจเรียกว่าจราจรนี่นะอันนั้นเขาเจอฟังกะนะมันก็มีอำนาจเหมือนกันนะสถานเนาะเรื่องการแต่งกายสักวันจะเอาเรื่องการแต่งกายนะอันสัญลักษณ์ของการแต่งกายชุดเหลืองอ่ำสารในปิ้นหยังน่ะปิ้นตุเจ้าปิ้นเนนเนาะใส่ชุดสีกากีเนาะเนี่ยชุดตุลุงนะมันหันสีกากีห้องปหลวงวะล่ะจริงๆเป็นปิ้นครูบาอาจารย์ก็มีนะใส่ชุดกากีน่ะปหลวงไอ้น่ะใช่ตุลุงผมเป็นครูนะ ผมใส่กากีวะล่ะผมเป็นครูนะตุลุงนะวันนั้นเจอกับคุณที่เปิ้นมีบารมีเนาะเมื่อวันเจ้าพันนายใช่ไหมก่อนตุลุงโบสถ์ใหม่กับป้าเนนเขาเนาะไปสุมากาลวะครูบาอาจารย์อันนั้นเป็นครูบาเดี๋ยวอายุรูปริบก็ตุลุงเนี่ยไปสุมาขึ้นไปปวดหงที่หน้าว่างหมดหรอกนะแล้วเปิ้นเลี้ยงหมาหรือหมาตัวจะใหญ่เลยหมดก็เจ้ามันไปไหนมันก็ตัวแล้วหมาเนี่ยมันเกยเจ้ามันเนาะขึ้นไปก็เอาดอกใส่ขันก็อโยงกันวันตาเมปันเตกับวันตาหน่อยบ่เนาะแล้วก็กราบกับพระหน่อยเขากราบหมาเนี่ยไปอยู่ตรง หมาเนี่ยไปอยู่ตรงหน้าอยู่หิมตัวเจ้าเอากูมาไหวหมาเลย เอากันมาไหวหมาเลยเขามาย่ำหลีกนี้ไปก่อนแล้วเอาเขากงมาก่อนแล้วเนี่ยเสียเกียรติกันนะกูนี่เสียเกียรติกันนะกูเป็นผ่าเลิงได้แต่เนี่ยมาไหวหมาแล้วก็ว่าฮืออ่ะมันไม่ว่าฮือเนาะมันจะปากอะไรเอากรรมบาเก่ามาเกิดนรกเลยเอากรรมบาเก่ามาสักกรรม2กรรมก่อนอย่าอยู่คนเดียวอย่าเตี้ยวปิ้นโมอย่าอู่กันดังอย่าฟังกำสนกำสออย่าไปรอแมงต่อแมงแตนดู
เอาอันนี้ก็มาเก่านะซะละของครูอำนวยกับลำพัดเนี่ยอย่าอยู่คนเดียวก็หมายความว่าอยู่คนเดียวเหงาจังอันนั้นมันเพลงนี่อยู่คนเดียวโดดเดียวก็ทำหึกกึดหนักน่ะอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่ร่วมมิตรระวังวาจาระวังกำปากเนาะอยู่คนเดียวนี่มันกึดหนักกว่าซะนะโยมทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าอยู่คนเดียวนี่มันกึดไปหลายสะปะสะปันอยู่ด้วยหมู่นี่ยังค่อยหน่อยก็หายความคิดไปพองนี่นะก็อยู่คนเดียวเนี่ยโอ้มันกึดหนักหรอกนะแล้วก็การเดินทางในบนกลางถนนไปเป็นหมู่เนี่ยก็ไม่ได้นะบีมดีก็รถจะมาจูนนี่นะอยู่คนมาเตียวกันเป็นหมู่เป็นคณะนี่นะก็ทำให้เกะกะกับคนอื่นเขาการกันจนเสียงดังจนเกินไปก็เป็นตีรำคาญของคนอื่นเหมือนกันเลยนะการเสียงดังเลยนะโอ้ตัวลุงมาหันได้ยินข่าวมื้อแล้วนะคุณทำงานก็คุณบรรยากาศเนี่ยมันเหมือนกันด้วยคุณมันมีขีดจำกัดความอดทนเนี่ยนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายว่าเปิ้นว่าตัวสมัยหนุ่มๆนะแต่นั้นเปิ้นว่าเปิ้นบรรยากาศมาเนาะเปิ้นบรรยากาศมาแล้วก็มาเปิ้นมาพักผ่อนบรรยากาศมันคืนก็ฮะแต่เปิ้นมานอนกลางวันนี่ก็ตัวนั้นนะแล้วก็มีทั้งกลุ่มเนี่ยมันก่อนมันอย่างไข่กาแฟเนี่ยมันไหลมันอยู่ไกลกันเนาะแต่ก็ห้องลำทำเพลงกันกินเหล้ากินยากันกะมันมวนเนาะมันก็นึกคือคืนมาก็เอาก๊อกก็ยังมาต่อยกันก็เอาโขดมาต่อยเอากะละมังทางเป้มาต่อยกันปวดปิ้นติโมนงานตัวนั้นเป็นรับอยู่เนาะประกอบเข่าหูออกหูนะดูพี่ดีลำคาญออกมาเจรจาก่อนนะเขาเบาเสียงน้อยได้ก็ผมจะรับก็มูลนั้นก็ฟังว่าเดียวก็ปิกมานอนเอาอยู่โดยก้ามอยู่มันบันดาลโทสะเนาะไม่ได้ว่าความคิดเขามันมิ่งเดียวนะความมิ่งนี่นะความมิ่งเนี่ยความโมโหโตโซเนี่ยมันมิ่งมากำเดียวนะหานจ้างตัวตะหมูเนี่ยกับประมาณนะเอาพื้นกล่อมมายิงบนนะแต่กันยะใหญ่ตายไปคุณเนาะเนี่ยก็เลยเป็นเรียกว่านี่เป็นการที่มาของอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันมิ่งมากำเดียวก็เลยติดคอเข้าไปนะชดาเนาะในประวัตินะเปิดว่าคุยกันเสียงดังจนเป็นที่รำคาญของคนอื่นเนี่ยถ้าหากว่าเฮาหูเบาฟังกรรมสนคำสอยุยงก็จะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายๆนี่เนี่ยปินติมาติไปเนอะเพราะว่าอยู่คนเดียวอย่าเตี้ยวปินหมู่อย่ากันเสียงดังอย่าไปฟังคำสนคำสอนี่มันเป็นอย่างอีเนอะสดาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็แถมบทหนึ่งก็เคยว่าแล้วอันนี้นะแถมบทหนึ่งเนี่ยว่าปนก็เคยว่าแล้วมีหลายกะนะกรรมเก่าเราไว้เอามาแก้คัดนะค่ะเวลาเดี๋ยวจะดีซะได้นะอันนี้ปีนแถมบทหนึ่งเนอะปีนแถมบทหนึ่งว่าเจอใดเปิ้นว่าลูกหลานหลายคุณเถ่าตายอยากโอ้หมายความว่าเจอใดลูกหลานหลายคุณเถ่าตายอยากตายอยากมันจะตายอยากนะลูกหลานหลายคุณเถ่าตายอยากนะอดอยากปากแห้งนั่นจ้ะหรือว่าปากมองต้องแห้งอดอยากเข่าตายลูกหลานมีมากมายนะแต่ปล่อยให้พ่อแม่คุณเถ่ามีความอยู่อย่างอดอยากแต่กันนะบ่มีไผดูแลและบ่มีไผเลี้ยงดูตอบแทนพระคุณเนี่ยยำเจ้านะกันนะคุณเฒ่าไม่ยิงนั่นน่ะนะที่มาบวชปิ้นเมซีมีลูกถึง14คู่น่ะแต่มาผอมากอยแม่ที่สมบัติภาษาฐานเนี่ยเอาไปขายหมดเอาไปขายกินกันหมดแล้วปล่อยแม่ตุกอยากจนไปโบสถ์เนี่ย
อันนี้ก็เป็นนั่นคติธรรมศรัทธาญาติโยมบางคนนี่โอ้มีพ่อมีแม่พ่อแม่สมบัติมีข้าวของสมบัติข้าวของสัมปติเนี่ยพ่อแม่ตายก็มากินควางโบควางบะเวลาพ่อแม่ตายละอันใดก็ขายกินเป็นบ่หอยน้อยจาเป็นของเปิ้นไปหมดด้วยหน้ากระเลิงเบิงนั้นน่ะเป็นของปอนานนะเด้อมาลูกเป็นของแม่อุ้ยนะเด้อมาลูกแล้วเปิ้นไม่ไหนเปิ้นยังขายก็ลูกเปิ้นมาผ่าน ตึกแห่เนาะลูกเนาะสุมาเด้อ เปิ้นว่าลูกเกาะลูกกำลูกเกี่ยวลูกกล้วยลูกลูกกล้วยนี่บัดนี้นะกล้วยมันออกปีมาแล้วนะมันก็ฆ่าแม่มันตายเนาะศรัทธาเอานี่มาวามกัมนี่ก่อนเด้อเป็นหยังตุอันนี้เปิ้นเรียกว่าพุทธประวัติมีความสำคัญอย่างไรนะเราลองเกินอ่านว่าลองวาบ่เด้ออาจจะมีโฆษณานิดหน่อยเพราะอยู่ใน YouTube นะลองฟังลงเลยอันนี้อาจารย์พระครูพระครูสมุวิศวัตรเปิดบันทึกไว้นะลองมาฟังก่อนเนาะปี65แล้วสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่มีไหนพองสังเวชนียสถาน4ตำบลน่ะเนี่ย4ตำบลคือสถานที่ประสูติสวนลุมพินีวันนะเปิดวงเล็บว่าลุมมินเดนะระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะติดต่อกันปัจจุบันในเป็นเมืองประเทศเนปาลนี่เป็นประเทศเนปาลในตรงนี้แต่ก่อนอินเดียเหมือนกันว่าสถานที่ตรัสรู้ตำบลอุลุเวลาเสนานิคมพุทธคยาแคว้นมคธนี่อันนี้นะตรัสรู้นะต่อไปสถานที่ปรินิพพานสวนสาละวโนทยานต้นลังทั้งคู่กรุงกุสินาราแคว้นมันละชาทาเนอะหลวงหัวเข้าใจก็สถานที่เนาะ4สถานที่แสดงปฐมเทศนาป่าอิสิปตนมฤคทายวันกรุงปาลาณสีแคว้นกาสีนะหลวงเนอะหลวงเคยไปเคยไปแล้วต่อไป เดี๋ยวจะเตียดไม่ได้หลวงนะข้อที่3นี่มีหลายข้อเมืองสำคัญที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนี่ยเมืองสำคัญในเมืองนี้พองเมืองเวสาลีนะข้าเจ้าอีกแล้วชาเยินไหมต้องครีมนี้นะปัดกันเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเวทีของแห่ปัดกองเมพายาเปิ้งลักษาข้อที่2เนาะ2นี่ก็คือว่าทิศ6เหมาะสำหรับตีเฮาฮักแล้วก็ไข่ปรารถนาสู่ก้าวลงสู่พระคันวันเป็นสู่พระคันเนอะวันตีออกมหาพิเนศกรมออกทรงผนวดนะแล้วก็วันทรงแสดงธรรมจักรนี่แสดงธรรมจักรลงเนอะข้อที่8วันอัสสยุขมาศคือวันวสาออกวันษาคือวันเพ็ญเดือน11ว่ะเดือนเก่งเนอะเป็นวันตีมหาปวารณาแล้วก็วันเสด็จลงจากเทวโลกในวันที่เปิ้นนั้นตักบาตรเทโวนะวันแฮมค่ำนั่นเนาะสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่มีไหนพองสังเวชนียสถาน4บุญเนี่ยต้องเคยไปเคยไปแล้วต่อไป เดี๋ยวจะเตียดทำไปนะลูกนะข้อที่3นี่มีหลายข้อนะเมืองสำคัญที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนี่ยเมืองสำคัญในเมืองนี้พองเมืองเวสาลีนะเมืองตีมีภิกษุสงฆ์เกิดขึ้นข้างแรกคือพระอัญญาโกณทัญญะนี่แล้วก็เป็นเมืองที่จัดทำสังฆายนาพระธรรมวินัยครั้งที่2ในประเทศอินเดียเนี่ยแล้วต่อไปเมืองราชคฤห์ในราชคฤห์นี่ก็คือเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาฝังหลากไว้กับเมืองแหลกนะข้างแหลกเมืองราชคฤห์นะ
ต่อไปเป็นเมืองปาลาณสีเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดพระปัญจวัคคีย์เป็นเมืองที่กำเนิดมีพระรัตนตรัยเปิ้นว่าคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบถ้วนบริบูรณ์ก่อนไผนี่ต่อไปเมืองกุสินาราเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานถวายพระเพลิงพระสรีระของพระองค์ที่หานะนะเมืองกุสินาราแล้วก็ต่อไปเป็นเมืองสาวัตถีเนี่ยเมืองใหญ่เหมือนกันปาลาณสีสาวัตถีหมดเลยนะเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าทรงประทับเป็นจำวาษาที่หันมึนที่สุดถึง24 วาษากันนะดูจำวาษาอยู่ในเมืองสาวัตถีนะ24 วาษาพระธรรมคำสอนสู่พระธรรมคำสอนส่วนใหญ่ของพระองค์ทรงแสดงไว้วิหารในเมืองแห่งนี้เนี่ยต่อไปเมืองสังกัสสะเนี่ยเมืองสังกัสสะเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์จันทวติงสาคือดาวดึงส์ลงจากหลังจากที่ทรงแสดงพระอภิธรรมไปโปรดพระพุทธมารดาแล้วเป็นเรียกว่าวันตักบาตรเทโวนี่วันตักบาตรเทโวนะสาระวันตักบาตรเทโวต่อไปนี่บุคคลสำคัญในครั้งพุทธกาลสมัยที่พระพุทธเจ้ายังตุนอยู่นี่นะมีไผ่พองนี่เนาะพระภิกษุพระอัญญาโกณทัญญะปฐมสาวกองค์แรกในพระพุทธศาสนาคืออัญญาโกณทัญญะมีหยังพองมีเอตทัคคะเนาะความเป็นเลิศในทางรัตตัญญูรู้แจ้งธรรมก่อนผู้อื่นเนี่ยเปิดหันธรรมก่อนบทเป็นองค์แรกนะอัญญาโกณทัญญะเป็นตุเจ้าตุนแรกต่อไป2พระสารีบุตรนี่อัครสาวกเบื้องขวามีเอตทัคคะความเป็นเลิศทรงมีปัญญาหนักเนี่ยมันมีปัญญานะพระสารีบุตรเนี่ยนะต่อไปพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานี่อัครสาวกเบื้องซ้ายมีเอตทัคคะความเป็นเลิศในทางมีฤทธิ์หนักนะซะนะโมคคัลลานี่มีฤทธิ์หนักสามารถดำดินเหาะเหินเดินอากาศได้หมดนะเป็นดับเปลวไฟหมดนะหกอะไรวะโหสุดท้ายก็ถูกโจร500ทุบตีจนกระดูกละเอียดเป็นข้าวสารวะนะต่อไปพระอานนท์นะพระอานนท์นี่ก็โอรสของพระเจ้าสุกโกฏะมีเอตทัคคะความเป็นเลิศทางพุทธอุปถากเนี่ยเป็นอุปถากนะพระอานนท์อยู่ตั้งหลังตลอดเวลาปฏิบัติใช่พระพุทธเจ้าปัดวีอยู่ตั้งหลังถวายงานพัดต่อไปพระศิวลีนี่ไผหูจักของพระศิวลีนะเป็นโอรสของพระนางสุปวาสามีเอตทัคคะมีความปิ้นหลุดในทางมีลาภสักการมีลาภหนักนะไม่ใช่ลาภกอกบัฟฟาโลกอกมันจะนะลาภก็คือมีเปิ้นมีเขาของเงินทองหนักอีกเปิ้นว่าบ้านใดเมืองใดที่เปิ้นแห่งแล้งนี่นะที่เปิ้นอับจนกันอยากนิมนต์ไปเด้อพระสารีบุตรพระศิวลีเปิ้นไปเนี่ยโอ้ลาภสักการะเกิดขึ้นหนักในศรัทธาเนี่ยแต่จุยเปิ้นนี่นะเนาะต่อไปสามเณรนี่ก็คือสามเณรลาหุนสามเณรตุนแหลกนะสามเณรลาหุนซึ่งเป็นโอรสของพระนางยโสธรา และก็เจ้าชายสิทธัตถะเอตคะพินเลิศในทางใคร่ต่อการศึกษาเปิ้นโหมศึกษานะสมณเณรนี่นะสมณเณรลาหุนต่อไปภิกษุณีภิกษุณีหนึ่งมหาประชาบดีโคตมีธิดาของพระเจ้าอัญชนะนี่เปิ้นมีเอตทัคคะความปิ้นเลิศในทางรัตตัญญูนะเหมาะนะหู้แจ้งในธรรมก่อนภิกษุณีอื่นนี่ต่อไปนางเขมาธิดาพระเจ้าของพระเจ้าสาคละนะมีเอตทัคคะความปิ้นเลิศในทางปัญญาหนักทั้งหมดมีปัญญาดี
ต่อไปนางอุบลวรรณานางอุบลวรรณาในเป็นธิดาของเศรษฐีกรุงสาวัตถีมีเอตทัคคะความเป็นเลิศในทางมีฤทธิ์หนักแถมแล้ว ต่อไปนันทานางนันทานี่ก็เป็นธิดาของพระเจ้าสุโธทนะมีเอตทัคคะความเป็นเลิศทางยินดีในฌานเนอะเป็นมีฌานต่อไปนางปัตตาจลานี่ปัตตาจลาหูจักกันหรือเรียกรถดูดซ่วมทีหมดหลายพันแล้วกินข้าหุ้งแบบหูยมีใครชอบบ้างเรียกรถดูดซ่วมทุกคนตอนนี้นะดีนะไม่ใช้บริการรถดูดซ่วมแล้วทุกคนค่ะใช้ตัวนี้ค่ะและใช้มานานมากนางปัตตาจลานี่มีความตุกหลายอย่างโผก่อตายลูกก่อตายพ่อแม่ก็ถูกใหม่นะจนเป็นผีบาปไปนางปัตตาจลานี่ที่ดาของเศรษฐีกรุงสาวัตถีมีเอตทัคคะเป็นเลิศทางรอบรู้พระวินัยสุดท้ายเปิงก่อมาบทเพียงปิสุณีนะหูธรรมต่อไปอุบาสกนะตอนนี้เป็นอุบาสกเจ้าอุบาสิกาเนี่ยเป็นไม่ยิงอุบาสกเป็นปอใจเนาะตาปุสะมันลิกะนี่ปอกาสะเจ้าเมืองอุกละเอตทัคคะปินเลิศทางอุบาสกกูแหลกตีถึงพระพุทธพระธรรมปินสารณะก่อนผู้อื่นเนอะขณะนั้นยังบ่มีพระสงฆ์เตอนะต่อไปชีวกกุมารทัตนะชีวกะชีวกกุมารทัตบุตรของพระนางสาวละวดีมีเอตทัคคะปินเลิศในทางเหลื่อมใสในพระพุทธเจ้านะสีชีวกในเปิ้นนั้นกุมารทัตในเปิ้นเป็นนั้นมอยาด้วยนะเนาะต่อไปมหานามะนี่มหานามะนี่เป็นโอรสของพระเจ้าอมิโตธนะมีเอตทัคคะปินเลิศเนาะความปินเลิศในทางถวายของอันปานิชเป็นของปานิชบรรจงนะต่อไปเป็นอุบาสิกาอุบาสิกาก็คือแม่ยิงนะเจ้าภิกษุณีก็คือเป็นนันเป็นแม่ยิงเหมือนกันอุบาสิกานี่ก็คือนางสุชาดาโธ่อันนี้เป็นระดับแนวหนาเลยนางสุชาดาก็คือเป็นธิดาเศรษฐีบ้านเสนานิคมมีความเป็นเลิศทางเป็นว่าทางถึงสารณะในพระรัตนตรัยก่อนผู้อื่นเนี่ยนางวิสาขานางสุชาดานะนางสุชาดานะเจ้าวิสาขาเด้อต่อไปนางวิสาขานี่สองนี่นะว่านางวิสาขานางวิสาขาเนี่ยธิดาของท่านนันชัยเศรษฐีนะเป็นลูกสาวของท่านนันชัยเศรษฐีมีความเป็นเลิศในทางถวายตานหนักนี่นางวิสาขานี่ไปอยู่กับปอโผกมสู่เอาเขาจนว่ายอมรับยกคือปิ้นแม่ดีกว่าแม่เนาะปอโผในห้องปิ้นนี่แม่ว่ะแล้วก่อนนางวิสาขาเนี่ยเปิ้นเข้าวัดออกวัดการเข้าไปนะเปิ้นติ๋วของไปนำปานนาคาเนี่ยเวลาถึงเตียงได้ก่อนเอาอันของครบของฉันอาหารภัตตาหารเพศนี่กะเอาก็แบมือเปล่าไปปฏิบัติเจตูไปเนี่ยกะเหมือนเฮาทางเฮาเนี่ยมาเนาะไปมือเปล่าปีกมาปวดติ้มกุยปีกมาในติ้มปอติ้มกุยก็เปิ้นนั้นเป็นหยังก็เป็นบาปแล้วเนาะของวัดของว่าอะไรกันตูเจ้าเปิ้นเอาปันไม่บาปเนาะอนุญาตนะดีเลยเฮาไปเม็ดไปเม็ดน้ำมันเนี่ยโอ้น้ำใยเนี่ยหน่วยอันผางนี่มันเหมาะเลยนะเอาไปเด็ดกินเอาใส่เอาไปตำบานบ่เนี่ยมันบอกเปิ้นเม็ดน้ำมันเนี่ยเม็ดก็คือหลักนางวิสาขาเนาะต่อไปทั้งสองคนเด้อชุตราชุตรานี่มันก็ได้ยินกันเนาะธิดาของข้าบดีกรุงโกสัมพีนะมีความเป็นเลิศทางพหุสูตรนี่สอบฟังหนักเนอะต่อไปข้อที่4สุดท้ายสามาวดีนางสามาวดีนี่เป็นธิดาลูกสาวของเศรษฐีกรุงพัทรวดีนะเอตทัคคะความเป็นเลิศในทางอยู่โดยเมตตา อยู่โดยเมตตานี่ใช่ไหมนะ
จบลงไปสัตยาชมอันนี้ก็พิเศษบันทึกจาก YouTube เนอะเป็นตัวจดตัวลงบุคคลสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็จบลงไปตอนนี้ไปก็ขอประกาศครูบาอาจารย์สกรรมเนาะสถาข่าวสารงานบุญก็วันที่29-30วันนี้2 วันนะธรรมสัญจรที่หลวงพ่อมานิดได้ประกาศเลยขอประกาศไปที่วัดแม่จ้องก็ดีวัดป่าตานก็ดีเนอะแต่ทางดอยทางป่าตานนี่ปุ่นเนี่ยตำบลบกก้างเนาะสันกำแพงแล้วก็แม่จ้องนี่อยู่ดอยสะเก็ดไปฟังพระธรรมเทศนาธรรมสัญจรบวรร่วมใจจากอาจารย์พระครูอภิวัตนวิกรมเปิดจะได้ไปแสดงธรรมเนอะไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะแล้วก็วันที่29วันนี้ก็ที่วัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางเนอะเพื่อจะต่างทำโลงเนอะมหาเวสสันดรชาดก3ยกด้วยกันวันนี้ก็ยกแหลกระฆังดังขึ้นพี่เลี้ยงลงจะเตี้ยทำว่ามาแล้วนะก่อนนี้ก็ไปฟังกันถ้าใครไม่ได้ไปก็ฟังทางวิทยุก็ได้เนอะอาจารย์มหาสมชัยจะถ่ายทอดโดยโทษฟังเปิ้นประกาศไล่นามประสงค์ที่องค์เตนะเน็ตทั้งนั้นเนอะสดายาสุดหลายฟังแล้วนะโมนนะได้ไปไหนก็เปิดไปอยู่ฟังกันนะแล้วก็29วันนี้เหมือนกันนะที่วัดดอนจืนด้วยนะตอนแสดงธรรมหรือว่าเป็นธรรมสัญจรในตอนเมื่อคืนเนาะแล้วก็วันที่30วันพุธนี้ปฏิวัติเราดูเนอะไปจะต้านตุ่นเงินตันสังกันที่วัดมณฑาทิพย์ด้วยเนอะมณฑาทิพย์โดยหล่อเขานี่นะก็ไปกินเป็ดตาลกัน30นี่ก็จะมีหลายตีกันเนาะโดยเฉพาะก็วันที่วันที่13นะสถานเนี่ย13นี่ก็กันยาเดือนหน้านะทำบุญบุพเปตพลีติม่อนสี2 เมืองดอยนางแก้วเนอสถาไปกินเป็ดตาลกันถึง2 อำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็ดอยสะเก็ดเพื่อจะไปประชุมจุ่มนุมก็หาเนอไปกวยตาลไปนะไปแปลงกวยตาลกันไปไปจุ่มนุมกันที่ดอยนางแก้ว2 ปีแล้วไม่ได้จัดปีนี้ก็จัดในกรรมหนึ่งนะวันที่13 กันยานะเปิ้นก็จะต้านหายาติกาวงศาพีแต่เก่านาเมืองจะต้านนำต้านทำก็ได้ต้านทำพื้นเมืององค์เทศเปิ้นก็จะรอสแตนบายไปมาก็จะเตะนะแล้วก็ปันป้อนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์หลายตุนหลายองค์เนาะถึง2 ตำบลโดยแล้วก็พระนักจัดรายการโดย13แถมกรรม1ก็ตีวัดโดยพระธาตุโดยหล่อด้วยนะพระธาตุโดยหล่อจะมีตานสังด้วยนะช่วงตอนเจ้าเนาะตีวัดพระธาตุโดยหล่อโดยท่านพระอธิการจิตอนาลโยได้ฝากประกาศมาก็มีหลายตีอยู่เนาะสถาก็มีหลายอยู่โอกาสหน้าก็ประกาศแถมนะเอาแล้วสถาญาติโยมวันนี้ก็สมควรแก่กาลเวลาก็ตุลงจะได้ยอบย่างกันเด้อไปทำการงานอื่นต่อแถมรายการอื่นเปิ้นมารออยู่ถ้าก็ฟังรายการอื่นกันต่อไปวันนี้ผิดพลาดประกันได้สุมาอภัยครับปอหน่อยปอนั้นปอจานลำวัดบัณฑิตนักปราชญ์โดยนึกโอกาสหน้าปะกันใหม่พระสุขเสาร์หน้าปะกันใหม่โจดีไม่ใจเมื่อการจุโกจุตานเนอจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญครั้งใหญ่ในงานตั้งธรรมหลวงฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกประจำปี2569จัดโดยเครือข่ายคลื่นสีขาวชาวประชาจังหวัดลำปางขอเชิญร่วมฟังเทศมหาชาติเสริมบารมีทั้ง3ยกตั้งแต่เวลา9 น
ถึง 16 น.ณ ศาลาปฏิบัติธรรมสถิตวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางยกที่ 1 วันเสาร์ที่ 29 สิงหาคม 2569 ยกที่ 2 วันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 2569 และยกที่ 3 วันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2569 ขอเรียนเชิญสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพกันเทศกันละ 1,500 บาทหรือร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพโรงทานกำลังศรัทธาสามารถร่วมทำบุญโอนเงินเข้าบัญชีกองทุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดบรรพตสถิตธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 503-315-5564 สอบถามรายละเอียดและประสานงานเพิ่มเติมได้ที่พระมหาสมชาติชาตะปัญโยโทรศัพท์ 080-884-4173 มาร่วมสร้างบุญครั้งใหญ่สดับรับฟังพระธรรมเทศนาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวร่วมกันนะครับ ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญทอดท่าป่าสามัคคีประจำปี 2569 สร้างห้องน้ำใหม่ปลดทุกข์สร้างสุขบูรณะห้องน้ำที่ทรุดโทรมรวม 21 ห้องสร้างสำนักงานห้องรับรองทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วเมืองแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2569 ช่วงเช้าเวลา 8:39 นาทีเป็นต้นไปแห่สมโภชองค์พระป่าเวลา 9:49 นาทีพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์พิธีทอดถวายพระป่าเวลา 11:30 นาทีถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ในงานมีโรงทานบุญแจกฟรีท่านไหนจะร่วมบุญสามารถเป็นเจ้าภาพได้ไม่ว่าจะเป็นรายการบอกบุญสร้างห้องน้ำโครงเหล็กเส้นละ250 บาทปูนลูกละ150 บาทอิฐแดงก้อนละ10 บาทหินเทคลุกคิวละ 1,500 บาททรายเทคิวละ500 บาทหลังคามัตตันชีทเมตรละ200 บาทโถสุขภัณฑ์ตัวละ 3,000 บาทชุดอ่างล้างหน้าก๊อกน้ำฝักบัวชุดละ 2,000 บาทระบบท่อประปาห้องละ 1,000 บาทระบบอุปกรณ์ไฟฟ้า 1,500 บาทชุดประตูวงกบห้องน้ำเปิดปิดห้องละ 2,500 บาทชุดเพดานสมาร์ทบอร์ดพร้อมโครงห้องละ 1,000 บาทชุดไม้ฝาเชอร่าแผ่นละ 70 บาทหรือบริจาคทำบุญตามเจตนาศรัทธาในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2569 ช่วงเช้าเวลา 8:39 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญท่านร่วมงานบุญรับเป็นเจ้าภาพทอดท่าได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันขอเจริญพรสาธุ ในยุคโลกกำมือเดียวนักเผยแผ่ควรฝึกใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ภายในประเทศควรจะมีรายการวิทยุเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำอย่างน้อย1 ชั่วโมงต่อ1 วันเพื่อประชาสัมพันธ์หรือเทศนาอบรมสั่งสอนประชาชนการใช้สื่อวิทยุจะเข้าไปถึงตัวเรือนได้โดยพระสงฆ์ไม่ต้องเดินทางเข้าบ้านการใช้สื่อคือการทำงานที่ดีที่สุดการรอให้คนเข้าแล้วจึงแสดงธรรมเหมือนแต่ก่อนอาจจะสายเกินไป ครูสิริธรรมบรร
ชราต่างมารวมใจ ไว้ที่ก้าวไปไม่ท้อถอยไว้ที่ก้าวไปไม่ท้อถอยคลื่นวิทยุ97 MN ธรรมะยามเช้าคือเพื่อนนำทางแสงธรรมยามเช้าส่องใจให้ตื่นจากไหลข้ามคืนฟื้นด้วยปัญญาพระครูสิริธรรมบัณฑิตเมตตาทางสว่างนำพาชีวิตที่งามชีวิตที่งาม รุ่งอรุณเบิกฟ้าล่าแจ่มแสงธรรมแย้มเยือนถิ่นแผ่นดินเหนือชาวลำปางตื่นรับบุญจุนเจือทำเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กมลหมุนคลื่นมา97เมกะเฮิรตซ์สิ่งประเสริฐเกิดข้ามหาผลธรรมยามเช้าขัดเกลาจิตใจคนสุขล้นพ้นทุกวันเสาร์จิตบรรเทาเมื่อแสงทองส่องนภาฟ้าสว่างออกจางๆพลิ้วทั่วทิวเขาปลุกชีวาตื่นจากหลับระงับเบาคลายความเหงาด้วยธรรมะพระทินวรที่สวทลำปางทางอากาศธรรมศาสตร์ส่องใจให้คำสอนพระครูสิริธรรมบัณฑิตเอื้ออาทรมอบพรหมพรด้วยธรรมะชนะมารขอถวายความนอบน้อมจงมีแต่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าขอถวายความเคารพมายังพระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เจ้าทุกตนองค์ขอเจริญพรมายังพุทธศาสนิกชนคนดีมีศีลมีธรรมทุกผู้ทุกท่านผู้ฟังรายการธรรมยามเช้าโดยอัตมภาพพระครูสิริธรรมบัณฑิตได้ออกอากาศจากวัดมูลตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางที่สู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางหรือสวทลำปาง FM 97.0 เมกะเฮิรตซ์และคลื่นสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาและสถานีเครือข่ายหลายๆสถานีที่ได้เมตตานุเคราะห์เชื่อมลิงก์รายการศิริธรรมกำเมืองบ่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตก็ดีซึ่งเจ้าวันนี้เฮามาพบมาปะกันรายการธรรมะยามเช้าในทุกวันเสาร์เวลา 5 ถึง 6 โมงเจ้าหลายท่านก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ก็พ่องก็กำลังตื่นนอนพ่องก็กำลังเข้าพ่องก็กำลังเดินทางไปตลาดไปจับจ่ายซื้อกับข้าวกับปลาบางพ่องก็กำลังเตรียมตัวทำงานบางพ่องก็เปิดฟังวิทยุไปตัวเพื่อให้ได้ท
พื่อที่เอาได้เป็นอาหารเสริมตั้งใจในการดำเนินชีวิตประจำวันซึ่งก็เจ้าวันนี้เป็นเจ้าของวันเสาร์ที่29เดือนสิงหาคมพศ2569วันก็อยากจะเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยข่าวช่วงที่วันผ่านมาซึ่งก็เป็นข่าวที่ได้รับความสะเทือนใจแก่คนต้นแต่เฮาก็เอามาเป็นกรณีศึกษามาคิดพิจารณาว่าเฮาน่าจะมีส่วนร่วมส่วนช่วยได้พ้องนี่นั่นคือเหตุการณ์น้ำป่าน้ำโคลนและก็กระแสน้ำรุนแรงบริเวณประเทศเนปาลและก็ แนวชายแดนเนปาลทิเบตซึ่งก็เฮาก็หันตามสื่อต่างๆที่ออกตามข่าวก็เป็นที่น่าสะเทือนใจอยู่เหมือนกันเหมือนกับที่เฮาได้ดูภาพยนตร์เป็นช่วงตอนที่น้ำป่าไหลหลากมาแห้งมันก็คล้ายๆกันเลยแต่อันนี้เป็นสถานการณ์จริงก็ขอแสดงความห่วงใยส่งกำลังใจให้กับพี่น้องของเปิ้นก็กระแสน้ำมาอย่างรวดเร็วปัดป่าบ้านเฮือนถนนหนทางสะพานบ่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคสิ่งก่อสร้างรถยนต์อย่างต่างๆบ้านเรือนของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเกิดความเสียหายมีผู้เสียชีวิตหลายคนมีคนสูญหายก็เป็นจำนวนนักแต่ก็หน่วยกู้ภัยยังเร่งค้นผู้ประสบภัยอยู่ตัวเลขนั่นก็มีความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเลยบ่สามารถจะย่ำตัวเลขเป็นที่สับสนในวันได้ซึ่งก็รายงานต้นปกติว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการพังถล่มของมวลน้ำแข็งหรือทานน้ำแข็งที่ประกอบกับหินและก็เศษวัสดุจากบนภูเขาบนดอยทำให้มวลน้ำขี้เปอะและเศษหินไหลลงสู่ระบบแม่น้ำอย่างรุนแรงและก็รวดเร็วบางพื้นที่นั้นระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นหลายเมตรภายในเวลาบ่เมินสภาพภูเขาที่มันสูงและก็ความเปราะบางของทันน้ำแข็งในเทือกเขาหิมาลัย ก็ยิ่งทำให้อันตรายเฮาฟังข่าวนี้แล้วก็สะเทือนใจบ่ได้แต่คืนนี้เขาก็อาจจะยังมีบ้านอยู่เมื่อคืนเขายังนอนอยู่ในครอบครัวอยู่เมื่อคืนเปิ้นก็ยังอาจจะวางแผนว่าวันพุธเขาจะทำอะไรหยังจะไปตีจะซื้ออะไรหยังจะแปลงอะไรหยังแต่เพียงเวลาหมู่ตีกึดว่าแน่นอนสิ่งที่กึดว่าอยู่กับเฮามันก็จากเฮาไปเขาน้ำปลาในปานก็ทำให้ก็บ่ได้เพียงเป็นข้าวของคนก็เป็นข้าวที่กำลังถามเฮาผู้คนว่าชีวิตของเฮานั้นพร้อมหรือยังถ้าวันหนึ่งความหมั่นในวันเดินทางมาถึงได้โทรศัพท์มาบอกล่วงหน้าทุกวันนี้ก่อนไผจะมาหาเฮาที่บ้านเปิ้นก็ยังโทรมาก่อนโทรมาถามเฮาว่าอยู่บ้านก็แต่ความแก่มันบ่ได้โทรมาถามเฮาก่อนเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่ได้ส่งไลน์มาถามเฮาก่อนความพัดภาคก็บ่ได้ส่งข้อความมาและก็ความหายก็บ่เคยจองคิวล่วงหน้าอันนี้ก็เป็นมาของธรรมบรรยายในวันนี้
ก็จะเสนอในประเด็นว่าน้ำป่าไหลหลากอย่าหื้อใจเฮาหลงตั้งสติมั่นคงค่ะด้วยธรรมะ ศรัทธาญาติโยมตั้นสาธุชนทั้งหลายเวลาเฮามีภัยพิบัติก็ดีสิ่งหนึ่งที่เฮาระมัดระวังนะอย่าเพิ่งสรุปว่าโอ้เปิ่นคงจะมีเวรมีกรรมเนาะนะอย่าเพิ่งได้อูจะอ่านเพราะเฮาบอกว่ามันเป็นกรรมของภัยพระพุทธศาสนานี่สอนเรื่องกรรมเพื่อคนเฮาได้รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเฮาเองบ่ได้สอนเพื่อเฮานั้นเอาเรื่องกรรมไปตัดสินคนที่เปิ่นประสบกับความทุกข์อยู่ เมื่อเฮาหันคนน้ำสิ่งแรกเฮาบ่ได้ยืนอยู่บนฝั่งแล้วก็เอิ้นถามเปิ่นไปว่าโอ้โยมจัดโยมทำเวรทำกรรมมาอย่างมาน้อยนะถ้าเฮาเนี่ยจะอันเนี่ย คนตรงน้ำก็อาจจะเป็นเฮาเองเพราะเจ้าบ้านขอคงจะยู่เฮาลงไปเหี่ยก่อนนะคนตกน้ำในสิ่งแรกเขาก็ ขออภัยนะเขาก็ต้องช่วยช่วยคนก่อนคนหิวเขาก็ต้องช่วยกันเข้ากระป๋ามเพื่อปันกินคนบาดเจ็บสิ่งแรกเขาต้องช่วยปฐมพยาบาลรักษาคนสูญเสียเขาก็ต้องช่วยกันปลอบประโลมให้กำลังใจซึ่งกันและกันอันนี้เป็นห้องว่ากรุณาแปลว่าเอ็นดูใส่ให้ช่วยเปิ้นจากความทุกข์ส่วนเมื่อเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วเฮาก็ศึกษาเหตุปัจจัยเพื่อป้องกันบ่ให้เกิดความเสียซ้ำแห่งเหตุการณ์ธรรมชาติที่มันมีเหตุมีปัจจัยตามธรรมชาติฝนตกหนักภูเขามันสูงกะดินมันอุ้มน้ำกะทานน้ำแข็งมันบ่มั่นคงกะบรรดามวลหินทั้งหลายก็ถล่มลงมากะน้ำถูกพักแล้วมันแตกออกกะหรือชุมชนตั้งอยู่บนแนวน้ำกะระบบเตือนภัยบัดตันต่อเหตุการณ์กะทุกอย่างมันก็เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันอันนี้คือบทเรียนตามหลักพระพุทธศาสนาสิ่งตั้งหลายบ่ได้เกิดมาลอยๆแต่มันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมีเหตุอย่างนี้ผลก็เป็นอย่างนี้เมื่อเหตุผลมันก็เปลี่ยนดังนั้นธรรมะบ่ใช่เป็นการนั่งรอชะตากรรมพระพุทธศาสนาเนี่ยบ่ได้สอนว่าน้ำจะมาก็มาเตอะมันเป็นบ่ใช่ถ้าฮู้ว่าฝนจะตกเฮาก็ต้องเก็บถ้าฮู้ว่าน้ำมันจะนองเฮาก็ต้องเตรียมอพยพถ้าต่างการเปิ้นได้ประกาศเตือนภัยเฮาก็ต้องฟังเพิ่นถ้าบ้านหิมน้ำก็ต้องฮู้ถึงเส้นทางที่เฮาจะหนีภัยได้นี่คืออัปปมาทธรรมคือความบ่ประมาทธรรมะบ่ได้ทำเพื่อคนเฉยชาธรรมะที่ถูกต้องทำเพื่อคนมีสติมีปัญญาแล้วก็มีความรับผิดชอบพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้เกยตัดพระพุทธพจน์บทหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในคุตกนิกายธรรมบทในพระสุตตันตปิฎกอยู่ท่านหนึ่งว่าตังปุตตะปสุตตะมะตังพยาสตัมมนสังนรังตังคามังมโหโควะมัทายอาทายะขจติก็แปลว่าบุคคลผู้มัวเมาอยู่ในบุตรและทรัพย์มีจิตข้องติดอยู่ความตายก็ย่อมพาเฮาดุจห่วงน้ำใหญ่ปัดปาหมู่บ้านที่กำลังรับไปฉะนั้นสุตังคมังมโหโคอีวะเนี่ยนะมโหโคคำว่ามโหโคนี่แปลว่าอย่างแปลว่าห่วงน้ำใหญ่น้ำหลากใหญ่สุตังคามังก็แปลว่าคือหมู่บ้านที่กำลังรับภาพที่พระพุทธเจ้าทรงโยกขึ้นมาเปรียบเทียบนั้นก็ศรัทธาตั้งหลายลองนึกเพราะว่ากลางคืน
ในหมู่บ้านกำลังนอนบางบ้านนั้นพ่อแม่ลูกนอนอยู่พร้อมหน้ากันบางบ้านก็เข้าของในบ้านงัวควายอยู่เต็มคอกเงินทองอยู่เต็มตู้เต็มหีบบ่มีไผเกิดว่าแฮมบักกี้นาทีข้างหน้าน้ำใหญ่กำลังจะมาเมื่อน้ำมานั้นก็บ่ได้ถามว่าบ้านนี้มีคนจนคนรวยอยู่ก่อบ้านนี้มีตำแหน่งใหญ่หรือน้อยบ้านนี้มีปัญญากี่ใบบ้านนี้มีเงินฝากเท่าใดน้ำมันก็ปัดไปตามกำลังของน้ำพระพุทธองค์จึงเปรียบเทียบว่ามัจจุคือความตายก็เป็นเช่นน้ำคนเฮาก็กำลังอาจจะวางแผนปีหน้าจะแปลงบ้านใหม่2 ปีหน้าจะรถใหม่ก็3 ปีหน้าจะเดินทางไปต่างประเทศก็เกษียณแล้วจะไปปฏิบัติธรรมก็นี่บางคนบอกว่าท่านอาจารย์ผมรอให้แกก่อนจะเข้าวัดก็เลยถามว่าไปทำสัญญากับคนตายไว้หรือยังถ้ามาหลังแกว่าให้มาหลังตอนแกแล้วก่อนถ้ายังบ่ได้ทำสัญญานี่ก็อย่าได้เพิ่งประมาทธรรมะเนี่ยบ่เคยบอกให้เฮานั้นเลิกวางแผนชีวิตนะแต่ธรรมะกำลังบอกว่าวางแผนได้แต่อย่าไว้วางใจทุกอย่าง ว่าจะต้องเป็นไปตามแผนก็ต้องมีการบริหารความเสี่ยงเอาไว้นี่ต่างหากที่มันคือปัญญาที่พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตัดพระพุทธพจน์บทนี้และก็เปรียบความตายกับน้ำหลากตีปัดหมู่บ้านซึ่งกำลังอยู่โดยตรงจากพระพุทธพจน์นี้ก็เปรียบความตายเหมือนห้วงน้ำใหญ่ปัดหมู่บ้านที่กำลังรับอยากจะขอสถานผู้ฟังทั้งหลายไปพบกับเรื่องหนึ่งที่ปรากฏในอัตถกถาธรรมบทในสมัยพุทธกาลนั่นคือเรื่องของนางปตจจาราชีวิตของนางปตจจารานี่ก็เป็นชีวิตที่ครั้งหนึ่งต้องเผชิญพบปะกับความสูญเสียรุนแรงครั้งยิ่งใหญ่เสียจนบ่มีคนใดที่จะรับจากที่เคยอ่านเรื่องราวนี้ความสูญเสียของนางปตจจาราถือว่ายิ่งใหญ่เดิมเป็นลูกของเศรษฐีต่อมาก็ไปใช้ชีวิตปัจจัยที่ตกเต่าหักหนีพ่อหนีแม่ไปอยู่กับปัจจัยที่ตัวเก่าหักมีลูกด้วยกันวันหนึ่งก็คณะกำลังตั้งครรภ์บุตรคนที่2และต้องเดินทางปิกไปหาพ่อหาแม่ในระหว่างทางนั้นเองก็เกิดพายุใหญ่ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักฟ้าแลบฟ้าร้องลมก็มาปัดสัตยาติโยมทั้งหลายลองนึกพอแม่ยิง1 คนกำลังมีลูกน้อยอยู่ตัวฝนก็ตกลงมาบ้านบ่มีหลังคาอยู่ในกลางป่าบ่มีรถพยาบาลหยังบ่มีโทรศัพท์บ่มีหน่วยกู้ภัยสามีนี่ก็ออกไปเพราะว่าหาไม้หาใบไม้มาที่กำบังฝนฮื้อยาแต่เหตุการณ์ก็บ่คาดคิดสามีระหว่างไปเสาะหาไม้อยู่ก็โดนงูพิษได้ปุ่งคบเสียชีวิตในนั้นนางก็บ่ฮู้ว่าสามีตัวเก่าตายในค่ำคืนนั้นก็เลยหาวิธีหันสามีปิกมาเตื้อลูกน้อยก็ตากฝนก็เลยเนี่ยจะได้ก็ลูกน้อยต้องเอาไว้ตลอดทั้งคืนแล้วก็คลอดลูกที่อยู่ในครรภ์ออกมาก็ได้กอดเอาไว้เอาหลังนี่สู้ฝนบังฝนให้ลูกให้เต้าพอลุงเจ้าขึ้นมาก็เดินตัวเสาะหาสามีกลายเป็นว่ามาพบหลังสามีนอนเสียชีวิตอยู่ความทุกข์ของ
คนแรกยังบัตันจางลูกคนที่สองนะลูกคนล่านะก็ปรากฏว่าโอ้เป็นลกน้อยลำไปนะ เนาะก็ลูกแฮมทีนี้ก็พอสามีตายก็เลยพาลูกทั้งสองนะพาลูกทั้งสองเดินตามไปบ้านนะเพื่อจะไปหาพ่อหาแม่จนมาถึงแม่น้ำนะชื่อว่าอาจารย์ดีเนื่องจากว่าเมื่อคืนนั้นฝนตกหนักตลอดทั้งคืนน้ำก็ไหลนะไหลเชี่ยวด้วยกำลังของแม่ยิงเนาะก็บ่สามารถจะอุ้มลูกทั้งสองข้ามแม่น้ำพร้อมกันได้เปิ้นตัดสินใจเอาลูก คนล่าก็คือตีเพิ่งเกิดเนี่ยข้ามไปก่อนโดยวางลูกคนน้อยก็เปิ้นหมอกการหมอกเดินได้เอาวางไว้อยู่ที่ริมฝั่งในขณะเดินไปกลางน้ำเดินไปก็เพราะว่าพะวงห่วงลูกที่นั่งอยู่เดินไปก็เลี้ยวพอไปเดินไปเลี้ยวพอไป ทีนี้พอไปถึงฝั่งแล้วก็เลยเอาลูกน้อยทารกวางไว้แล้วก็ปีกมาเอามาฮับลูกคนน้อยตีนั่งรออยู่ปรากฏว่าอยู่กลางแม่น้ำก็มีนกปูใหญ่ตัวหนึ่งมันก็หันละอ่อนทารกนอนแบเบาะอยู่ริมฝั่งมันก็เข้าใจว่าเป็นจีนนะเพราะละอ่อนน้อยนี่สีแดงเนาะมันก็รีบลงมาก็มาเอาละอ่อนลูกล่าของเปิ้นไปแม่จะอันก็ตกอกตกใจ ยกมือสองข้างควักห้องไล่เยี่ยวห้องไล่เยี่ยวไปเอาลูกเปิ้นมาเอาลูกมาทีนี้ก็ลูก นั่งรออยู่กับฟังหนึ่งก็เข้าใจว่าแม่ห้องมือห้องเราว่าฮึ่มมาก็เลยกางน้ำไปปรากฏว่าโอ้โดนน้ำปัดไปโดนน้ำปัดไปแหมก็เลยกลายเป็นว่าลูกตึงสองหายไปต่อตานี่โอ้เป็นที่น่าเอ็นดูเนาะสามีก็ตายลูกตึงคนหนึ่งก็โดนเหยี่ยวเอาคนหนึ่งก็โดนน้ำปัดไปนางก็บ่ฮู้ใจแง่จะใดบุคคลนั้นเป็นที่ฮักไป3 คนเนี่ยเป็นห้องหวานน้ำท่วมภายนอกแต่ในขณะเดียวกันน้ำแห่งความทุกข์ก็กำลังท่วมจิตท่วมใจแม่คนนี้อยู่อย่างเต็มที่เปิ้นก็เดินทางต่อไปเดินทางไปปิกบ้านก็ด้วยหัวใจเกิดว่าบ่เป็นหยังสามีตายลูกทั้งสองก็จากไปอย่างน้อยเฮาก็ยังมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีบ้านมีจองฮึปิกอยู่ในระหว่างทางก็พบปัจจัยคนหนึ่งเดินสวนมาก็เลยถามข้าวครอบครัวว่าหัวจักพ่อแม่ข้าเจ้าก็เปิ้นอยู่เป็นเศรษฐีอยู่บ้านนี้เปิ้นยังอยู่ดีสบายก่อปัจจัยคนนั้นก็เลยความจริงว่าแต่คืนนี้พายุมันแห้งลำไปก็เลยทำให้บ้านของเศรษฐีได้พังลงพ่อแม่ปีบ่าวญาติพี่น้องก็เสียชีวิตไปพร้อมกันโดนจองเต่งน้ำป่าไหลหลากก็เสียชีวิตไปหมดเวลานั้นนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหัวใจของนางปตาจาราเนาะอันนี้อย่างถึงมาเสียคนเนี่ยไปพร้อมกันเสียป่อเสียแม่เสียสามีเสียลูกเสียญาติพี่น้องสูญเสียของนางนี่อย่างมายิ่งใหญ่แต่ว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่แต่มันก็เหมือนกับน้ำป่าภูเขา
มันพังลงมาเนี่ยนะที่เฮาข่าวเนี่ยก็ความรู้สึกนี้ก็บ่ต่างกันเนาะสำหรับคนที่เปิ้นได้รับนะเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเวลาเฮาหันภัยเสียใจนักก็อย่าเพิ่งได้บอกว่าโอ้บ่ต้องคิดนักนะนี่มันก็อาจจะง่ายเกินไปนะแต่คนที่เปิ้นเสียไปทั้งชีวิตเนี่ยใจของเปิ้นก็ต้องใช้เวลาการเยียวยาเนาะนะทีนี้นางเนี่ยปีกมาหานางปตาจาราศรัทธาญาติทั้งหลายนะพระพุทธเจ้านะเปิ้นก็หันยานนะหันขายยานของนางปตาจาราว่าโอ้ได้มาปะพระพุทธเจ้านางก็จะรับได้สติเพราะว่าความสูญเสียเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก่อนเนี่ยคือนางปตาจาราเนี่ยเสียสติไปทันทีมีแต่ความเสียใจให้ไปทางใดก็ให้กลายเป็นคนที่บ่มีสติสตังค์พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ว่านางปตาจาราเนี่ยถ้าได้มาพบพระพุทธเจ้าก็จะได้เตือนสติว่าแล้วเปิ้นก็ให้คนทั้งหลายอย่าได้ห้ามนางปตาจาราเดินเข้ามาในที่กลางคนฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่แล้วพระพุทธเจ้าเปิ้นก็เตือนสติปตาจาราให้ปีกมาแล้วพระองค์ก็เลยเทศน์ให้นางปตาจาราฟังศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาก็เอามาเทียบเคียงเกี่ยวกับน้ำป่าไหลหลากที่เนปาลหรือที่เมืองไทยเฮาก็ประสบปัญหาอยู่เหมือนกันที่จังหวัดน่านแต่ก็บ่ได้ทำให้ไผต้องสูญเสียชีวิตก็ดีอยู่แต่เปิ้นก็สูญเสียบ้านจองเฮือนที่เปิ้นได้ปลูกสร้างขึ้นมาครัวเข้าของอย่างต่างๆที่เปิ้นได้เสาะแสวงหามาทั้งชีวิตก็มีความเสียหายไปเมื่อน้ำมันมานักใจนี่มันจะมีน้ำแห่งอย่างหนึ่งที่พระเจ้าทรงชี้ให้เห็นก็คือน้ำตาของมนุษย์บางบ้านนี่น้ำท่วมถึงหลังคาแต่บางใจนี่น้ำตาท่วมถึงหัวจิตหัวใจน้ำภายนอกนี่มีวันลดแต่น้ำแห่งความอาลัยบ่มีปัญญาช่วยระบายนี่ปาคนนี่เก็บเอาไว้หลาย10 ปีเพราะพระเจ้าบ่ได้สอนให้นางปตาจาราลืมแต่เปิ้นสอนให้นางปตาจารานั้นเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตในความเป็นจริงของสัจธรรมทั้งหลายลืมกับความเข้าใจนี่มันบ่เหมือนกันคนที่เฮาจากไปเฮาบ่จำเป็นจะต้องลืมเขาเฮาสามารถระลึกนึกถึงคุณงามความดีของกันและกันได้แต่เฮาก้อยเข้าใจว่าสิ่งใดมันเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นอยู่ภายใต้กฎแห่งความเปลี่ยนแปลงมีพบก็มีภาคมีเกิดก็มีดับมีมาก็มีไปบ่ใช่เฉพาะบ้านเฮาเมืองเฮาบ่ใช่เฉพาะครอบครัวเฮาอันนี้คือธรรมดาของสังขารแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงความสัมพันธ์กับเรื่องปตาจาราโดยตรงซึ่งก็พระองค์ได้ตรัสบอกว่าบุตรทั้งหลายก็ต้านทานบ่ได้บิดาก็ต้านทานบ่ได้แม่หมู่ญาติก็ต้านทานบ่ได้เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำหมู่ญาติทั้งหลายก็ย่อมเป็นหน้าที่ต้านทานบ่ได้เหมือนกันและพระองค์ก็ตรัสไปว่าบัณฑิตย่อมรู้เหตุอันนี้แล้วสำรวมในศีลพึงรีบชำระหนทางอันนำไปสู่พระนิพพานบริสุทธิ์พระคาถา2 บทนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายท่านลองสังเกตคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ดีว่าพระองค์บ่ได้ตรัสว่าเมื่อพ่อแม่ช่วยบ่ได้ลูกช่วยบ่ได้เพราะฉะนั้นก็บ่ต้องฮักกันบ่ได้พระพุทธศาสนาสอนให้เฮานั้นได้ฮักกันให้กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ให้ดูแลลูกหลานให้ดีให้สงเคราะห์
ญาติมิตรสหายฮื้อดีแต่ก็ฮู้ด้วยว่าเฮาฮักกันได้แต่เฮาก็ครอบครองกันบ่ได้เฮาดูแลกันได้แต่ห้ามความแก่ก็บ่ได้เฮาพาไปโรงพยาบาลได้แต่ห้ามความตายกันบ่ได้เฮาจับมือกันได้แต่เมื่อถึงที่สุดแต่ละคนก็ต้องเดินไปตามเหตุปัจจัยแห่งชีวิตของตัวเก่าอันนี้เป็นห้องว่าฮักด้วยความเมตตาแต่เฮาก็บ่หลงด้วยอุปทานซึ่งก็เรื่องของนางปตจารานี้งดงามตรงที่ว่าชีวิตของนางบ่ได้จบลงติ่มแม่น้ำบ่ได้จบลงที่เชิงตะกอนบ่ได้จบลงที่ความบ้าคลั่งแต่กลับเริ่มต้นใหม่ด้วยธรรมะภายหลังที่นางได้บวชเป็นภิกษุณีนะจากนางนี่เป็นคนคุ้มขังบ่มีสติสตังพอได้มาพบพระพุทธเจ้ากับได้สติแล้วก็ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมจนได้ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ขอบวชเป็นภิกษุณีว่าในขณะที่นางกำลังตั้งเท้าอยู่นางก็เทน้ำลงปื้นเนาะน้ำนี้ครั้งแรกก็ไหลไปได้ไก่มันก็ซึมลงดินน้ำครั้งที่สองไหลไปแหมน้อยนึงแล้วก็หายไปน้ำครั้งที่สามไหลไปกว่านักก็หายไปเช่นกันเพราะฉะนั้นนางก็เลยหันน้ำไหลนี่แล้วก็ซึมลงดินไปเนี่ยก็เอามาพิจารณาเป็นธรรมะว่ามนุษย์คนเฮาก็เหมือนกับสายน้ำเหล่านี้บางคนตายเมื่อยังเยาว์วัยบางคนตายเมื่อยังวัยกลางคนบางคนก็อยู่ไปจนเฒ่าแก่ชราแต่บอกว่ามันจะไหลใกล้หรือไกลใต้ที่สุดน้ำทุกสายมันก็ต้องผ่านไปซึมลงดินไปจากการพิจารณาความเกิดขึ้นและความดับไปนี่นางก็เจริญปัญญาและก็ได้บรรลุธรรมในที่สุดนี่อันนี้แหละคือสิ่งที่เกิดความงดนะเมื่อก่อนน้ำเคยปัดปลาลูกไปจากนางน้ำก็กลับกลายเป็นครูสอนให้นางเมื่อนางได้หันน้ำแล้วก็เกิดความสูญเสียเมื่อมีปัญญานางก็หันน้ำแล้วก็ได้หันอนิจจังได้พิจารณาตามความเป็นจริงว่าโอ้คนเฮานี่ก็เป็นไปตามธรรมดาเพราะฉะนั้นนางก็ได้ปัญญาได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะที่คนยังฮักกันอยู่ต้องถามว่าเฮานั่นดูแลซึ่งกันและกันดีเลยยังเมื่อเฮาฮู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนเฮาก็ควรฮักกันขึ้นอู้ดีต่อกันให้เร็วขึ้นให้อภัยต่อกันให้เร็วขึ้นทำความดีให้เร็วขึ้นในขณะที่เฮายังมีชีวิตอยู่มีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยเป็นช่วงโอกาสที่เฮาเนี่ยมีความพร้อมในการทำความดีบ่ว่าจะเป็นอะไรอย่างก็แล้วแต่ที่เฮาสามารถกระทำได้อย่างตะวานี่ก็มีโอกาสไปร่วมพิธีทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่เปิ้นได้บริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับโรงพยาบาลสภากาชาติไทยเพื่อให้เอาอวัยวะของเฮาเนี่ยก่อนที่จะหมดลมหายใจจากไปก็ยังมีอวัยวะที่ยังสามารถเป็นประโยชน์สามารถช่วยเหลือคนที่เปิ้นเจ็บไข้ได้ป่วยและถ้าหากว่าได้รับการปลูกถ่ายเปลี่ยนถ่ายอวัยวะของเฮาแล้วก็ยังสามารถต่อชีวิตต่อลมหายใจได้อยู่นี่ก็มีคนมาน้อยที่เปิ้นได้บริจาคแต่วันนี้ก็ได้ตั้งโรงพยาบาลลำปางเปิ้นก็ได้ทำบุญอุทิศไปให้โดยเชิญญาติพี่น้องมาร่วมตัวนี่อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการสร้างคุณงามความดีในคณะมีชีวิตอยู่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทีนี้ก็ปิกมาที่น
น้ำปาติเนปาลเนี่ยมันเป็นน้ำภายนอกแต่มนุษย์คนเฮานี่มีน้ำหลากแห่มชนิดหนึ่งเปิ้นห้องว่าน้ำหลากในใจพระพุทธเจ้าเปิ้นใจคำว่าโอโอคะเนี่ยแปลว่าห่วงน้ำใหญ่เป็นกระแสน้ำตีปัดซัดให้มันจมลงไปในโอตัณสูตรนี่พระพุทธเจ้าเปิ้นก็ได้ถูกถามโดยเทวดาคนหนึ่งถามว่าพระพุทธองค์ทรงข้ามโอคะวัฏสงสารนี่ได้จะใดพระพุทธเจ้าประกาศตอบด้วยใจความว่าบ่ได้พักอยู่บ่ได้ดิ้นรนอยู่จึงสามารถข้ามโอคะสงสารได้เทวดาก็สงสัยสงสัยก็เลยถามต่อว่าพระพุทธองค์อธิบายว่าเมื่อเฮาหยุดนิ่งอยู่เฮาย่อมจมลงเมื่อเฮาดิ้นรนเกินไปอยู่เฮาโดนโอคะห่วงน้ำนี่ปัดไปแล้วมันเป็นจะใดดังนั้นจึงข้ามโอคะด้วยวิธีบ่หยุดอยู่ความประมาทและบ่ดิ้นด้วยตัณหาจนเสียหลักอันนี้คือโอตรณสูตรที่พระพุทธเจ้ากำว่าบ่พักอยู่ในทางธรรมนี่บ่ได้หมายความว่าบ่ได้หมายความว่าหยุดอยู่กับความเฉยชาความประมาทหรือความหลงทางธรรมนี่หมายถึงว่าบ่ฮื้อหยุดอยู่กับความเฉยชาความประมาทบ่ดิ้นรนในทางธรรมนี่บ่ได้หมายความว่าบ่ฮื้อทำมาหยังแต่หมายความว่าดิ้นรนด้วยตัณหาด้วยความทะยานอยากที่ขาดสติคือมีเฮาเนี่ยอย่างแรกคือบางพ้องนี่จะเกิดว่าอย่างแรกก็คือบ่ทำอย่างเลยจังมันอย่างก็ได้อย่างอีเป็นต้นอันนี้เป็นห้องว่าหยุดจมอยู่ส่วนที่สองพอมีปัญหาแล้วก็ดิ้นไปหมดโทรหาคนนั่นด่าคนนี้แชร์ข้อมูลต่อกันไปโตดรัฐบาลโตดเปิ่นบ้านโตดฟ้าโตดดินอันนี้สองเรื่องนี้เป็นสิ่งที่บ่ควรทำพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยสอนตั้งสายกลางว่ามีความเพียรมีสติเฮานั้นมีความเพียรแต่เฮาก็ต้องมีสติลงมือทำแต่บ่ตื่นตกใจยอมรับตามความเป็นจริงแต่ยอมก้านต่อความทุกข์นี่อันนี้แหละคือความสำคัญในโอตรณสูตรที่เฮาท่านทั้งหลายนั้นบ่หยุดแต่มีความเพียรด้วยมีสติและก็รับความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงแต่ก็ก้านต่อความทุกข์ทีนี้โอคะ4มีอย่างพ่องก็มีกาโมคะกาโมคะภวโอคะทิโถคะอวิชโชคะทีนี้กาโมคะคืออย่างน้ำคือความอยากน้ำคือความอยากก็คืออยากได้อยากมีอยากเป็นอยากกินอยากแอวอยากดังอยากมีชื่อเสียงนี่ความอยากนี่มันมีในทุกคนถามว่าความอยากนี่บ่ได้ผิดไปหมดถ้าเฮาอยากเรียนหนังสืออยากทำความดีอยากพัฒนาตัวเก่าอันนี้เป็นความอยากที่สามารถนำไปใช้ในทางสร้างสรรค์ได้แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าอยากจนใจบ่ฮู้จักกำปอเช่นเงินเดือนขึ้นใจก็อยากจะขึ้นตัวบ้านหลังน้อยก็อยากจะได้บ้านหลังใหญ่รถธรรมดาก็อยากจะได้รถที่มีราคาแพงพอหันคนอื่นเปิ้นมีรถเปลี่ยนกันของใจไม่ช้อยรุ่นใหม่ก็อยากจะไปกับเปิ้นเพราะใจมันตุกนี่เพราะฉะนั้นบางครั้งเฮาบ่ได้จนเพราะเงินน้อยแต่จนเพราะความอยากมันนักกว่าเงินที่มันมีอยู่อันนี้เป็นห้องเรียกว่ากาโมคะกาโมคะมันท่วมใจต่อมาก็คือพระโวคะ
นะก็คือน้ำคือความอยากเป็นคนสำคัญนะอยากเป็นคนฮักของคนนั่นคนนี้อยากเป็นผู้บริหารอยากเป็นผู้มีตำแหน่งอยากเป็นคนที่มีชื่อเสียงเพื่อคนอื่นได้ยอมรับนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต้องรับความเป็นจริงว่าตำแหน่งนี้มีไว้เพื่อทำงานบ่ได้มีไว้นะเพื่อใจแบกใจหามนะบางคนนี่เกษียณแล้วแต่ใจก็บ่ยอมเกษียณนะก็พยายามช่วยเหลือสังคมทำประโยชน์นะใจศักยภาพของตัวเก่านะสร้างสังคมอันนี้ดีนะแม่ตัวเกษียณแต่เกษียณไปจากคุณงามความดีนะอย่างนี้เป็นต้นแต่บางพ่องเกษียณแล้วบ่ยอมเกษียณไปตั้งใดก็ยังเล่าความหลังว่าโอ้สมัยผมเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เป็นนั่นเป็นนี่อยู่อันเนี้ยเปิ้นห้องว่าพระโวคะนะก็คือน้ำคือความอยากเป็นนะยังยึดติดความอยากมีอยากเป็นประการที่3ก็คือนะโอคะคือทิฏฐิก็คือน้ำคือความเห็นนะข้อนี้น่ากลัวเหมือนกันนะโดยเฉพาะในยุคโซเชียลมือถือเดียวทุกวันนี้คนจำนวนไม่ได้อ่านข่าวเพื่อหาความจริงแต่หาข้อมูลที่สนับสนุนสิ่งที่ตัวเก่ากำลังเชื่ออยู่ถ้าข่าวมันตรงใจก็รีบแชร์ทันทีถูกอกถูกใจก็รีบแชร์ทันทีข่าวได้บ่ตรงใจก็หาว่าเป็นเฟกนิวเป็นข่าวปลอมมันยอมรับตามความเป็นจริงพระพุทธศาสนาเลยเตือนว่าความหันเนี่ยถ้าเฮายืดมั่นถือมั่นละไปมันก็จะให้เป็นน้ำปัดจากเฮาได้สามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งกันหลายครั้งบ่ใช่เพราะเรื่องใหญ่หยังแต่เพราะต่างคนก็ต้องการที่จะพิสูจน์ว่าตัวเก่าถูกฉันถูกบ้านมันก็เลยบ่มีความสงบสุขก็เลยแบ่งเป็นคนชนะคนก้านไปชีวิตคู่ในบางครั้งก็บ่ได้ต้องการคนชนะแต่ต้องการคนเข้าใจส่วนธรรมะข้อที่4ก็คืออวิชชาอวิชโชคะก็คือน้ำคือความไม่รู้ที่เฮาเป็นทุกข์กันนี่ก็เพราะความบ่ฮู้บ่ฮู้เหตุบ่ฮู้ผลบ่ฮู้สาเหตุตามความเป็นบ่ฮู้ว่าผลจะเกิดขึ้นเป็นจะใดบ่ฮู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดบ่ควรทำสิ่งควรอู้สิ่งใดบ่ควรอู้สิ่งใดควรคิดสิ่งใดบ่ควรคิดอย่างนี้บ่ฮู้เท่าทันตามข่าวสารก็ดีบ่ฮู้เท่าทันอารมณ์ของตัวก็ดีนี่อวิชชานี่จึงถือว่าเป็นห่วงน้ำใหญ่เปรียบเหมือนกับน้ำป่าภายนอกเนี่ยที่มันทำลายบ้านเมืองของเฮาได้แต่อวิชชาเนี่ยมันทำลายทั้งบ้านเมืองแล้วก็ทั้งครอบครัวสังคมทำลายตัวเก่าตัวข้าวหอม1ข้าวก็อาจจะสร้างความตื่นตระหนกตกใจได้คำอู้พิษ1ประโยคก็อาจจะทำให้คนแตกแยกกันได้การตัดสินใจด้วยความโมโหเพียงข้างเดียวนี่อาจจะส่งผลไปหลายปีก็ได้เพราะฉะนั้นเป็นว่าก่อนแชร์ก็ให้เช็คดีๆก่อนเชื่อก่อนจะเชื่อยังก็ให้เกิดดีๆก่อนจะอู้ยังก็ให้มีสติก่อนจะตัดสินใจยังก็ต้องพอเหตุปัจจัยให้ดีเหียก่อนทีนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาก็กลับมาที่เหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากตีในการแห่งครั้งหนึ่งถามว่าจะได้เกิดเหตุรุนแรงอย่างอีกถ้าตอบตามตีเปิ้นตอบตามหลักวิชาการมันก็ต้องแยกเป็น3อย่างด้วยกันระดับที่1มันก็เกิดจากเหตุธรรมชาติรายงานเบื้องต้นตีเปิ้นชี้ไปตีการพังถล่มของมวลน้ำแข็งเนี่ยเพราะภาวะโลกมันร้อนทุกปีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเมื่อโลกมันร้อนทุกปีอากาศมันก็ร้อนก็เนี่ยคือมวลน้ำแข็งทั้งหลายเนี่ยมันละลายเมื่อน้ำแข็งละลายมันก็กลายเป็นน้ำที่นี่เป็นเมื่อมันเป็นน้ำเนี่ยมันลื่นมัน
เนาะถ้ามันเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันก็คุมลายอยู่ที่เดิมแต่อันนี้มันละลายเป็นน้ำแข็งมันก็ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก็ทำให้เกิดมวลน้ำเมื่อมันไหลกันนักขึ้นการเสียดสีโดนความร้อนมันก็กลายเป็นห้วงน้ำใหญ่ที่ไหลมาจากที่สูงลงสู่บ้านจองไผที่บ้านจองอยู่ต่ำห้องต่ำห้วยอยู่ข้างฐานแม่น้ำตั้งหลายเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบอย่างนี้ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายคนและชุมชนนี่ก็มีความเปราะบางใดอันนี้เอาก็ดูว่าความเปราะบางของพื้นที่บ่พอความเปราะบางของชุมชนที่เป็นอยู่ใกล้คนตั้งหลายก็ได้รับความเสียหายระดับที่3ก็คือการเตรียมความพร้อมก็คือสิ่งที่มนุษย์ทำได้ภัยบางอย่างเนี่ยห้ามบ่ให้มันเกิดบ่ได้แต่เฮาลดความสูญเสียได้อาจจะมีการสร้างระบบเตือนภัยอย่างหลายประเทศเพิ่นก็ทำอยู่มีการเตือนภัยล่วงหน้าว่าจะมีมรสุมพายุจะมีน้ำป่าไหลหลากกาน้ำเสียงกาก็ขอเตือนเจ้าบ้านเจ้าจองพี่น้องทั้งหลายได้วางแผนเตรียมอพยพกาอันนี้เพิ่นก็คงจะมีการเตือนพองแล้วเนาะถ้าเตือนก็อาจจะมีความสูญเสียหนักกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคปฏิบัติเฮาก็บ่มีความประมาทพระพุทธเจ้านี่บ่ได้สอนให้เฮาเนี่ยยกมือไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอฟ้าขอฝนขอพรขอสวดมนต์ขอแต่เปิ้นให้เฮาหลายอย่าได้ประมาทอันยังที่เปิ้นได้บอกเฮาก็ต้องฟังและก็ปฏิบัติตามเฮาก็ได้หลักธรรมะได้หลักวิทยาศาสตร์และก็ความร่วมมือควบคู่กันไปอย่างนี้ถ้าเฮามีสติความและปัญญาเนี่ยก็มีสติมีปัญญาก็สามารถไปร่วมกันได้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าคนแรกนี่สมมติว่าคนแรกชื่อความกลัวคนที่2ชื่อสติคนที่3ชื่อปัญญาในขณะที่ขับรถไปเนี่ยมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นว่าตั้งหน้าจะมีน้ำป่าไหลลงมาขอให้ทุกคนหลีกเลี่ยงเส้นทางความกลัวนี่นายความกลัวได้ยินก็รีบบอกตายแน่เนี่ยจะได้ดีรีบไปส่วนนายสติก็ตักเตือนบอกว่าเดี๋ยวก่อนฟังข้อมูลให้ครบก่อนส่วนนายปัญญาก็จะถามว่ามีเส้นทางอื่นก่อนนายความกลัวบอกอาจจะบอกว่าบ่ต้องถามอย่างกันแล้วไปเอาตัวรอดไว้ก่อนส่วนนายสติก็ตักบอกว่าไปได้แต่ก็ต้องรู้ว่าไปทางใดส่วนนายปัญญาอาจจะพอแผนที่หรือสอบถามเจ้าหน้าที่เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าตั้งหน้านั้นปลอดภัยก่อนมันบ่มีสิ่งใดมาขวางกามีน้ำป่าไหลหลากมาขวางกาอย่างนี้มันก็ต้องมีการบอกเตือนกันเป็นมีในสติเอาในความกลัวนี่ไว้ตั้งหลังจะไปให้มันนำหน้าได้สติก็ต้องนั่งหน้าเอานายปัญญาเป็นคนครับอันนี้คือเปิดห้องวัดใจธรรมะแก้ไขวิกฤตเวลามีข่าวอันยังมานี่ก็จะไปฟังใจหีบใจห้อนห้อนอกห้อนใจก็ต้องมีสติมีสติแล้วก็ใจปัญญาในการพิจารณาธรรมหลักปฏิบัติ5ข้อเมื่อเกิดเฮาเผชิญกับความไม่แน่นอนก็คือ1รู้ภัย2ตั้งสติ3บ่ประมาท4ฮือช่วยกัน5ฮือหันความเป็นจริงมี1รู้ภัยก็คืออย่าปฏิเสธความจริง
มีข่าวเตือนภัยก็ต้องติดตามมีอาการป่วยเฮาก็ต้องรีบพาตัวเก่าไปหาหมอมีปัญหาครอบครัวก็ต้องยอมรับปัญหามีหนี้ก็ต้องมีเท่าใดนะแล้วก็วางแผนในการจัดระบบระเบียบให้ดีนะตั้งสตินั่นเองนะตั้งสตินะก็คือมีเราต้องอยู่กับปัจจุบันบ่ต้องไปถามหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรต้องอยู่กับปัจจุบันว่าสิ่งใดควรช่วยกันซ่อมช่วยกันแซมอันอย่างนี้เนี่ยวันนี้เรามีลมหายใจเรามีโอกาสอยู่นะในการมันสร้างกุศลงามความดีแล้วก็นะเวลาจะหมดก็เปิดสายให้ทาญาติโยมท่านทั้งหลายได้โทรมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าให้ฟังอยู่ตั้งใดแนะนำมาได้เนอะ064495999นะรายการธรรมะยามเช้านะโดยพระครูสิริธรรมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองมูลตำบลพิชัยก็อาจจะรบกวนเสียงนี่ไปหาคนตั้งหลายบางพ่องโอ้วันหยุดวันเสาร์ได้พักได้ผ่อนเจริญปอนไว้สาท่านพระครูเจ้าแม่ยังก็วันนี้เจ้าฟังจังได้แม่นี่อยู่จังใหม่อยู่จังใหม่ฟังขึ้นได้ฟังสถานีขึ้นได้94ค่ะอะไรหินอ่ะใจกะสาธุตั้งแต่เจ้าเลยเข้าใจดีเจ้าเข้าใจดีเนาะสาธุขอบคุณหลายดีกำลังใจนะเจ้าสาธุขอบคุณเนอร์แมนเนอร์เจริญปอมอยู่ตั้งใดแม่วันนี้จะได้จ่ายไหวจ้าเจ้าแม่ไม่น้อยเจ้าไม่น้อยกัดนัดเจ้ามันกัดนัดสัตว์เจ้าวันนี้มีคติธรรมกำยองวันเก่านะเจ้าบัดใครทำชาติมีตึงโลกาถาตั้นมานีตึงบ่ได้ประเทศเนปาลนำแข็งสไลก็เลยจดใจกำถ้าหากจะลาขอน้ำใจหลากนักเท่าใดทำดีต่ออันเจ้าโอ้สัตว์ม่วนดีใจกิน
น้องเมืองนานนะเจ้า โอ้ เอา สา นี่ ธุ ปานมาตัดนะเจ้า โอ้สาธุสาธุ ไว้ กำข้าวม่วนดี อนุโมทนาเก่งมากเก่งมากจ้าเจริญปอน เจ้ามาสาเจ้าทานพระครูเจ้า สาธุปลาไข่ใต้นอสาธุ เจ้าให้นั่งฟังแม่พี่เจรณาตัวแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นช่างมีน้ำจิตน้ำใจแต่เนาะค่ะพระครู สาธุสาธุนะ โปรดคนหลาย โปรดคนหลายดีละเฮาก็เอาไปปฏิบัติเนอะสาธุขอบคุณขอบคุณเจริญปอน เจ้าสาธุ เจริญปอนฮัลโหลสาธุครับพ่อครับบิณฑบาตนะครับฮะไม่ค่อยดีแต่ อ๋อครับสัญญาณไม่ค่อยดีนะหลวงพ่อโทรมาก็ไม่ค่อยดีครับที่ฟังพอรู้เรื่องแล้ว ครับผมขอบคุณ จะหมดเวลาให้อาจารย์ ครับจะหมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณพ่อครับ ธรรมสการครับ ครับเจริญปอน เจ้ากับพระศาสนาพระครู อ๋อแม่ยัง ไม่เกี่ยวบ้านศิลปน บ้านศิลปอ่า เจ้า สา ขอ ธุ บ้านโน่เหรอ สาธุ โอ้วันนี้ก็มีบุญแต่เนาะตื่นขึ้นมามีลมหายใจได้ฟังแนมธรรมคำสอนของพระครูโอ้เตือนสติดีมากๆเลยนะ สาธุสาธุ สอนใจนะเจ้าท่านเจ้าเพิ่นฟังกันนักกันหลายเนอะหลายเจ้านะเจ้า ขอบคุณหลายเนอติดตับฟังเนอสา เจ้า ธุ ฟังกันนะคะลูกหลังกันเจ้า อนุโมทนาขอบคุณ อยาก ติด ไป ตา จ่าม นะท่านพระครู เจริญแม่แก้วเจริญปอน เข้าใจดีเนอะทำมาวันนี้นะ สาธุสาธุคุณเนอขอบหลายเจริญปอน ใจ ขอบ เน คุณเจริญปอนเจริญปอนฮัลโหลเจริญปอน เจ้ากับภาษาเจ้า แม่ใดแม่ยัง แม่สอนเจ้า จะซ่อนเมืองปานสาธุติดตามอยู่เนอก เจ้าที่ตามตลอด อนุโมทนาขึ้นสีขาวก็ เจ้า สาธุสาธุขอบคุณหลายเจริญพรเจริญพรเจริญพร ครับ สาธุสาธุสาธุ ครับโอ้มีกำลังใจมีคติสอนใจ สาธุสาธุ ฟังทุกรายการท่านพระครูครับ ขอบคุณเลยขอบคุณการครับขอบคุณทุกสายสำหรับวันพุธนี้ก็ตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโซนเหนือหลายจังหวัดมีเชียงใหม่ลำพูนลำปางสอนแปรน่านเขาเชียงรายเนาะเปิ่นก็จะไปร่วมใจกันบริจาคสิ่งของเพื่อพี่น้องเจ้าน่านติดโดนน้ำป่าไหลหลากเมื่อสัปดาห์ผ่านมาก็ไปช่วยติดตังอำเภอปัวเนอะสถาญาติโยมทั้งหลายนี่นะจะรอน ครับนมัสการเจ้า แม่หยังเจริญแม่หยัง อ๋อแม่แฝดแม่ยังบัวแดงบ้านวิหารนะเจ้า สาธุสาธุได้หมดละแม่เนอะสาธุขอบคุณที่โทรมาเนอะอนุโมทนาอนุโมทนาเลินปอน ฮัลโหลเจ้าพระครูเจ้า แม่หยังฟังไหน เจ้าจืดแม่บัวคำเป็นปีหน้าเจ้า ฟังขึ้นได้แม่ อยู่คือสีขาวเจ้า สาธุอนุโมทนา เราทำได้ฟังตั้งเจ้าละ ขอบคุณเนอะ
เวลาจะหมดแล้วแม่ขอบคุณเจริญพรเวลาหมดเวลาตรวจลาศรัทธาที่ได้ติดตามฟังรายการทางเช้าเนาะอยู่ดีมีสุขกันทุกท่านทุกอายุวันโนสุขลัง